เนี่ยเหรอวางวางเนี่ยผมบอกอาจารย์แล้วแบบอาจารย์บอกว่าให้ถึงหลวงพี่พี่ป้าเองตัดกล้อง
ขอเชิญชวนร่วมงานบุญ งานประเพณีส่งนำรูปเหมือนและเจดีย์บรรจุอธิธาตุครูบาโสภาในวันที่ 21 เมษายน 2568 ร่วมเดินขบวนแห่น้ำสงฆ์และรูปเหมือนครูบาโสภา ตั้งขบวนหน้าวัดสวนดอกพระอารามหลวง เวลา 8 นาฬิกา เดินสู่วัดฝายหิน เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 16 นาฬิกา 9 นาที พระสงฆ์สวดพุทธมนต์มาติกา ผู้ใดมีจิตศรัทธาเมตตารับเป็นเจ้าภาพไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์หรือเป็นเจ้าภาพเปิดโรงทาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดฝายหิน โทรศัพท์ 098 103 8676 และ 087 915 2924 ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม สร้างบุญกุศล เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต อย่าพลาดโอกาสอันดีนี้ ข้าวมันไก่ตามที่ว่าเคยนี่นะยังไม่มาอย่างนั้นนะครับมีแคป ถ้านี้ไม่ใช่ก็แสดงว่ากล้องนี้มีปัญหาแต่เมื่อวานก็ยังใช้พี่ได้เสียบไหมได้เสียบไหมหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงเขามีเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีมาแล้วที่ได้พบเจอไปไหนอ่ะเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมันอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองไม่มีอะไรมากันให้คลุนเครือศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์บวชเสียทีกล้องข้างบนคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีเอาไปฝั่งนู้นได้แต่ว่าผมจะมาฝั่งนี้ไม่ได้ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิต
ชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตสะอื้นกล้ำกลืนทุกโทมทวีองค์พระมุนินจะสิ้นแล้วแต่เรานี้อาสวามีมีสิ้นไปองค์พระบรมครูจะทอดทิ้งเราให้อยู่อย่างเดียวดายนับแต่วันพรุ่งนี้ไม่มีได้รับใช้องค์พระภาควัน นนนิจากผู้อาจทั้งคือบาทจีวรถวายน้ำทรงพระพักหลังพระกรบวนพระโอษฐ์อีกตามจรผู้ใดใครหนอภายหน้าโอ้เราดังนกหัดบินแม่นกมาทิ้งสูญชีวาปีกนั้นยังไม่กล้าขาไม่แข็งแรงพอยังบินทลาต้องระวังรังรอปีกแม่แค่คอยบินคลอได้พอหล่อเลี้ยงชีวันเรียกเป็นเช่นเราได้เพียงพระโสดาบันยังไม่ทันสำเร็จเป็นพระอรหันต์พระศาสดาก็จะมาปรินิพพานในราตรีนี้ไม่นานผ่านเลยลาลับลวงไปโอ้เราทำชันใดเมื่อสิ้นแล้วพระผู้ทรงชัยพระอ
นนท์กำสดน้ำตานองหยดรินไหลด้วยสุดจะฝืนกระอื้นยืนรำไห้โศกาอาลัยน้ำตาหลั่งไหลนองน้ำองค์พระโทศพลไม่เห็นอานนท์อยู่ในนั้นจึงตรัสถามว่าอานนท์ไปไหนกันพระภิกษุผู้รู้เหตุการณ์กราบทูลถวายไปว่าท่านพระอานนท์ไปแอบยืนรำให้ปูปายน้ำตาเศร้าระทมมองไม่อกใจนั้นให้เววายามใดสิ้นสูญพระดุลยศาสดาก็ดังชีวาพระอานนท์นั้นสิ้นไปทราบความดังนั้นพลันองค์พระทรงชัยให้ตามพระอานนท์มาใกล้แล้วย้ำทำให้ปลอบโยนลดความเศร้าหมองที่เข้าครองในกมลแก่พระอานนท์ให้คลายทุกข์พ้นวิญญา
นะฮะเราก็จะใช้คำว่าบ้านเหนือบ้านใต้นั่นแหละนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามบ้านฝายหินเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะจัดเป็นแบบนี้นะฮะทุกๆครั้งไปครับผมในช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็อยากให้นักกีฬานะครับวอร์มนิ้วกันก่อนนะครับแล้วก็ยังคงดำเนินการต่อนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ4 ชั่วโมงเต็ม จะหาผู้ชนะที่สุดนะฮะสำหรับในวันนี้นะฮะ4 ชั่วโมงเต็มๆวันนี้สำหรับผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศนะครับเห็นว่ามีผู้ได้แชมป์มาร่วมด้วยนะครับ2 ท่านไม่รู้ว่าวันนี้จะลงแข่งด้วยเหมือนลงแข่งนะฮะเหมือนลงแข่งนะครับเขาเรียกว่านักล่ารางวัลนะครับไม่มีปัญหาฮะนะครับเมื่อเราจัดกีฬาแบบนี้นะกรรมการใหญ่ตรงนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับพ่อหลวงตุ๋ยนะครับเรียกว่าเป็นผู้ที่ก่อตั้งในจุดตรงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็วัดฝายหินก็มีความยินดีนะครับที่นักกีฬาทั้งทุกท่านนะฮะแล้วก็จะใช้คำว่าสมาคมใช่ไหมฮะนะสมาคมยิงกงนะของสุเทพนะครับก็มาร่วมตรงนี้ด้วยนะฮะก็พยายามจะจัดนะฮะอยู่เรื่อยๆฮะนะครับแล้วก็คือเราจัด1 ครั้งแต่อยากให้เดี๋ยวคิดว่าปีต่อไปเนี่ยนะรางวัลน่าจะใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าจะขอคิดก่อนว่าเพราะเมื่อก่อนนี้มันมียิงปืนเนี่ยมันมียิงปืนแบบธรรมดากับยิงปืนแบบรณยุทธ์ถ้ารณยุทธ์นี่หมายถึงว่าเหมือนกับคล้ายๆจู่โจมนะฮะนะเหมือนกับบุกเข้าไปแล้วยิงบุกเข้าไปแล้วยิงเป้าอย่างเงี้ยฮะ5 เมตรจับเวลานะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมีการพลิกแพงนะครับครั้งต่อไปจะแบบรณยุทธ์บ้างนะครับก็คือการเคลื่อนตัวแล้วยิงด้วยหนังกระติกนะฮะจุดละ5 เมตร แล้วนับแต้มนะฮะอันนี้ถ้าจะสนุกนะครับครั้งต่อไปแต่รางวัลก็จะมากขึ้นนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปฮะครั้งต่อไปครับนะฮะก็จะแมทเอากติกาของยิงปืนนะครับเอาเข้ามานะครับแล้วก็คล้ายๆยุทธวิธีนั่นแหละครับนะฮะส่วนในส่วนของปิดตาตีปี๊บนั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นการประลองความแม่นในเรื่องของการกะนะฮะเมื่อเราดูเป้าแล้วตอนที่ก่อนจะปิดตานะฮะเมื่อปิดตาเนี่ยจะหมุนด้วยการ5 รอบนะครับหมุนไปนะรอบที่1รอบที่2รอบที่3รอบที่4รอบที่5แล้วจับไม้ตีเลยนะครับเดินก้าวเข้าไปตีนะฮะก็ตามเหตุปัจจัยนะครับได้คือได้นะฮะปีที่แล้วก็ได้ไปหลายท่านนะครับแจกนะฮะแจกกระจายส่วนเตะปี๊บนั้นนะครับครั้งที่แล้วนะมีแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้จำกัดช่วงอายุแต่ปีนี้ยังไม่มีนะฮะปีนี้ยังไม่มีเพราะว่าดูเวลาแล้วนะมันอาจจะไม่พอนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ากรณีของผู้เข้าแข่งขันนั้นตียางนะมีเยอะมีมากน้อยแค่ไหนนะถ้ามีเยอะนะครับค่อยว่ากันนะฮะแต่ถ้ามีน้อยอาจจะตัดตรงนี้ออกไปแล้วเป็นเตะปี๊บนะครับเดี๋ยวต้องขอดูหน้าสถานการณ์หน่อยครับเพราะว่านักกีฬานะของบ้านฝายหินมีน้อยวันนี้ต้องบอกเลยฮะนักกีฬายิงกงมีน้อยนะครับส่วนปิดตาตีปี๊บนะค่อนข้างเยอะนะฮะก็ตอนนี้หลายๆท่านเริ่มมารอครับผมก็จะมีขาดผู้ช่วยนะผู้ช่วยไปสวดนะหลวงพี่ท่านไปสวดนะครับก็เลยนิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้มีท่านมีศาสนกิจที่จะต้องไปด้านนอกนะครับพระภิกษุเดี๋ยวสักครู่นึงนะฮะไม่ทราบว่ามากันเยอะหรือยังไม่ทันดูนะฮะไม่มีใครช่วยเลยโอ้โห
ฮะแต่ต้องฮะไหนก็ไหนเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวรอท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสท่านไปติดกิจนิมนต์นิดหนึ่งนะครับนะฮะไหนก็ไหนเดี๋ยวเล่นกีฬาชนิดแรกเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องดาด้าจัดให้ฮะดาด้าผ้าปิดตาอยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงรถน้อยพี่อะรถไฟฟ้าห้อยอยู่นะครับผ้าปิดตาเดี๋ยวเราจะตั้งปี๊บก่อนเลยนะครับครับเดี๋ยวรอรถท่านออกก่อนนะครับรอท่านขยับตัวเพราะเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านไปสวดข้างนอกนิดหนึ่งแล้วเราก็เฮฮากันเลยวัดเป็นของเรา ครับนะฮะกีฬาพื้นบ้านนะครับที่เราจัดนั้นเป็นประจำทุกปีนี้เป็นปีที่2นะครับเพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคีนะบ้านเหนือบ้านใต้แล้วก็ทุกหมู่บ้านนะครับของชาวฝ่ายหินในวันนี้ภาพและเสียงออกอากาศผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็สู่ช่อง YouTube ของฝ่ายหินเอาตรงนู้นเลยครับฮะอ๋อไม่ต้องย้ายครับนะฮะอ๋อพอดีว่าต้องบอกก่อนว่าเรามีน้ำนะฮะไฮโดรเจนนะครับไว้บริการน้ำนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นน้ำที่ใช้ล้างพิษจากฝุ่น PM 2.5 นะครับถ้าขายเนี่ยต่อขวดก็แพงหน่อยนะครับแต่วันนี้เปิ้ลมาทำให้แล้วก็บริการให้ฟรีนะครับเหมาะกับสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ล้างพิษในเลือดล้างพิษในลำไส้นะฮะก็ขอเชิญนะฮะตรงสำนักงานของท่านเจ้าว่าตรงกุฏินะฮะกุฏิเรือนกระจกเนี่ยนะครับก็ขอเชิญนะครับวันนี้มีบริการให้ทั้งวันนะครับอ้าวท่านเจ้าอาวาสไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญพี่ด้าเอาทีละปี๊บดิ1โอ้ยตั้งตรงมาตั้งนอนทำไมนะ นะฮะผู้เข้าสมัครคนแรกเตรียมตัวนะฮะโอ้โหระยะต้องไกลนิดนึงนะครับระยะต้องไกลนิดนึงครับภาพให้เห็นนะภาพให้เห็นนะฮะกี่เมตรฮะครับ เอาที่มันไม่ใช่กระจกนะฮะกติกาง่ายๆนะครับดาด้าต้องขีดเส้นแล้วครับหนูดีคนแรกเลยเหรอฮะเอาแล้วเฮ้ยเด็กน้อยคนแรกและหนูดีกี่ขวดแล้วลูกหนูดี4 ขวบนะฮะเราจะเป็นการแข่งขันนะครับนะฮะคนแรกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้บนวัดฝ่ายหินนะฮะมีแจกพอสมควร
อ่ะเดี๋ยวพี่ด้าวัดระยะเลยนะฮะ8 เมตรเหมือนเดิมพี่ด้านะ8 เมตร8เลยเหรอ เดี๋ยวสิให้หนูดี5 เมตร5 เมตรเป็นกี่ก้าวเอง6 9 7 9น่ะน่ะแค่นั้นแหละหนูดีนะ5 เมตรให้ได้นะลูกเดี๋ยวขอขีดขอขีดเส้น5 เมตรนะตรงที่พี่ลินวัดเลยนี่นะฮะ5 เมตรจบที่5 เมตรนะฮะผู้ใหญ่3 เมตรเอาเปรียบเด็กนะ5 เมตรนะฮะแล้วก็8 เมตร8 เมตร 100 5 เมตร 50นะพอไหมหนูดีเลือกเอาลูกนะฮะ5 เมตร 50 8 เมตร 100 บาทมาเดี๋ยวด้าอันนั้น8 เมตรเหรอฮะ10 เมตรเอา5 กับ 8ไอ้นี่โอ้ตายแล้วขอบคุณนะขอบคุณโอ้ยอันนี้น้องทันพระสูตรนะฮะเอาในเรื่องของยาดมมาให้สำหรับผู้ที่จะต้องลงแข่งในครั้งต่อไปนะฮะแจกหมดทั้งมวลในวันนี้พร้อมหรือยังเดี๋ยวกล้องเล็งเลยนะฮะสำหรับผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะฮะหลังจากที่ท่านปิดตาแล้วนะครับก่อนจะหมุนนะฮะปี๊บเนี่ยมันจะเคลื่อนได้ไม่เกิน1 ศอกนะฮะนะครับหนูดีอย่าว่าลุงโหดร้ายนะยังไงหนูต้องหมุน5 รอบลูกเหรอนะอันนี้ก็ได้นะนี่แหละจบเลยนะและชัดไหมเอาเฮนะแต่หนูดีต้องมัดป่ะลูกเดี๋ยวหนูดีต้องมัดนะนะฮะหนูดีมีโอกาสครั้งเดียวนะลูกมีโอกาสครั้งเดียวนะ5 เมตรหรือ8 เมตรลูกหนูดีกำขี้ดีกำตดลูกนะครับ5 เมตรเนี่ยโอกาสโดนสูงถ้า8 เมตรลูกมีโอกาสพลาดสูงไอ้กี่เมตรลูกนะเอาล่ะนะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็ต้องบอกว่ากำลังเตรียมตัวอยู่นะฮะครับก็จะเป็นการบรรยายอยู่เรื่อยๆนะบรรยายอยู่เรื่อยๆนะตอนนี้ ครับถ้าพร้อมแล้ว100 มีทอนนะฮะ100 มีทอนนะฮะสมัครฟรีนะฮะยกเว้นกงสมัครนะฮะกงรางวัลเขาจะโหดหน่อยนะครับดังนั้นต้องเนนลงได้ไหมภาพถ่ายทอดออกอากาศอยู่เนนจะลงใช่ไหม นะวัดฝายหินดังแน่ๆนะ
ก็เนนก็ได้นะนะฮะให้โอกาสเนนสาธิตเอาไหมปีโป้ ลงไหม นะฮะครับอ้าวพร้อมนักกีฬาคนแรกท่านใดหนูดีหรือเปล่าลูกหนูดีคนสิใช่ไหมอ้าว5 เมตรหนูดีลองก่อนลูกให้ลองเดินดูให้ลองเดินยังไม่คาดตาก็ได้ลองเดินลูกตีปี๊บนะลูกให้ตีคนฮะนี่ฮะอันนี้สาวสวยประจำฝายหินพร้อมนะฮะมีอ้ายด้วยฮะจบแล้วอันนี้เอาเลยหรือว่าลองลองลองไม่ต้องปิดก็ได้ฮะพี่น้อยไม่ต้องปิดหรอกให้ลองเดินไปดูก่อนไปเดินลูกลองไปวัดขนาดเสียเงิน50 บาทลูกเสียเงิน50 บาทเมื่อกี้ลืมบอกไป ถ้าไม่ปิดตาเสียเงิน50 บาท ตีตรงนะลูกต้องตีตรงนะหนูดีให้ลองก่อนให้ลองถ้าอย่างนั้นนี่นะหนูดีพร้อมไหมโอ้ยครั้งเดียวสิแหมจะวนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพี่ด้าไปดูพี่ด้าตรวจสอบนะยืนประจำเส้นก่อนนะยืนประจำเส้นเตรียมตัวหมุนนะลูกเอา3 รอบก็พอเดี๋ยวหัว3 รอบนะฮะ3 รอบพร้อมไหมเอาละ1วันตรูนะทีเราเอาละพร้อมไหมเอายืนแล้วแต่เขาถ้าพร้อมเดินไปไปเดินตรงอีกมาเร็วยกไม้ไว้ยกไม้ตีไม่จ่าย โค้ดเยอะไม่จ่าย ไหนได้ตังค์แล้วไม่ต้องแหมยายก็จะโลภมีอีกไหม ต่อให้คุณยายตาคุณยายไอใช่ไหมไอกี่เมตร5 เมตรได้50 8 เมตร1008 เมตรหมุนเร็วๆนะไม่หมุนช้าไม่มีนะหมุน5 รอบ2 3 4 5ไปมาตีเหมือนเห็น เพราะมันเลี้ยวพุ่งมาลูกมารับเงินรางวัลมาไอ้มา100 บาทมาหนูดีมารางวัลมีจำกัดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลยิ่งลดลงนะก็ไหนอะไรจะมาโลภอะไรตอนนี้ลูก50 บาทไป
ณะสารูปเดี๋ยวนะฮะมืดไหมมันมีช่องใช่ไหมนะครับโอเคได้อยู่พร้อมนะฮะจะลงไหมฮะผู้สูงอายุลงหมดแล้วใช่ไหมฮะโอเคเอาละพร้อมไปพี่น้อยฮะ3 รอบเดี๋ยวจะเป๋หนูดีอยู่ไกลๆลูกมาอยู่ตรงนี้เอาละนะฮะพร้อมหมุน3 รอบ1 2 3ไม้เดียวนะฮะไปเลยไปเดินฮึบไปเดินตีเร็วตีนื้อติไม้ถือเฉยๆฮะไม่ได้ค้ำอย่างนั้นถือยืนไปฮึบตีไปพักผ่อนฮะไปพักผ่อนท่านต่อไปมาท่านต่อไปมาอย่าห้ามซ้ำนะฮะเช็คชื่อนะครับเอาละมาเรามาดูกันนะฮะโตกี่เมตร8 เมตรปิดกำขี้กำตดเนอะนะพร้อมวนฮึบ1วนยาวเลย2ไป3ไปอีกไป5 รอบ4ไปอีกรอบหนึ่งเดินตีไปเดินตีเลยตีมาฮึบง้างไว้ถือชูสูงเดินมาฮึบ1ไปมาอีกอย่าค้ำผิดกติกาถือไม้สูงมาอีกพร้อมเดี๋ยวเลยไปเลยเฮ้ยเร็วเต้มาแหมรูเบลเลอร์มาแล้วฮะท่านแรกมาแล้วเอามานะฮะกี่เมตรเมื่อกี้8 เมตร8 เมตร 50ใช่ไหม8 เมตร 50 บาทมาเอามาพี่มารับรางวัลมาเอามาฮึบรางวัลนะครับอันนี้ตังเจ้าอาวาสนะฮะครับเอาหมู1 2 3 4 5พร้อมพร้อมไปเดินตีฮึบขึ้นเตรียมตัวพักผ่อนไปพักผ่อนนะไปพักผ่อนพี่ปานีมาครับน้าปานีมาต่อมาฮึบเอาแล้วฮะความมันเริ่มเข้ามาอีกแล้วนะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นผู้ที่เฮ้ยโหผู้ชายนลิน10 เมตรเลยผู้ชาย10 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นตามเหตุอันนี้เขาเรียกนักล่ารางวัลนะฮะนักล่ารางวัลหมุนเลย
อ๋อเอาผู้หญิงก่อนนลินอดนลินอดมาแซงคิวพี่ปานีน้าปานีฮะมาอุ้ยตายเอา8 เมตรนะ8 เมตรโอ้ยสงสารให้อยู่ตรงกลางนะฮะเวลาตีให้ตีตรงนะฮะไม่ตีกวาดนะฮะไม่ตีกวาดนะครับกีฬานี้ให้ตีตรง5สิไม่ได้มียาดมพร้อม5 รอบนะฮะฮึบ1 2 3 45มาเดินเลยฮึบไปยาวๆตรงๆมาเดินเลยครับมาตรงๆฮึบ1 2 3 4ไม่น่ารอดแล้วดูแล้วเป๋มียาดมอยู่ไปเลยฮะขึ้นไปตีหมาข้างบนเลยไปฮึบพักผ่อนฮะป้าพักผ่อนป่ะมียาดมป้าพักผ่อนก่อนพักผ่อนพักผ่อนนะฮะคนต่อไปท่านใดใครคนต่อไปใครนลิพี่ลินใครเดี๋ยวนะฮะกรรมการตาไม่ดีแป๊บอายแล้วระหว่างอ่านชื่อกับดมเนี่ยผมนึกไม่ออกนะฮะใครพี่นิตยานะครับต่อไปนะครับบอกแล้วการสมัครไม่เสียเงินนะฮะไม่เสียเงินในการสมัครเพราะมันเป็นกีฬาเชื่อมความสามัคคีนะครับพร้อมพร้อมนะเอา1 2 3 4 5พร้อมเล็งให้ตรงเดินไปฮึบไปเลยครับฮึบมันเจอตีพักผ่อนพักผ่อนนิดนึงนะพักผ่อนนอนเยอะๆนอนเยอะๆโอ้ยเนาะต่อไปท่านใดพี่ทองใบครับพี่ทองใบมาป้าใบป้าใบบอกปีนี้ป้าจะล้างแค้นนะฮะป้าใบ3 รอบพอไหมหรือไม่ชาวบ้านยอมไหมให้ป้าใบ3 รอบเท่ากันถ้าใครบอกเท่ากัน5 รอบป้าใบทนหน่อยเนอะนะฮะตีนะตีปี๊บให้ไปตีกูนะฮะ1 2 3ไหวไหมเนี่ย4ฮึบ5มาฮึบมามาเลย15 ก้าวเล่นเลยฮึบพุ่งตรงมาเลยนะฮะนะฮะเห็นไหมป้าใบเท่าไหร่นะ84ด้วยป้าใบนะมาป้าใบมารับรางวัลนะฮะโอ้โหเห็นไหมง่ายพร้อมท่านต่อไปใครท่านต่อไปใครพี่ดวงมณีมาใคร
ใครเอ้ามึนหัว โอ้ตายแล้ว โอ้ไม่เป็นไรก็ไปแต่ตัวสิหัวอยู่กับที่ใช้ควงเอาฮะแม่น่ะอ้าวฮึบ1 2 3 4 5พร้อมไปฮึบมาเอาดุมฮึบเอา เพื่อมันฟาวล์ไงเขาเรียกตายแต่ยังไม่ตีเอาไว้ตายแต่ยังไม่ตีเดี๋ยวคนต่อไปคนต่อไปก่อนเดี๋ยวขอผู้หญิงพี่ลินพี่ลิน10 เมตรได้อยู่ได้อยู่เปลี่ยนปี๊บพร้อม5 รอบ3 4 5โอ้ยพี่ลินสบายแล้วเนี่ยมีไข่ต้มนำไปพี่ลินลุยฮึบเฮ้ยตีได้แล้วเอามาฮึบเอา3 4 5 6 7 8 9เฮ้ยพักผ่อนพี่ลินพักผ่อนพี่ลินพักผ่อนเอาท่านต่อไปท่านต่อไปใครคุณพรเพญนะฮะคุณพรเพญนะฮะเอาละเอามาเชียร์ได้เลยนะฮะกลุ่มน้ำดื่มนะฮะกลุ่มน้ำดื่มมานะฮะเอาพร้อมหมุนนะฮะ5 รอบ1 2 3 4ฮึบพร้อมปล่อยตัวพร้อมไปฮึบเอาละย่องแล้ว1 ครั้งที่ 2 3 4 5 6จะโดนซะละมั้งไม่กูเนี่ยจะโดนซะละมั้งทำน้ำเหอะทำน้ำมาพร้อมหนุกหนานนะครับต่อไปท่านต่อไปนะฮะคุณเลยฮะยังพี่มณีก่อนพี่มณีนะฮะพี่มณีก่อนนะครับพร้อมนะฮะแม่เอาให้ได้นะเอาให้โดนนะฮะเอาให้โดนนะจ๊ะฮึบระวังลูกนะฮะไป5 รอบฮึบ1 2 3 4 5ยังเหรอเอา3อยู่ปากไปก่อนไงฮึบฮึบมายกไม้ขึ้นฮึบไป9ฮึบเอาไม้แรกครับโอ้ซัดเต็มเหนียวนะฮะคนต่อไปท่านใดมานุมาครับนุมาฮึบเมื่อกี้เห็นนับ9อยู่นะฮะเดี๋ยวหลายๆท่านก็จะสงสัยระยะมันจะไม่เหมือนกันนะว่าคนผู้ชายนะฮะผู้ชายเนี่ยเราจะให้10 เมตรนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะกะแม่นนะฮะส่วนผู้หญิงก็
จะสายตาอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยก็จะ8 เมตรแต่ถ้าเด็กๆก็จะ5 เมตรนะฮะพร้อมมาฮึบตรงมามาอีกมาเรื่อยๆฮึบถ้าพร้อมแล้วยกไม้สูงๆนะตี1 ครั้งยกสูงตี1 ครั้งแล้วพาดเลยเฮ้ยฮึบโอ้ไอบอกโอ้ไม่น่าเลยอุตส่าห์เชียร์ครับมาต่อโองฮะมาฮึบมาฮึบเอาละไม่หญิงหมดแล้วเหรอไม่หญิงหมดแล้วเหรอจริงวะไม่หญิงหมดแล้วเหรออุ้ยตายแล้วโอ้โหฮะมาแม่หญิงตายแล้วแม่หญิงฝ่ายหินต้องมาสิต้องมานะฮะฮะโอ้นั่นเอาด้วยเหรอฮะนะพร้อมฮะ2 3 4 5เอาแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วยกไม้แล้วเดินมาเลยฮะแขนใครนะแขนใครที่บ้านยกไว้เลยยกไว้เดินมาเขาเดินมาด้วยความมุ่งมั่นมึงโดนแน่พักผ่อนฮะพักผ่อนอยู่ไหนอ้าวเรียบร้อยไหนฮะอ้าวตาไหวไหมตายแล้วขอ8 เมตร8 เมตรตังค์จะลดลงฮะ ตามองหน้า8 เมตรตังค์จะลดลงนะฮะพร้อมนะครับนะฮะ1 2 3 4 5แหมรอบฮะแหมรอบพร้อมแล้วตีดาด้าได้เลยฮะครับไปปล่อยตัวฮึบทรงตัวไปอยู่เนอะเอาตายแล้วเมาหัวกะฮึบถ้าพร้อมแล้วตีได้เลยฮะยกไม้ตีเข้าไปเฮ้ยระวังอีกนิดนึงฮึบขวาเปิ้ลบอกขวาซ้ายอันนั้นเปิ้ลบอกซ้ายไปไม่ถูกแล้วไม่ฮึบตีฮึบอันนี้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะฮะเป็นการไล่เรื่องจิตวิญญาณนะฮะอันนี้หมดแล้วนะฮะรอบพิเศษท่านใดจะเริ่มเอาไหมมาจะเอาไหมพี่น้อยจะแก้ตัวป่ะมาพี่น้อยจะแก้ตัวมานั่นแหละ5 รอบนะมานะฮะ8 เมตรพี่น้อย5 รอบนะพร้อมใครที่ยังไม่ได้รางวัลจะแก้ตัวไหมมาให้โอกาสนะให้โอกาสฮึบมามาตึ๊ด3 รอบฮึบ3 รอบนับด้วยฮึบพร้อมแล้วตีเลยง้างไว้ก่อนพี่น้อยต้องง้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งตีทีเดียวให้จบจบแล้วก็จบเลย
ฮึบเมื่อจบแล้วมาให้ถึงจบแล้วจบเลยฮึบพักผ่อน พักผ่อน นะเอาละเริ่มติดใจแล้วนะฮะ นะฮะไม่ได้แล้วหนูดี นะฮึบ1 2อย่างใช่ไหม3 45เอาล่ะพร้อมแล้วยกไม้ขึ้นแล้วเดินเลยนะฮะยกไม้แล้วหนูล้มอะค่ะ 2โดนแล้วโดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่โดนกูว่าโดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนเมื่อพร้อมแล้วฟาดได้เลยฟาดได้เลยโดนกูโดนแน่ๆเอาตีเอาพร้อมแล้วตีเลยได้ระยะแล้วเอาเลยเฮ้ยเอาฮึบเอามาไปฮึบไปเรื่อยๆไปเอาไปซ้ายไปขวาแล้วแต่พร้อมแล้วตีพักผ่อนครับพักผ่อน โอ้นี่ถ้ายืนตรงนี้โดนแน่ๆนะเอาเปล่าไทยร้องว่าไทยฮะเอาเปล่ามาเอามานี่โอ้ยมา10 เมตรป่ะ10 เมตรป่ะโอ้โหมาด้วยความมั่นใจ นะเอามานะฮะขอ8โอ้ย8อันน่ะนี่พร้อมนี่หรือไม่ต้องโอ้โหเนี่ยนี่พร้อมนะเอาเลยครับสบายมากพร้อมเห็นไหมนี่กี่นิ้วไม่เห็นแล้วชูไป5 นิ้วโอเคพร้อมไป5 รอบ1 3 4ฮึบ5พร้อมไปเดินตีฮึบไปยืนพร้อมแล้วไปเลยฮึบชูไม้สูงชูไม้สูงไปไอ้ไข่ต้มมึงโดนแน่เอาไปชูไม้สูงไปอีกไปแล้วชิบหายแล้วไอ้รับผิดชอบนะถ้าของพังไม่เกี่ยวกันนะไปตายแล้วเฮ้ยตายไอ้นั่นกุฏิพระบอกกุฏิพระบอกโอ้ยหันหลังมาก่อนสิโอ้ยเดี๋ยวไปตายแล้วมาฮึบพร้อมยังง้างประธาบอกอันตรายเว้ยฮึบค่อยพร้อมได้ระยะแล้วฟาดเลยฮึบ1 2 3 4 5พร้อมฟาดเฮ้ยทุกคนห้ามได้อีกครึ่งนาทีฮึบพร้อมฮึบเมื่อมั่นใจแล้วฟาดทันทีมีสเต็ปซ้ายนี่แล้วก็นี่5 4 3 2
1ฮึบหมดเวลาตีพักผ่อนพักผ่อน ถามเมื่อกี้กูไปไหน เมื่อกี้ไปโน่นกุฏิพระต่อไปพี่มาลีพี่มาลีฮะนะต่อมาพี่มาลีมามาฮึบ นะโอ้ยตายแล้วกุฏิพระเกือบอันตรายนะโอ้ยนะแม่นั่นแต่โอ้กูไปปลอดภัย นะฮะพร้อมเนอะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
3 4 ที่เอาคนยิงก็อยู่ที่ผม 5 พร้อมแล้วปล่อยตัวป้ามาลีมาฮึบยกสูงยกไม้สูงเดินเข้ามาเข้ามาด้วยความมาดมั่นมีเป๋เล็กน้อยด้วยความมาดมั่นเห็นอยู่ตีเขาเอาไม้แรกป่า นะอ่ะมีอีกไหมฮะมาคนต่อมานี่ไงกูเนี่ย ด้า2 ชั้นก็ได้ เปิด ต้องใส่หนึ่งลูก มาตรงนี้ตรงจมูกฮึบมาฮึบเอาละเราก็จะมาลุ้นกันนะฮะฮึบเล็งดี5 รอบเท่านั้นแค่ลงชื่อนะครับฮึบพร้อม 2 3 4พร้อมยังรอบสุดท้ายไปฮึบยกไม้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยโอ้โหมั่นใจมากได้แล้วได้แน่ๆเฮ้ยได้แน่ๆนอนเยอะๆนะฮะนอนเยอะๆฮะไปพักผ่อนนะเอาเปิดตานะโอ้โหนึกว่าโดนแล้วพุ่งตรงเข้ามาอย่างมั่นใจแล้วเธอก็เดินเลยเปล่าโอ้โหเอาต่อมานะฮึบพร้อมนะพร้อมฮะต่อมาฮึบเล็งดี5 รอบจับให้มั่นยกตั้งขึ้นห้ามตีตีทีเดียวนะครับฮึบ2แล้วฮึบ3แล้วฮึบ4 5พร้อมพุ่งตรงฮึบ1 2 3 4 5ไปมาเรื่อยๆได้แล้วตีโอ้กวาดเลยพักผ่อนเยอะๆนอนเยอะๆบอกแล้วเปิดหน้ามามีไหน อยู่ที่ขาแท้ๆภูตะวันนะฮะมาลูกนะฮะ10 เมตรนะลูกเนี่ยฮะไหวไหมนะฮะฮึบนะพร้อม
พร้อมฮึบหมุนไป5 รอบนะฮะพร้อมแล้วปล่อยตัวฮึบมาเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โหไปตรงๆไปตรงๆเต้โอ้โหนะโอ้โหโอ้ยเกือบแล้วโต๊ะเกือบตายนะเอามารับรางวัลลูกเอามาตะวันรับรางวัลมาไปนะฮะมาให้แก้ตัวอีก5 ท่านมาอีก5 ท่านนะเดี๋ยวเขามีลำดับอยู่ แม่นะมาฮึบมีท่านใดจะแก้ตัวไหมให้5 ท่านปัดเวลาเหลือ3 ท่านนะ เอานะฮะเข็นยางมีไหมมีเข็นยางมีกี่ทนฮะเข็นยางชิง 1,000 บาทนะ เอาเนาะเอามาน่ะพร้อมนะหมุนมาฮึบ2แล้ว3พอ3พอให้เพิ่นเนาะฮึบถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวหันหัวให้ตรง หันหัวให้ตรงถ้าพร้อมแล้วมาเลยฮะฮึบฮึบย่องมาออกซ้ายไปหน่อยก็ดีนะฮะออกซ้ายไปหน่อยซ้ายไปหน่อยถ้าพร้อมแล้วซัดเลยถ้าพร้อมแล้วก็ซัดได้เลยนะฮะมั่นใจเมื่อมั่นใจแล้วเราก็ไปเรื่อยๆมาก้าวเข้ามาเอาละจะเลยไม่เลยเดี๋ยวก็รู้จะเลยไม่เลยเอาตีพร้อมแล้วก็ตีเลยพร้อมแล้วตีเลยนะฮะมาเรื่อยๆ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 มาอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆฮึบตีเฮ้ยถึงแล้วมาอีกตีดหนึ่งนะฮะแม่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะสนุกสนานเอามาท่านใดมามีไหมเอามาฮะอีก2 ท่านเราจะเริ่มไปรอบต่อไปนะฮะครับฮึบเดี๋ยวเราจะมีเป็นในส่วนของระวังลูกเอ้ยมานี่โอ้อย่าเพิ่งไปเล่นตรงนั้นนะลูกนะนะมาเฮิบถ้าพร้อมแล้วมาได้เลยฮะเฮิบก้าวที่1ก้าวที่2ก้าวที่3ก้าวที่4ก้าวที่5ก้าวที่6ก้าวที่7ไปแล้วพร้อมแล้วเมื่อวัดเมื่อกี้เรามั่นใจเราก็ต้องตีเมื่อจะเลยหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าโดนแน่ๆครั้งนี้โดนแน่ๆโอ้โหมาแล้วฮะมาใกล้แล้วใกล้อีกนิดนึงเตะแล้วฟาวนะฮะถ้าเตะแล้วฟาวนะอย่าเตะนะอย่าเตะจะก้าวข้างหรือว่าจะก้าวตรงถ้าเตะปี๊บถือว่าฟาวนะครับตีเลยถ้าพร้อมตีเฮ้ยฮึบ
เอ้าพร้อมยังตัดสินใจตัดสินใจตัดสินใจเอ้าพร้อมยังพร้อมยังอีกหน่อยหนึ่งเอาตีอ่ะถือว่าให้นะฮะได้เฉียดได้เฉียดเนาะนะครับฮะเกมหนึ่งเอามาโค้ชเชียร์ไกลๆได้นะแต่อย่าอยู่ใกล้ๆนะครับอย่าอยู่ใกล้ๆนะครับอ้าวเชียร์ไกลๆได้นะฮะมาให้พร้อมนะฮะอ้าว5 รอบสบาย5 รอบสบายนะครับ1ไปปึ๊บ2ไป3ไปปึ๊บ4ไปปึ๊บได้อยู่5นะครับ5 รอบตรงนี้นี่คือกีฬาสารสัมพันธ์พร้อมแล้ว9ได้เลยฮะ9ได้เลยด้วยความมั่น9เลยบอกได้ไกลๆนะฮะอย่าเข้าไปใกล้นะฮะบอกได้ไกลๆอย่าเข้าไปใกล้ถ้าพร้อมแล้วตีได้เลยฮะมั่นใจตรงนี้ครบ9แล้วเล่นเลยเล่นได้เลยฮึบมาตีเป็นเด้งนะจุดเด้งนะอีกนิดหนึ่งนะอีกนิดหนึ่งนะฮะทุกอย่างนะครับเป็นเรื่องของความแม่นยำนะฮะแล้วก็เป็นการกะด้วยสัญชาตญาณนะครับเอาละนะฮะนี่ก็คือปิดตาตีปี๊บมาอีกท่านหนึ่งนะฮะอีกท่านหนึ่งเล็งให้ดีนะฮะเล็งให้ดีนะครับเล็งให้ดีครับก็เป็นกีฬาฝายหินนะครับครั้งที่2ในวันนี้นะครับก็มีทั้งเดี๋ยวเราจะมีในการแข่งนะฮะตียางนะครับรวมไปถึงยิงกงนะครับก็มีประเภททีมแล้วก็ประเภทเดี่ยวตามเหตุนะตรงนี้ก็อยากให้หลายๆท่านนั้นได้ร่วมลงแข่งขันเพื่อสร้างความสามัคคีนะฮะก็หลายๆท่านก็ไม่ได้ออกกำลังกันแล้วฮะในวันนี้มาเอา5พร้อมแล้วมาฮึบขึ้นมาเดี๋ยวก่อนกูเวียนหัว แป๊บหนึ่งกูเวียนหัว นะถ้าพร้อมแล้วยกไม้ขึ้นฮึบ9มาด้วยความมั่นฮึบ1พี่จะเอา39แล้วตีเลยเหรอฮะตั้งกายมาเรื่อยๆเนี่ยนะเห็นไหมทุกคนเอาใจช่วยด้วยการ9นับฮึบเมื่อมั่นใจแล้วระยะใกล้แล้วตามความมั่นใจของเราฟาดไปด้วยความมั่นนะอย่างชายชาตรีเมื่อพร้อมแล้วง้างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็จะถึงเป้าหมายอีกนิดหนึ่งฮึบมาเอาละเตะฟาวนะถ้าเตะแล้วฟาวนะฮะถ้าเตะก็ถือว่าฟาวตีก็ตีไม้เดียวฮึบง้างขึ้นฮึบพร้อมแล้วตีเลยฮึบถ้าพร้อมแล้วตีได้เลยนะฮะพร้อมแล้วตีได้เลยด้วยความมั่นใจของเรานะฮะเราเนี่ยชายนะเราชายชาติอาชาในเลยก็นะฮะถ้าเลยก็จบนะฮะเตะถือว่าฟาวนะฮะให้ตีตรงๆตีตรงๆห้ามกวาดไม้นะฮะพร้อมแล้วตีอันนั้นเนนฮะเนนอยู่ตรงหน้าระวังตีหัวเนน ระวังฮึบมาเรื่อยๆฮึบเร็วอีก10 วินาทีอย่าไปจับแมวฟาวไม่เล่าไปฮึบนะนะไม้แตกไอ้ไทยไม่ได้อย่างใจกูจับบิดเลยไม่ได้อย่างใจเดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนนะครับปีหน้าเราจะมีเป็นมวยทะเลนะฮะมีเป็นมวยทะเลโดยจะใช้ฟางวางนะฮะฟางวางแล้วก็จะมีเบาะลมนะฮะแล้วเราก็จะมีไม้นะครับเอาไว้หัวท้ายมวยทะเลนะฮะปีหน้านะฝ้ายนะพร้อมนะฮะโอ้โหอันนี้มันแม่นน่ะนะอันนี้ฝึกไว้สำหรับอะไรมีเรื่องที่บ้านใช่ไหมถ้าพร้อม
นะนะ5 รอบเด้อฝ้ายต้อง3 ชั้นไหมพร้อมหมุนเนอะหมุนฝ้ายหมุนฮึบรอบที่ 1รอบที่ 2รอบที่ 3ไปฝ้ายต้องหมุนเร็วๆนะรอบที่4ฮึบรอบที่5ฮึบพร้อมยังไปฮึบพร้อม พี่น้อยผวา พร้อมมาเดินมาฮึบ1เป๋อันนี้ไม่ได้กินเหล้านะฮะคือเมามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดนแน่โดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนกูโดนแน่ๆโดนแล้วฮะโดนถ้าพร้อมแล้วนะตีภายใน15 วินาที15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4บอกซ้ายฝ้ายตีขวาบอกขวาฝ้ายเดินทางซ้ายนะฮะครับท่านสุดท้ายมาท่านสุดท้ายนะครับมาแก้ตัวได้มาท่านสุดท้ายมา10 เมตรฮึบมานะครับฮึบย้ายแต่อยู่ในโซนตรงนี้ฮะไม่ไกลไปกว่านี้นะครับเพราะว่าจะอยู่ในเขตของมันเอาละนะพร้อมฮึบ3เมื่อกี้5ไปแล้วตอนนี้หมุน8 รอบแล้วฮึบถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยนะฮะมาตรงมาเชียร์ห่างๆได้ไม่ต้องเข้าไปไกลเมื่อวัดระยะแล้วอันนี้ง่ายมากอันนี้เป้าตรงๆเลยเป้าตรงๆเลยนะครับมาฮึบพร้อมแล้วถ้าเตะฟาวล์นะฮะถือว่าเตะแล้วฟาวล์เอาละเมื่อได้ระยะแล้วระวังฟาวล์นะฮะของอยู่ตรงหน้าแท้ๆระวังนะฮะถ้าเตะฟาวล์นะฮะถ้าเตะฟาวล์ตีก็ตีได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วตีได้เลยนะครับนะฮะบอกเปิ้ลเชียร์กันหัวเรื่องเลยเนาะนะฮะนะต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่ผู้ชายจะน้อยมากไหนเด็กมีกี่เมตร50 บาท50 บาทลูกเด็กๆจะลงไหมครั้งละ50 บาทไม่ใช่เสียเงินไม่ใช่เสียเงินหมายถึงว่ารางวัลที่ลูกจะได้นะ50 บาทนะฮะมันจะมี50 บาทจะเอา100เดี๋ยวหลบรถก่อนรถเขาจะมาไปฮึบนะฮะฮึบไปเดี๋ยวหลบรถนิดนึงนะครับนะฮะเดี๋ยวต้องดูก่อนโอเคเด็กๆ3 คนนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเชียร์กันได้แต่อยู่ในเขตนี้นะลูกไม่ต้องอะไรมากมายเดี๋ยวสักครู่หนึ่งยังไม่ออกเอาละฮะปึ๊บ5 รอบนะลูก5 รอบ2 ชั้นพี่ด้า2 ชั้นเหมือนเดิมนะฮะ2 ชั้นเหมือนเดิมนะลูกนะฮะเล็งดีๆปึ๊บหมุน5 รอบนะ
อ้าวพร้อมฮึบ5 รอบฮึบ2เด็กๆได้อยู่แล้วฮึบนะพร้อมมาเรื่อยๆนั่นแม่อยู่ตรงหน้าแล้วมาเรื่อยๆอ้าวฮึบตั้งลำได้แล้วลูกมาเรื่อยๆนะฮะมาเรื่อยๆนะฮะค่อยๆบอกเมื่อมั่นใจแล้วลูกตีได้เลยมาเรื่อยๆนะฮะไม่อย่าเข้าไปข้างในฮะเชียร์ข้างนอกได้ให้น้องๆนะให้เขาใช้สัญชาตญาณนะมาเรื่อยๆนะลูกมาเรื่อยๆนะครับของอยู่ตรงหน้ามาตรงตรงเลยตรงมายังไงมาตรงเอาตรงถ้าเตะแล้วฟาวล์นะลูก15 14 13 12 11 10 9ระวัง8 7 6 5 4 3 2 1ตีต้องตีแล้วอีกนิดหนึ่งลูกอีกนิดหนึ่งท่านใดที่หิวนะครับคณะแม่บ้านเราก็มีของไว้บริการนะฮะอันนี้เสียเงินจะขายนะจ้าขายนะฮะอันนี้10 บาท20 บาทแล้วแต่ตามอัธยาศัยเอามาอีกกี่ท่านนะ3 ท่านใช่ไหม3 คนลูกมานะ3 คนสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะเป็นการแข่งขันยิงโกงกันนะครับพร้อมอันนี้ตัวล่ำสันอย่างนี้ต้อง5 รอบนะ5 รอบจริงๆจะต้องเข็นยางขึ้นดอยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะปรับระยะเป็นระยะตรงนะครับหาผู้ชนะพร้อมไหม5 รอบนะลูกนะฮะมาฮึบค่อยๆหมุนนะได้5 รอบนะครับ5 รอบนะไปเรื่อยๆ2 3 4มาเรื่อยๆฮึบเอาละถ้าพร้อมแล้วมุ่งมั่นนะไม่เข้าไปข้างในลูกไม่ต้องเข้าไปข้างในมาไปฮึบไปเดินเลยฮึบหมายด้วยความมั่นใจเดินตรงไปนะเดินตรงไปอีกนิดนึงไปนิดโอ้โหสุดยอดนะอีกกี่คนอีก3เนาะบายลูกแม่เห็นเงินแล้วมันใจสั่นมาแล้วให้เขาเลือก8 เมตรก็80 10 เมตร100 8 เมตร80 100 เอามาฮึบพร้อมเล็งดีฮึบนะฮะกี่นิ้วอันนี้กี่นิ้วไม่เห็นเลยเหรอโอเคใช้ได้ไปฮึบมาเรื่อยฮึบไปเมื่อเล็งแล้วพร้อมไปไม่ต้องหงายหน้าลูกเอ้ยนะฮะไปด้วยสัญชาตญาณไปตรงๆสิไปตรงๆอย่าเดินเบี้ยวไปตรงๆนั่นแหละเมื่อพร้อมแล้วก็ตีได้เลยนะลูกตีสุดยอดมากพักผ่อนลูกพักผ่อนเยอะๆลูกว่าคนสุดท้ายนะฮะตอนนี้นักกีฬากงล่ำร้องแล้วฮะว่าวอร์มนิ้วเมื่อยแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับพร้อมฮึบนะฮะ
นี่คือการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านครั้งที่2นะฮะตอนนี้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับปิดตาตีปี๊บปิดตาตีปี๊บในระยะ10 เมตรนะฮะในระยะ10 เมตรนะครับซึ่งเราก็จะมีเงินรางวัลให้กับน้องๆนะแล้วก็พ่ออุ้ยแม่อุ้ยทั้งหลายนะครับที่ได้ร่วมแข่งขันกันนะฮะก็ถือว่าเป็นการสานสัมพันธ์สามัคคีไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วตั้งตัวตรงๆไปฮึบยกไม้สูงๆมีการครั้งเดียวถ้าเดินเตะเป้าถือว่าฟาวล์นะฮะเดินเตะเป้าถือว่าฟาวล์ไปตรงๆไปตรงๆลูกไม่ต้องเข้าข้างในไม่ต้องเข้าข้างในออกมาข้างนอกลูกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกเดี๋ยวฟาวล์เดี๋ยวเพื่อนฟาวล์มาเดินมาตีพร้อมมาฮึบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมีเวลา15 วินาทีลูกไปตรงๆอย่าเดินเตะนะอย่าเดินเตะนะถ้าพร้อมแล้วง้างตีได้เลยนะง้างแล้วตีได้เลยเปิดตาออกมาอยู่ไหนวะครับหมดแล้วเนอะนะฮะหมดยังหมดแล้วนะหมดแล้วนะฮะหมดแล้วนะครับกีฬาประเภทที่2ชิงเงินรางวัลนะฮะชิงรางวัลนะครับผู้ชนะเลิศ1,000 บาทนะครับลองลงมานะฮะก็จะถ้าจำไม่ผิด600 บาทด้วยประมาณนี้นะฮะเท่าไหร่วะ ลืมแล้วนะครับเป็นการตีล้อนะฮะเป็นการตีล้อแต่ว่ามันจะไปเริ่มตรงหน้าวัดนะตรงนู้นนะแล้วก็ตี4 คนนะฮะให้โอกาส4 คนเป็นทีมนะครับลองดูท่านใดสนใจนะฮะท่านใดสนใจนะครับล้อรถนะฮะเอาล้อเล็กไหมดาด้ามีล้อเล็กบอกเอาล้อรถเลยเหรอตาย เด็กๆตายนะฮะลองดูล้อรถเอาไว้ตอนรอบชิงนะฮะเอาตรงหน้าประตูบ่เดี๋ยวก่อนต้องดูก่อนว่ามีผู้สมัครหรือเปล่านะฮะมีผู้สมัครไหมฮะตีล้อมี5 คนนะฮะตีล้อรถเดี๋ยวมันจะเป็นทีมละ4 คนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตตีล้อตีล้อนี่ตีล้อค่อมคกคุณนุไหนอยู่ไหนฮะคุณนุหาลูกทีมอีก3 คนมีไหมไอโองหาลูกทีมอีก3 คนต่อมาไอดาหาลูกทีมอีก3 คนนะฮะเส้นก็หาลูกทีมอีก3 คนนะฮะภูตะวันลูกทีมอีก3 คนทั้งหมด4 คนลูกเป็น4 คนนะฮะเป็นการแข่งทำเวลานะฮะแข่งทำเวลากันนะครับก็เป็นการตียังเขาเรียก4x100นะครับระยะทางนะฮะตรงซุ้มประตูฝายหินจนมาสุดตรงนี้ฮะมาสุดตรงนี้นะครับมาสุดแค่ตรงนี้ตรงบันไดนาคตรงเส้นนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองเราจะเอาผู้ทำเวลาสูงสุดนะครับมาตัดสินกันเป็นคู่สุดท้ายนะครับจะกิ้งคนมันจะมีนะฮะจริงๆอยากได้4 คนนะ4 คนนะ4 คนนะครับหาพวกมานะครับเนนเล่นมาเคยซ้อมไม่ใช่เหรอเนนไปหาพวกมา4 คนนะไถ2 มือได้นะฮะนะครับดาด้าขอเป็นยางมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะฮะยางมอเตอร์ไซค์นะครับเราจะแข่งกันนะครับเพื่อหาผู้ชนะทำเวลาสูงสุดนะทั้งหมดทีมละ4 คนฮะนะครับทีมละ4 คนตอนนี้มี5 ทีมเป็น6 ทีมทีมเนนเป็น6ทีมเนนฝายหินนะฮะใช่นะทั้งหมดจะมีด้วยกัน4 ทีม
ครับ อันนี้ก็เป็นการแข่งยิงกงนะครับ ไม่ยิงถ้าจะลงแหมก็จะมาลงทะเบียนนะครับแป้สมัครคนละ20 บาทนะครับและทีมเดียวกระจายยังไม่ได้ลงทะเบียนมาลงนะครับแถมประมาณสักเกินชั่วโมงเขาก็อย่าลงสนามนะครับแล้วทีม3 คนนะครับเซาะเพื่อนฝูงมาลงทะเบียนได้นะครับ3 คนก็60 บาทนะครับแป้สมัครนะครับเพราะว่าเวลาเขาจับกัดนะครับถ้าแข่งล้อยางเรียบร้อยก็จะเริ่มยิงนะครับไม่ยิงท่านใดจะเข้ามาร่วมกิจกรรมยิงกงก็มาลงทะเบียนได้ครับมาลงทะเบียนได้เลยนะฮะสำหรับผู้ชายก็ขอเจอนะครับ ทีมเดียวมาลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็ทีม3 คนก็มาลงทะเบียนได้ตั้งแต่ประเดี๋ยวนี้ไปนะครับมีเวลา20 นาทีนะครับมานะฮะดาด้าขอยางหน่อยขอยางไปประจำที่ว่านะฮะขอเป็นข้างนะนะครับเดือนสัญญาณสัญญาณไม่ถึงเมื่อวานนี้นะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าเท่าที่ลองสนามกันนะครับมันจะต้องตีจากข้างล่างขึ้นข้างบนซึ่งเหนื่อยมากนะฮะแต่ว่าด้วยตรงนี้เองเนี่ยมันต้องยิงกงด้วยนะครับกงต้องใช้เวลาพอสมควรก็เลยจะต้องรวบรัดนิดนึงนะฮะดาด้าเดี๋ยวขอเป็นเอาแค่หน้าซุ้มประตูนะฮะได้ถ้าจะลองไม่มีปัญหานะครับถ้าทำเวลาได้นะครับ กติกาง่ายๆฮะเขียนยางค่อมคกเดี๋ยวจะให้กรรมการฮะดาด้านะครับมีแม่หญิงอีก1 ทีมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นแข่งนะฮะแข่งในการจับเวลานะครับไม่ต้องตีพร้อมกันเอาตีครั้งละทีมเลยนะฮะ4 คนนะฮะเราจะเจอไปที่จุดเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้นอยู่ตรงซุ้มประตูฝายหินเราจะตีมาเรื่อยๆนะครับทำเวลาใครทำพอเสร็จปุ๊บมาถึงตรงเส้นชัยเอายางค่อมในโคกให้ได้ถ้าโคกแตกถือว่าฟาวล์นะฮะต้องเอายางไปอยู่ในนะฮะโคกต้องอยู่ในวงยางให้ได้นะครับถึงเป็นอันสิ้นสุดเวลาใครทำเวลาได้ดีกว่าเข้ารอบนะฮะเราจะเอาคนที่ทำเวลาดีที่สุด2 ทีมนะฮะ2 ทีมเท่านั้นนะครับเพื่อที่มาชิงชนะเลิศรับเงินรางวัลไปที่1ที่2นะฮะแม่หญิง2 ทีมด้วยเอาจริงจ้ะโอ้โหเฮ้ยแม่หญิงฝายหินสู้ตายเว้ยเอานะฮะนะครับด้าขอตรงซุ้มประตูเดี๋ยวเราจะมีการจับเวลานะฮะจับเวลานะฮะที่ดีที่สุดนะที่ดีที่สุดนะครับแล้วจากนั้นเป็นการยิงโป่งใช้เวลาไม่มากฮะใช้เวลาไม่มากนะครับด้าใช้ปล่อยครั้งละทีมจับเวลานะฮะเร็วเอาเร็วที่สุดนะเอาเร็วที่สุดนะฮะเอาล้อเล็กล้อใหญ่ครับถ้าไม่หญิงเขาจะเอาล้อเล็ก
ยอมเปล่าจะมีทีมแม่บ้านไฟโอเคโอต่อให้ผู้หญิงนะฮะคราวนี้ทีมชายเขาบอกว่าจะต่อให้เป็นอ่างล้อเลยนะฮะเทสทุกท่านครับตอนนี้รู้สึกว่าจากที่มีคนลงสมัครตอนนี้ล้นโควต้าอย่างนี้นะครับดาด้าตอนนี้ทีมชายเขาต่อให้แม่หญิงเป็นวงล้อขนาดเล็กก็คือเป็นวงล้อมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะฉะนั้นแม่หญิงจะมีด้วยกัน2ทีมนะครับเราจะเอาไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับเราจะเอาทีมที่ทำเวลาได้ดีที่สุดนะฮะทำเวลาได้ดีที่สุดนั้นมาแข่งชิงชนะระวังมีรถมีรถนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะจับเวลานะฮะปกติเราจะให้แข่งพร้อมกันนะเอาคกหนีพระก่อนฮะพระมาแล้วฮะคกต้องหนีพระนะมี2ครกนะครับนะอันนี้ต้องบอกว่าคนเยอะเกินคาดนะครับว่าจะต้องลงแข่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะจับเวลานะครับด้วยความรวดเร็วเพราะยิงโก่งต้องใช้เวลาพอสมควรดังนั้นเขาจะขอทดลองก่อน1รอบนะฮะคราวนี้เราก็จะปล่อยให้แต่ละทีมนั้นได้ทดสอบกำลังมือตัวเอง4คนปกติแล้วเนี่ยถ้าวิ่งแข่ง4 คูณ 100เนี่ยนะฮะเขาจะมีระยะของเขาแต่อันนี้เราถือว่าให้ท่านจัดระยะกันเอง4คนแบ่งนะฮะระยะกันนะว่าจะตีล้อตรงไหนนะใครมาสลับตีล้อตรงไหนนะฮะแบ่งเอาเองนี่ถือว่าแฟร์ที่สุดเพราะฉะนั้นเขาจะเอาคนที่ถนัดที่สุดเนี่ยจะไว้ไม้แรกกับไม้สุดท้ายโดยปกตินะฮะโดยปกติกติกาง่ายๆถ้าเข็นนะเข็นล้อแล้วทับคกแอกฟาวทันทีนะไม่มีข้อแม้นะแต่ถ้าเข็นมาแล้วค่อมนะถ้าค่อมรถเอาล้อรถมาค่อมนะแล้วมาค่อมตัวครกนะอนุญาตให้ยกขึ้นมาแล้วเอาไปค่อมได้ข้อสำคัญจุดเอาต้องแจ้งนักกีฬานะฮะว่าจุดที่จะฟาวคือ 1. ท่านยกลูกล้อลอยตัวนะฮะถ้ายกลูกล้อลอยตัวจากพื้นถือว่าฟาวไม่ว่าจะเป็นไม้ไหนก็แล้วแต่นะฮะจุดที่2คือทำครกแตกถือว่าฟาวนะฮะยกเว้นว่าท่านวางไปแล้วมันไม่ตรงครกนะอนุญาตให้ยกขึ้นมาไถนิดนึงแล้วก็ค่อมลงไปนะระหว่างครกได้นะครับเพราะฉะนั้นกติกามีง่ายๆแค่นี้เลยนะผู้ใดทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับ2 ทีมสุดท้าย2 ทีมนะฮะเราจะมาชิงดำกันนะครับเพื่อรับเงินรางวัลที่1ที่2ส่วนทั้งหมดทั้งมวลต่อไปก็ได้รับของชำร่วยนะที่เราเตรียมไว้ให้นะฮะหากพร้อมแล้วก็ทีมแรกสามารถซ้อมได้เลยนะฮะทีมแรกนะครับเดี๋ยวต้องถิ่นฐานมีเพลงบ่ผู้เฒ่าเพิ่นขอเพลงม่วนๆสำหรับเข็นมาตรงนี้นะเดี๋ยวต้องให้น้องช่างเทคนิคครับนะฮะณตอนนี้สำหรับผู้ที่ลงแข่งทุกท่านนะครับไม่ต้องเสียใจนะฮะคนที่แพ้เราก็จะมีรางวัลเป็นของชำร่วยให้ติดไม้ติดมือไปนะเดี๋ยวให้ซ้อมก่อน1 รอบนะฮะซ้อมก่อน1 รอบหลวงพี่โยพอดีท่านมาแล้วฮะก็เลยต้องให้ท่านช่วยในการปล่อยตัวนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวต้องมีการจับติดเพนนะติดเพนหลวงพี่ติดเพนนะครับดาด้าถ้าพร้อมแล้วก็ปล่อยตัวได้เลยนะฮะทีมแรกอันนี้ยังไม่เอาเวลานะให้ทดสอบก่อนให้ทดสอบระยะกันก่อน
วางระยะกันเองนะฮะวางระยะกันเองนะครับนี่คือภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับของหมู่บ้านฝายหินนะครับก็เป็นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบ้านเหนือบ้านใต้แล้วก็หมู่บ้านต่างๆนะบริเวณใกล้เคียงนะครับเพราะว่าเราวัดฝายหินนั้นนะครับนี่คือหนึ่งในโครงการ5สนะซึ่งเป็นการทำให้วัดนั้นเป็นจุดศูนย์รวมนะครับแล้วก็เป็นจุดเลขที่เรียกว่าเป็นหน่วยที่เชื่อมประสานกันนะระหว่างคณะศรัทธานะร่วมกับสิ่งที่พระพุทธศาสนาของเรานั้นได้เคยกำหนดเอาไว้นั่นคือกฎของการวางพรหมวิหาร4ด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะฮะนี่ก็คือการอันนี้คือการซ้อมนะฮะนี่การซ้อมวงแรกนี่แหละฮะแล้วค่อมคกนั่นแหละฮะจบนี่แหละครับนี่คืออันนี้คือกติกานะฮะมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะที่ถูกต้องอันนี้เป็นการลองมือกันก่อนนะฮะลองระยะกันนะฮะโดยปกติแล้วเวลาที่เราเห็นการแข่งขันกีฬานั้น4คูณ100นั้นก็คือเขาจะวางตำแหน่งนะครับว่าตำแหน่งไหนนะ25 เมตร25 เมตรก็สลับไม้อันนี้เราปล่อยให้นะฮะแต่ละทีมนั้นเขาวางกำลังกันเอาเองนะฮะว่าใครนั้นนะอยู่ในกองกำลังแบบไหนอะไรยังไงนะอยู่ในช่วงไหนก็สลับกันสลับมือนะฮะเพราะฉะนั้นนะในวันนี้ต้องด้วยระยะปกติเนี่ยจะเริ่มจากข้างล่างนะฮะปกตินี่จะเริ่มจากข้างล่างแต่ด้วยจากที่ทางกงบอกว่ามันจะไม่ทันครับอาจารย์ก็เลยขอเป็นนะปรับระยะใหม่เป็นด้านบนนะฮะโอ้โหอันนี้โคตรยาดม นะฮะอันนี้ดมทีเดียวนะซ่าทั้งหัวนะครับเอาละฮะแม่หญิงให้เอายางน้อยนะฮะเป็นยางมอเตอร์ไซค์เนาะนะฮะถ้าเป็นโอ้โหเฮ้ยอันนี้ดูเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้นอนปวดมือปวดตัวเนาะเอาคอมให้ได้เนอะคอมให้ได้เนอะโดนคกนี่ฟาวเนอะโดนคกแตกฟาวนะฮะเฮิบคอมคกปับนี่แหละจบเอาจริงๆดิฝ้ายโอ้โหแยกไม่ออกระหว่างยางกับฝ้ายนะฮะมากิ้งมาเรื่อยๆฮะ มีหายใจทั้งป่า ก็วันๆก็ได้แต่ผัดข้าวฮะวันนี้มาผัดยางและเล่นล้อใหญ่ด้วยนะฮะมาเรื่อยๆนะฮะถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับถ้าพร้อมแล้วก็จะเริ่มต้นนะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะพร้อมยังนะฮะถ้าพร้อมแล้วช่วยส่งสัญญาณหน่อยผมมองไม่เห็นด้าไม่ผมจะได้จับเวลาหลวงพี่ใช้ตีมือนะฮะแล้วผมจะได้กดจับเวลาถ้าพร้อมแล้วบอกเลยหน้าประตูนะฮะเส้นเริ่มต้นสตาร์ตตรงซุ้มประตูกับมาร์กอยู่นะฮะมันดังเกินมันต้องเฟดขึ้นเฟดลง มันต้องเฟดตามเสียงเนอะประมาณว่าพอหยุดพูดปุ๊บก็จะเขาเรียกเฟดอินนะก็คือนะฮะพร้อมเนาะหลวงพี่อยู่ตรงทางโค้งสักท่านหนึ่งฮะเพราะว่าผมมองไม่เห็นแล้วท่านยกมือหลวงพี่โยอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วถ้าโยมเขาปล่อยตัวให้สับมือลงนะผมจะเริ่มจับเวลานะฮะผมเอามือท่านเป็นหลักเนอะนะฮะให้ซ้อมก่อนนะให้ซ้อมก่อนนะฮะ
มีจุดปล่อยตัวด้วยนะ จะรอดไหมเนี่ยทีมนี้ทีมเด็กๆทีมวัยรุ่นค่อยๆตีลูกค่อยๆตีบังคับให้ได้นะพร้อมไหมพร้อมนะฮะไปเริ่มเลยฮะไปเดี๋ยวอาจจะต้องขอกรรมการกลางน้องเนนเนนนัดเนาะนะโอเคครับเดี๋ยวนะโอเคครับตอนนี้มีด้วยกันผู้หญิง2ใช่ไหมผู้ชาย5เนี่ยผู้หญิง2ผู้ชาย5ทีมถูกไหมเป็น7ทีมนะฮะเอานะฮะไปเดียวฮะไปเดียวไม่ไปคู่นะฮะไปเดียวจับเวลานะครับนะฮะเราจะเอาคนที่ทำเวลาได้ดีที่สุด2ทีมมาชิงดำเพื่อรับรางวัลพร้อมไหมกติกานะฮะกติกาก็คือลูกล้อนะล้อห้ามลอยออกจากพื้นนะอันที่2ก็คือคำโคกแตกนะฮะถือว่าฟาวล์นะฮะทีมแรกจุดสตาร์ทฮะทีมคุณนุนะฮะทีมคุณนุทีมที่2ไอโอ่งนะฮะทีมที่2ไอโอ่งนะฮะทีมที่2ไอดานะฮะทีมที่3ของเส้นนะครับส่วนผู้หญิงนะครับอันนี้ทีมแรกของ Energy นะฮะทีมที่2ของคุณหนูนะเดี๋ยวขอเป็นทีมชายก่อนนะของคุณนุเริ่มก่อนนะทีมของคุณนุนะพอของคุณนุเข้าเส้นชัยปุ๊บเตรียมเลยทีมไอโอ่งเตรียมเลยเอาเวลาที่ดีที่สุดนะฮะถ้าพร้อมแล้วทีมผู้ชายจ้ะทีมผู้ชายนะฮะถ้าพร้อมแล้วผมจะเริ่มปล่อยตัวทีมหญิงใช่ไหมฮะทีมหญิงทีมแรกเป็นทีมของใครทีมของ Energy นะของบริษัท Energy ใช่ไหมเตรียมพร้อมพร้อมนะฮะพร้อมไหมเตรียมตัวได้ยินเสียงเนาะระวังเอายังพร้อมนะครับปล่อยตัวฮึบมาฮึบมาเรื่อยๆ4 วินาที5 วินาทีเร็ว6 วินาที
7วินาทีมาเรื่อยๆมาสลับมา4 คูณ 100 4 คูณ 100มาแล้วฮะตียางมาแล้วขึ้นดอยมาแล้วโอ้โหไม้หนึ่งไม้นะตายแล้วถนนนะฮะถนนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โหอย่าคำว่าอายุไม่มีขีดจำกัดนะฮะมาเรื่อยๆช่วยกันมาเรื่อยๆช่วยกันได้นะช่วยกันได้มาแข่งกันตีมาฮึบมาอย่าให้โคกแตกนะอย่าให้โคกแตกมาเรื่อยๆฮึบเอ้าถึงแล้วค่อยๆวางฮึบอ้าวทีมนี้ 56.82 วินาทีครับนะ 56.82 วินาทีทีมที่2พร้อมเนาะทีมที่2นะฮะคุณหนูคุณปุ๊ฝ้ายคุณเพนนะฮะพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณโบกเลยจุด 2.3 หายฮะให้วางจุดกันเอาเองเนอะพร้อมยังพร้อมแล้วนะจุด 2.3 มีครบพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัว1 2 3มาฮึบมาเรื่อยๆมาฮึบมาปั่นมาฮึบมาอย่าให้ลงเหวนะให้ลงคูมาเรื่อยๆมันมีถนนของมันเอาไปลงกองขยะซะมาเรื่อยๆมาฮึบมาไม้สามรับเร็วมาเรื่อยๆมาฮึบมาไม้3มาไม้4เร็วเตรียมตัวมาเร็วอีกนิดนึงมาเร็วฮึบมาแล้วผู้หญิงแข็งแรงเอามาถ่ายอุโบสถระวังอุโบสถเอาละฮึบค่อมฮึบทีมแม่หญิงนะฮะ 50.41 วินาทีเอาละจะบอกว่าไม่มีชายหญิงนะฮะไม่มีชายหญิงดังนั้นถ้าผู้หญิงทำเวลาดีกว่าผู้ชายผู้หญิงจะเข้ารอบไปแข่งกับทีมอีก1ทีมของผู้ชายนะครับต้องบอกก่อนต่อไปทีมผู้ชายทีมนุนะฮะทีมนุพร้อมวางตัวให้เรียบร้อยเอาละความเข้มข้นเริ่มมาเรื่อยๆนะความเข้มข้นเริ่มเข้ามาเรื่อยๆพร้อมไหมพร้อมแล้วนะยังนะฮะเช็คจุดนะฮะจุด 2.3 วางหรือยังเอ่ยนะฮะจุด1คือไม้1จุด2คือตัวที่2จุดพร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วนะระวัง1 2 3มาฮึบมาเรื่อยๆฮึบมาเลยฮะมาเรื่อยๆระวังเนอะมาเรื่อยๆนะฮะฮึบเอาละฮะมาแล้วฮะฮึบมาเปลี่ยนไม้มือ2มาเร็วมาเข็นมามือ3รอแล้วทำเวลาให้ดีมีถนนไม่ใช่ออกนอกถนนมามือ3มาแล้วฮึบเอาแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้เวลาดีมากอย่าให้โคกแตกนะฮะอย่าให้โคกแตกมาเรื่อยๆฮึบค่อมโอ้โห 39.15 วินาทีฮะโอ้โห 39.15 นะครับโอ้สุดยอดมากทีนี้ต่อไปไอโองฮะไอโองวางตัวให้เรียบร้อย
เดี๋ยวยังไม่พร้อมนะฮะของทีมไม้โอ่งนะยังแบ่งจุดไม่ลงตัวนะฮะอ้าวอ๋อมีรถมามีกำลังกลับรถกันอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะครับก็ที่ถือเป็นภาพกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ฮะสนุกสนานนะเราพร้อมนะพร้อมไหมพร้อมแล้วนะครับวางตัวพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัว1 2 3มาฮึบมาแล้วมาแล้วไม้หนึ่งมาเรื่อยๆอย่าเป๋ฮะไม้หนึ่งอย่าเป๋มาเรื่อยๆครับมาไม้สองรับเตรียมไม้นะฮะไม้สองเตรียมรับครับมาเอ้ยไม้สามมาแล้วโอ้โหเฮ้ยเวลาดีมากมากโอ้ยโอ้โหอย่าให้โคกแตกฮึบมาวางคอม28.78 วินาทีฮะโอ้โหสุดยอดโอ้ 28.78 นะฮะทีมต่อมาไอดานะฮะไอดานะฮะโอ้โหแต่ละทีมนี่นะไม่ต้องห่วงฮะมี2ทีมเท่านั้นที่นะฮะจะต้องมาร่วมแข่งขันชิงดำมาถ้าพร้อมแล้วบอกนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อทำเวลาดีมากนะฮะจุดสตาร์ทไอดาหายฮะ ยังไม่มีใครนะไอดาไม่ได้วางแผนถ้าพร้อมแล้วบอกเด้อนะฮะทีมไอดาเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมต่อไปเป็นของเส้นนะครับนะฮะน้องเนนบอกว่าลงแข่งได้ไหมจะได้โชว์ท่านเจ้าอาวาสไม่ได้นะฮะตอนนี้ ไม่ได้ มีทีมเด็กอีกเหรอยังสิเดี๋ยวใจเย็นๆพร้อมยังฮะของไอดาพร้อมยังเดี๋ยวเอาทีละอันฮะเอาของไอดาก่อนฮะพร้อมยังอันนี้ทีมเด็กเหรออันนี้เด็กเหรอเด็กเอาเล็กลงมาหน่อยฮะของอันนี้ของไอดาเป็นทีมเด็กเนาะเอาล้อเล็กลงมาหน่อยลองดูอันนี้เขากำลังตกลงกันอยู่นะคือถ้าเด็กเล็กให้ใช้ยางเล็กแต่ว่าถ้าเด็กโตเอายางเท่ากับผู้ใหญ่เด็กโตเอายางเท่าผู้ใหญ่ไม่มีนะฮะเพราะถือว่าลงแข่งในระดับเดียวกันเนาะนะฮะนอกจากเป็นเด็กจริงๆนะให้ใช้ยางเล็กอันนี้เด็กโตให้ใช้ยางใหญ่เหมือนกันโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยแข่ง1 คน 1อะลูก โอ้โหมาคนเดียวเลยฮะพร้อมแล้วนะพร้อมยัง2.3 พร้อมหรือยังฮะทีมไอดาพร้อมหรือยังอันนั้นเดี๋ยวกำลังนี่อันนี้นักกีฬาแข่งคนเดียว ไม่ได้อย่างใจจะทุ่มโคก ได้ไหมตกลงพร้อมไหมพ
พร้อมยังฮะพร้อมแล้วนะพร้อมนะครับทีมไม้ดาเตรียมนะครับเตรียมจับเวลาระวัง1 2 3มาฮึบมาครับเอาละฮะทีมที่3มานะครับตอนนี้ไม้1มาแล้วไม้1เริ่มไม้1ต่อมาตามด้วยไม้2นะฮะมาด้วยไม้2มาเรื่อยๆไม้2มาแล้วมาฮึบไม้3มาต่อไปเฮ้ยปล่อยนะไม้3ปล่อยให้มีเข็นลูกไม่ตามยถากรรมนะลูกนะมาฮึบต่อไปฮึบเข็นไปฮึบลูกยางมันวิ่งไปเรื่อยๆค้อมลูกค้อมประคองไปเอาขึ้นใหม่เข็นไปฮึบไปค้อมฮึบวาง50.49 วินาที 50.49 วินาทีนะฮะทีมต่อไปทีมของเซิร์นครับนะฮะเอาละทีมที่4นะครับทีมของเติ้ลนะครับพร้อมยังไม่พร้อมรวมเป็นทีมเดียวกันแล้วนะฮะทีมเซิร์นยกนะครับต่อไปทีมของภูตะวันทีมเดียวกันจบนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือ2ทีมสุดท้ายเราจะแข่งเพื่อชิงที่1ชิงเงินรางวัลนะฮะทุกท่านที่ลงแข่งไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะมีของรางวัลให้ทุกท่านต่อไปนะฮะจะมีทีมของคุณนุผู้ทำเวลา 39.45 วินาทีทีมไอ้โอ่ง 28.78 วินาที2ทีมนี้เริ่มพร้อมกันนะฮะเริ่มพร้อมกันชิงรางวัลที่1และที่2ให้ประจำจุดแล้วแต่ท่านเลยนะฮะรอบเดียวนะอันนี้แข่งกันของจริงนะครับนะทีมไอ้นุกับทีมไอ้โอ่งนะวางประจำจุดนะครับ4 คูณ 100นะฮะเข็นล้อค่อมคก4 คูณ 100นะฮะสุดท้ายชิงดำเนอะมาเริ่มพร้อมกันนะฮะวางจุดก็แล้วแต่นะฮะเราให้เลือกนะครับเอาละในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราไม่มีการกลั่นแกล้งซึ่งกันและกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นเรามีน้ำใจเป็นนักกีฬาเรามีความเมตตากรุณานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์คือเราต้องประสานมีการประชุมนะให้เรียบร้อยวางแผนให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำการเข็นล้อนั้นไปสู่จุดหมายนั่นคือการค่อมครกนะครับพร้อมไหมใช่ให้ชนกัน ใช่ตกลงจะเอาเวลาหรือจะเอาพร้อมกันเอาเวลานะเวลาเอาทีมเดียวมาเข้ามาเพราะฉะนั้นเอาทีมที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดขึ้นก่อนทีมนุนะฮะทีมคุณนุนะฮะทำเวลาขึ้นก่อนเลยเริ่มก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวทีมไอ้โอ่งซึ่งทำเวลาดีที่สุดนั้นอยู่สุดท้ายนะครับพร้อมไหมทีมคุณนุถ้าพร้อมแล้วบอกด้วยพร้อมไหมพร้อมนะมีรถมานะฮะครับยังเพราะว่าพอนัดปุ๊บเวลาเดินทันทีต้องขอบพระคุณรถคันนี้ใช่ไหมฮะที่มาเนี่ยอันนี้เขาแชมป์กงปีที่แล้วนะฮะแชมป์ยิงกงนะครับ
อ้าวไปจอดตรงนู้นไปจอดข้างใน สนามเดี๋ยวไปเขากำลังจะแข่งกันอยู่ แม่อ้าวจอดข้างในนะฮะพร้อมนะหลวงพี่โยครับพร้อมยังตรงนู้นพร้อมยังแบตหมดอันนี้แบตหมดแล้ววอลแบตหมดพร้อมแล้วนะอ้าวระวัง1 2 3มาฮึบมาฮึบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะทำเวลาแล้วนะครับอันนี้เป็นการตียางเข็นยางนะฮะเข็นยางนะฮะเรียกว่าเข็นยางค่อมคกนะครับนะฮะหรือว่าเข็นคกขึ้นเขามาเรื่อยๆมาตามเลนเอาหมาเหมือกระจายหมดเอามาฮึบมาทำเวลาดีมากผ่านไปแล้ว21 วินาทีมาเรื่อยๆค่อมคกนะฮะค่อมคกนะชนะเลิศไปชนะเลิศตรงนี้มาเรื่อยๆฮึบมาค่อมเร็วค่อมให้ได้31.40 วินาทีนะ 31.40 วินาทีนะครับนะฮะเอาละนี่คือรอบตัดเชือกเลยนะฮะต่อไปไอโองนะฮะถ้าทำเวลาต่ำกว่า31ชนะเลิศพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแต่เขาทำได้แล้วเขาทำ28 วิฮะ พร้อมแล้วบอกเนอะพร้อมยังหลวงพี่โยให้สัญญาณหน่อยพร้อมยังชูมือหน่อยฮะโอเคพร้อมแล้วนะฮะทีมไอโอง1 2 3มาฮึบมาชิงดำฮะชิงดำนะตอนนี้มาเรื่อยๆฮึบมาแล้วฮะเอาละมาเข็นมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะครับโอ้โหมาแล้วมาขึ้นมาไม่สนแล้วมีเลนไม่มีเลนกูใส่ก่อนมาเรื่อยๆโอ้โหทำเวลาดีมากทำเวลาดีไม้3นะไม้4มาแล้วขึ้นแล้วครบแล้วมาฮึบสุดยอดมาก 27.42 วินาทีทำได้ดีมากครับทีมชนะนะฮะทีมไอโองแล้วมาโอ้โหแสบคอ นะฮะเดี๋ยวขอเชิญนะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับนะฮะขอมารวมตัวตัวนี้เพื่อรับของที่ระลึกก่อนนะมาทั้งทีมหญิงทีมชายนะฮะทีมหญิงทีมชายนะครับต่อไปนะครับจะเป็นรอบที่สำคัญที่นักกีฬาบุญเอาพี่น้องรอคอยมาจะยิงกงนะครับที่ใดท่านใดยังที่มาแล้วได้ลงทะเบียนก็เชิญแล้วได้นะครับมีไม่ยิงทีมเดียวโปรจายทีม3คนโปรจายนะครับกติกายิงตุ๊กตานะครับ5 ตัวจะนับตามคะแนนที่ยิงลงนะครับตัวละ1 คะแนนระวังครับฮะมาลงทะเบียนเลยนะครับเหลือ15 นาทีแล้วนะครับแล้วเราก็จะจับฉลากแบ่งสายกันนะครับสายละ5 คนยิงคนละ5 แกน5 แกนถ้าถูกตุ๊กตา1 แกนก็ได้1 คะแนนถูก5 แกนก็ได้5 คะแนนนะครับก็สมัคร20 บาทนะครับเดี๋ยวจัดไปก่อนนะฮะเอาขอทีมชนะเลิศแล้วก็ทีมรองชนะเลิศอยู่ตรงนี้เลยนะฮะเห็นอีกคนที่ลงทะเบียนนะครับถ้านักกีฬาพร้อมแล้วยกมือตัวนะครับก็ได้จับฉลากนะครับเอาละฮะ
กระจายยิงระยะ 8 เมตรนะครับสำหรับไม่ยิงระยะ 5 เมตรนะครับอันนี้เรื่องกติกานี่ครับยิงตุ๊กตาผมในนามกองการคนหนึ่งนะครับก็บอกมาได้แล้วแต่ทางอาจารย์เปิ้ลจังหวัดเปิ้ลนะครับเปิ้ลกำหนดกติกามาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอเชิญนะครับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะทีมแรกเดี๋ยวขอรายชื่อนะฮะขอรายชื่อนิดหนึ่งขอรายชื่ออันนี้นิดหนึ่งนะฮะทีมเดี๋ยวเอาสองทีมนี้เก็บไว้ก่อนเอาทีมไอดาก่อนทีมไอดามีใครบ้างทีมไอดามาไอดาอยู่ไหนมาสี่ท่านเมื่อกี้ที่ลงแข่งฮะกรรมการที่ลงทะเบียนนะครับมาถ้าพร้อมแล้วก็ได้จะเชิญนักกีฬามาจับฉลากนะครับมาไอดามารับของที่ระลึกไปแจกลูกทีม4 คนมาไหนลูกมาไปแจกกันต่อไปทีมใครผู้หญิงไม่หญิง2 ทีมไหนบริษัท Energy 4 คนEnergy 4 คนไปเฮิบต่อมาทีมของหนูปุ๊ฝ้ายคุณพรเพนมารับนะแล้วเมื่อกี้ Energy มา4 คนต่อมาพร้อมต่อมานะฮะทีมที่อันไหนชนะเลิศองค์พุทธทีมของคุณนุคุณนุมาพร้อมเงินรางวัลนะครับเข็นยางค่อมคกรองอันดับ1ได้แก่คุณนุนะฮะเป็นเงินรางวัลนะครับต่อมาทีมไอโองมารับเงินรางวัลพร้อมกันนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่ร่วมสนุกกันกับบ้านฝายหินในวันนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับกีฬาประเภทสุดท้ายนั้นนะครับเป็นกีฬาที่ต้องบอกว่ามันต้องชิงทั้งเงินรางวัลนะแล้วก็มีการถ่ายทอดสดตลอดงานตัวนี้เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านซึ่งมีไม่กี่จังหวัดนะที่จะจัดรายการแบบนี้ก็คือเป็นการยิงหนังสติ๊กประลองความแม่นยำนะชิงถ้วยนะฮะก็ชิงถ้วยจากท่านเจ้าอาวาสนะครับของวัดฝายหินถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งที่2นะฮะเป็นการกีฬาเชื่อมสัมพันธ์นะตรงนี้นะครับโดยที่เราจะมีกรรมการใหญ่คือพ่อหลวงตุ๋ยนั้นนะครับเป็นผู้ที่ตัดสินนะครับเราจะหาผู้ชนะนะครับโดยการที่ยิงเป้าทั้งหมดด้วยการ5 เป้าละ1 คะแนนนะครับโดยในระยะในการยิงก็คือระยะ8 เมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะมาตรฐานแต่สำหรับของผู้หญิงนั้นเนื่องจากว่าวันนี้ครบไหมฮะผู้หญิงนั้นวันนี้มีด้วยกัน6 ท่านนะครับดังนั้นเราก็จะอยู่ในระยะ5 เมตรนะซึ่งผู้หญิงนั้นเราก็จะมีถ้วยรางวัลสำหรับชนะเลิศให้1 รางวัลนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นเงินรางวัลนะพร้อมด้วยของที่ระลึกนะครับให้กับผู้ที่ชนะเลิศส่วนผู้ที่ยิงไม่ได้เลยนะครับเขาเรียกว่ารางวัลบูบี้เราก็จะมีเครื่องดื่มนะฮะเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มสำหรับเอาไว้ให้ซาบซ่าก็จะเป็นน้ำอัดลมนั่นแหละฮะมอบให้นะสำหรับผู้ที่ยิงไม่ได้เลยนะถือว่าเป็นรางวัลที่น่าเกียรตินะพ่อครับขอบคุณครับอาจารย์ครับครับ สำหรับนักกีฬา
ยิงกงนะครับประเดี๋ยวนี้ปิดการสมัครแล้วนะครับ รวมนักกีฬาประจายนะครับ มีกี่คนครับกรรมการ มีอยู่17คนนะครับ โอ้สบายปีนี้ สำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงมีอยู่6ท่านนะครับ ผู้หญิง6โอ้ย ห้าท่านนะครับขอโทษนะครับ ฮะ มี5ท่านแล้วทีมผสมนะครับ ทีมเล่นรวมทีม3คนนะครับ ที่สมัครมีอยู่3ทีมนะครับ ทีมละ3คนยิงคนละ5เม็ดเหมือนกันนะครับ จะนับคะแนนรวมเอามาแล้วเขาก็จะตัดสินกันนะครับ ยิงคนละ5ลูกนับคะแนนลูกละ1คะแนนนะครับ ต่อไปก็ได้เป็นจับฉลากนะครับ พ่อหลวงถ้าไม่ได้จริงๆเอาที่ยิงตรงเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยให้เขาไปรวมเป็นทีมก็ดีนะก็ดีเหมือนกันครับอาจารย์ เพราะว่าเรารวมแล้วเราต้องเก็บค่าสมัครคนละ20 บาทนะครับเอาเข้าวัดนะครับใช่เงินส่วนนี้เอาเข้าวัดนะครับไม่ได้เยอะนะครับเอาเลยเดี๋ยวขอจับฉลากกระจายก่อนนะครับท่านแรกคนแรกนะครับคือผมจะจับเป็นคนแรกนะครับครับก็ตอนนี้เป็นการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านนะครับครั้งที่2ของบ้านฝายหินนะฮะก็ต้องบอกว่านะครับพ่อหลวงตุ๋ยได้เบอร์11นะครับ11นะครับคนที่11นะครับพ่อหลวงตุ๋ยนะครับเป็นการจับนะครับเพื่อเรียงลำดับในการยิงนะครับกระสุนที่ให้กระสุนที่ใช้นั้นเราให้ผู้เข้าแข่งขันเตรียมมาเองนะครับเพื่อเป็นความถนัดของเขาส่วนเป้าจะมีด้วยกัน5เป้าด้วยกันนะครับเราก็จะให้ผู้ที่เข้าแข่งขันวางเองนะเพราะว่าเขาจะถนัดอะไรแบบไหนนะมันเป็นสิทธิของเขาความแม่นไม่ได้อยู่กับการวางเป้าฮะความแม่นก็คือความแม่นยำที่เกิดขึ้นในการที่เขายิงนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกติกาแบบพื้นบ้านเลยเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่คือ1ใน5จังหวัดนะฮะที่มีการจัดแข่งขันกีฬาแบบนี้นะครับสติ๊กอันดับต่อไปนะครับผู้ช่วยต่อยนะครับมาจับฉลากนะครับผู้ช่วยตายนะครับมานะฮะจับเลยต่อยเบอร์3นะครับต่อไปเลยลืมท่านใดที่หิวน้ำนู่นตรงนู้นมีน้ำดื่มนะไนโตรเจนนะครับท่านต่อไปนะครับเป็นน้ำหลักที่สุรินนะครับไอรินมาจับฉลากต่อไปนะครับโอ้ลืมเลยต้องบอกพี่ลินครั้งหน้าต้องเอาก๋วยจั๊บมาเลี้ยงนะต้องเอาก๋วยจั๊บมาเลี้ยงติดอันดับเชียงใหม่ได้เบอร์14นะครับอาจจะยิงกูเบียยศทีม3คนก่อนที่จะลงทีม3คนชื่ออย่างครับเอาล่ะต้อมจูนุนั่นน่ะสิเดี๋ยวให้พ่อหลวงจัดการนะฮะเดี๋ยวให้พ่อหลวงตุ๋ยจัดการทีมกาแลนะครับอันนี้เป็นเดี๋ยวลงทีม3คนนะครับโอ้มีทีมกาแลนั่นนะฮะคือวันนี้ยังไงก็ตามเราเรียงลำดับอะไรเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการมอบถ้วยรางวัลนะฮะก็จะนิมนต์อาจารย์เจ้าอาวาสนะครับมามอบถ้วยรางวัลเหล่านี้แล้วให้เรียกว่าให้อาวาสจับลาทีมเดียวนะครับคนเดียวนะครับต่อไปเอกพงศ์นะครับเชิญเลยครับจับฉลากนะครับครับ
ได้ได้เบอร์8นะครับ ตอนนี้กำลังจัดอันดับนักแม่นอยู่นะฮะ นักแม่นปืนนะครับ นักแม่นยิงกง เบอร์10ครับสุรเดชเบอร์10 10เอาไว้นอกครับ นะฮะเดี๋ยวถ้าเราพร้อมก็เริ่มลงมือนะฮะตรงนี้มีน้ำ เอกพงศ์เบอร์8 ตรงกุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับนะตรงสำนักงานเจ้าอาวาสนะครับ ห้องกระจกมีน้ำดื่มนะครับ เอกพงศ์นี่ใครครับอ้าว ส่วนห้องน้ำ ครับต่อไปนะครับ ไอ้ดอนนะครับ นะ จับเลยครับ จับฉลากครับยกขึ้นสูง เอาละฮะไอดอน ดูซิลำดับที่ เอาครับคนต่อไปนะครับไอ้กุ้งครับกุ้งขอเชิญนะครับไอ้กุ้งมาจับฉลากด้วยนะครับเบอร์12นะครับ ต่อไปนะครับ ไอ้องค์นะครับ จับฉลากเลยนะครับ เบอร์1นะครับต่อไปไอ้กิ่งนะครับขอเชิญไอ้กิ่งนะครับมาจับฉลากนะครับเอาผู้ช่วยป่านะครับต่อไปนะครับมาจับฉลากนะครับบอกเบอร์ด้วยนะครับป่าช่วยป่าได้เบอร์7นะครับต่อไปไอ้เมฆนะครับมาจับฉลากนะครับเบอร์6ไอ้เมฆนะครับต่อไปไอ้หลงนะครับเธอจับฉลากก่อนนะครับไอ้หลงครับไอ้หลง1นะครับหลง2นะครับจับครับตัวแทนจับได้ครับ
พอดีซื้อเป้าไว้พอสมควรก็ ยิงปุ๊บก็เอาเป้าไปเลย ให้ลูกหลาน นะฮะ ไม่กระโตอัพโปความโบจะไปคนอร่อยครบในคำเดียวลองเลยยิงเมฆโค้กอะมั้งครับก็เป็นการแข่งขันนะฮะยิงกงนะครับนะฮะถ้าจะลงสมัครเพิ่มเติมก็ยังทันนะครับประเภททีมนะครับยังทันนะพ่อหลวงบอกว่าเป็นค่าสมัครที่ไม่น่าเก็บฮะมันถูกเหลือเกิน 20 บาทนะจริงๆไม่ใช่เลยหรอกครับเพราะว่าอันเนี้ยจะได้รู้นะครับคือปัจจัยไม่ได้เอาไปไหนเลยก็คือเป็นทำบุญนั่นแหละท่านมายิงท่านได้รางวัลปัจจัยเนี่ยก็ไม่ได้มาใช้ส่วนตัวนะฮะที่เหลือก็มันไม่เท่าไหร่ฮะ200-300 กว่าบาทก็นำถวายนะเพื่อที่จะสร้างถาวรวัตถุต่อไปให้กับวัดฝายหินนั่นแหละนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเราเน้นในเรื่องของความสามัคคีนะครับไม่ได้เน้นเอาเพื่อปัจจัยมาใช้บำรุงในส่วนอื่นๆไม่ใช่นะครับทั้งหมดก็คือเป็นวัดบ้านนั่นแหละฮะนะครับเพราะเราถือว่าเราจัดตรงนี้นะครับเพื่อให้เราได้มีความสามัคคีซึ่งกันและกันทั้งบ้านเหนือบ้านใต้นะฮะรวมไปถึงหมู่บ้านอื่นๆด้วยนะครับทั้งบ้านโป่งน้อยนะครับหลายๆที่มาในวันนี้ครับนะฮะนี่คือจุดประสงค์หลักของกีฬานะเพราะว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นั่นเองไม่ได้มีอย่างอื่นนะครับและที่สำคัญคือเราได้มิตรนะฮะเราได้มิตรที่มาใหม่นะครับก็ได้รู้จักนะฮะรู้หน้าค่าตากันว่าตรงไหนอะไรยังไงเผื่อโอกาสหน้านะฮะขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะเราก็ได้รับรู้อยู่บ้านนี้กันเนาะไปช่วยกันนั่นแหละฮะนั่นคืออีกหนึ่งสาเหตุปัจจัยที่จัดงานกีฬาตรงนี้ขึ้นมานี่แหละครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นพลังของชาวพุทธแท้ๆนะเป็นพลังของความสามัคคีของชาวบ้านแท้ๆนะฮะเพราะการจัดยิงตรงนี้ฮะคือการจัดหนังสติ๊กเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยนะครับอยู่หนึ่งใน5นะฮะของจังหวัดที่จัดการแข่งขันแบบนี้นะครับล่าสุดของชลบุรีนะเพิ่งจะจบลงไปนะก็เป็นการแข่งขันยิงหนังสติ๊กประลองความแม่นนะฮะก็เงินรางวัลของเขาแค่ 2,000 บาทฝายหินมากกว่าเขานิดหน่อย นะถือว่าเฮ้ยผมก็ยังตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเหรอนะครับวัดให้รางวัลสูงขนาดนั้นนะพร้อมทุกรางวัลนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็ให้รางวัลไม่ขี้เหร่นะครับนะฮะทั้งประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีมประเภทเดี่ยวประเภททีมนะฮะแต่คราวนี้ทีมมันมีแค่3นะเดี๋ยวต้องถามพ่อหลวงก่อนว่าจัดการอย่างไรนะเพราะถ้วยเราก็มีแค่3รางวัลโอ้โหยิงเมื่อกี้แม่นมากนะกระจายนะฮะนี่ถ้าหลุดไปจตุรมุขนี่คิดตังค์นะฮะนะลูกกระสุนนั้นนะครับเราก็จะอนุญาตให้ตาม
ตามเหตุนะครับที่หลายๆท่านนั้นนะครับเหลือพื้นที่ให้รถวิ่งผ่านด้วยนะฮะเอาตูดปัดไปทางซ้ายหน่อยนะเพื่อรถเวลาเข้าวัดจะได้วิ่งผ่านได้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็เริ่มแล้วหลงทำไมกินข้าวก่อนเฮ้ยนักกีฬาขอไปกินข้าวก่อนด้วย อันนี้มันแชมป์ปีที่แล้วนะฮะหลงขอสมานะครับนักกีฬาที่ยังไม่ได้จับฉลากที่ยังมาแสดงตัวตัวนะครับบางทีมันชื่ออะไรชื่อตกหล่นนะครับถ้ามันมีผมแบ่งสายเรียบร้อยนะครับจะเริ่มเลยนะครับครับจะมีเป็นรอบเป็นทีมนี่นะครับเป็นทีมจะยิงกันทีหลังนะครับพ่อหลวงไม่หญิงโวยทำไมไม่หญิงต้องทีหลัง นะฮะเนาะอันนี้ต้องบอกว่าถ้าสมมุติมันมีการเสมอเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ต้องบอกทุกท่านนักกีฬาทุกท่านนะฮะเมื่อมีการเสมอเกิดขึ้นเดี๋ยวพ่อหลวงตุ๋ยจะบอกกติกาต่อไปเพราะว่าพ่อหลวงตุ๋ยนั้นนะฮะท่านเป็นกติกาและเป็นประธานใหญ่ในเรื่องของการตัดสินนะตรงนี้ก็เลยต้องขอนิดนึงนะหากมีการเสมอเกิดขึ้นจะต้องตัดสินอย่างไรเอานะครับสำหรับนักกีฬาที่ยิงโก่งกระจายคนไหนไม่ได้มาจับฉลากเตี้ยงไม่ได้จับเบอร์เตี้ยงนะครับขอเตือนที่โต๊ะกรรมการได้นะครับก็เดียวก่อนนะครับไม่ยิงอย่าจับต่อไปเนี่ยนะครับประเด็นนี้กำลังจับฉลากของกระจายอยู่นะครับเอาละเบอร์มีไหนครับเอาเบอร์มาตัวนี้เอามานี่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมันต้องเลื่อนก็เอาฝั่งนี้นี่แค่ยกอันนี้ไปแต่ฝั่งนู้นสำหรับทีมไม่ยิงนะครับมีเข้าร่วมกิจกรรมก็เอามีอยู่5ท่านด้วยกันนะครับต่อไปอย่าจับฉลากนะครับเอา1 ถึง 5ต่อไปแม่สำหรับนักกีฬายิงโก่งไม่ยิงนะครับขอเชิญมาจับฉลากได้นะครับตามรายชื่อเลยฮะคนที่1นะครับปทุมนะครับบ้านเชิงดอยมาฮะมาคุณปทุมครับจับเพื่อเลือกลำดับนะครับเอาละฮะโอ้โหแม่หญิงแต่ละท่านเวลามายิงโก่งนี่แต่งตัวธรรมะทะแมงยังไม่เคยเห็นท่านใดใส่กระโปรงมายิง คนที่2นะครับน้อยหมู่14ใหม่หลังมอนะครับคุณน้อยครับมาคนที่3นะครับออนเพนนะครับโอ้โหคนที่4นะครับอาวุธแต่ละคนแต่ละท่านสุด4จันนะครับปันธกานะครับคนสุดท้ายน้องล่านะครับขอเรียนเชิญมาจับฉลากนะครับน้องล่าครับคนสุดท้ายต้องจับแล้วพ่อหลวง คนสุดท้ายน่าจะบวยแล้วล่ะลงเบอร์ครับมาสามารถดื่มเนี่ยด้านหลังมีน้ำดื่มไนโตรเจนนะครับนะฮะเป็นน้ำดื่มสุขภาพเพื่อล้างสารพิษโดยเฉพาะนะฮะคือถ้าท่านจะดื่มน้ำเปล่าๆเนี่ยมันมีขายทั่วๆไปแต่อันนี้นะฮะน้ำดื่มไฮโดรเจนเนี้ยนะครับเป็นน้ำดื่มที่ขจัดนะล้างลำไส้แหละก็คือน้ำเปล่าที่มันมีมวลน้ำโมเลกุลเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านเขา
นะก็คือเป็นโมเลกุลที่ดี อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมาเปิดบูธให้แล้วตรงนี้นะครับตรงกุฏิเรือนกระจกนะห้องเรือนกระจกนะห้องกระจกของท่านเจ้าอาวาสนะถ้ามีขวดเปล่าไปขอได้เลยนะครับ อย่างว่าสี่จานกะสี่จาน ครับฮะก็เป็นประจำทุกปีนะครับเป็นกีฬาสารสัมพันธ์บ้านฝายหินโอกาสหน้าปีหน้านะครับก็อย่างที่ว่าไว้ว่าจะมีมวยทะเลนะครับมวยทะเลซึ่งจะเปลี่ยนจากน้ำเป็นฟางแล้วก็เป็นเบาะลมขนาดใหญ่เพื่อกันเวลาตกลงไปนะฮะแต่จะเป็นมวยทะเลนะไม่ทราบว่าเคยเล่นกันหรือเปล่านะก็แบ่งข้างใส่นวมแล้วก็เอาตัวไปค่อมไม้นะครับแล้วก็ใส่ตัวไปใกล้กันนะใครตกจากไม้ก่อนเป็นผู้แพ้ นะเอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทีมของพระจายนะครับ ทีมเดียวนะครับ แพ้คนที่แพ้รอบแรกนะครับ แพ้ไป3 คนนะครับอย่าเอาเข้ารอบสองท่านแล้วกันนะครับต่อไปนี้ผมจะขอเชิญเข้า2ครับเข้า2ตก3แล้วมันจะมีการแก้ตัวเห็นนะครับแก้ตัวอยู่ครับเอารอบแรกนะครับนักกีฬาที่จะลงรอบแรกนี่ก็มีไอ้องค์นะครับ1ไอ้องค์2ไอ้นัท3ต่อย4อุทิศ5กิ่งนะครับเดี๋ยวหลบรถนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนเนาะเอาเดี๋ยวนี้นักกีฬาขอเปลี่ยนกติกาใหม่นะครับเอาทีมแม่หญิงลงก่อนเลยนะครับแม่หญิงลงก่อนเลยเพราะว่าตอนบ่ายเปิ้ลมีประชุมอสมอยู่นะครับเปิ้ลลงก่อนเลยนะครับเอาละฮะเอาละครับมี5 คนนะครับเอาเข้า4 ทีมตก1 ทีมนะครับแม่หญิงนะครับเอาละฮะเอาเชิญเบอร์1นะครับพรเพนเอาลูกกระสุนวางในก๊อก5 แกนนะครับห้ามเอาวางเกินนะครับต้องเอาออกไว้ข้างนอกนะครับ5 ลูกนะครับคนที่2ยิง5 เม็ดครับเอาละฮะเรามาดูกันว่าความแม่นยำของแม่หญิงกติกานักกีฬามีสิทธิ์ที่จะปรับตุ๊กตาได้นะครับจะปรับไปทางไหนก็ได้นะครับแต่คือมันต้องตรงกับไอ้สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับนักกีฬาพร้อมพอใจไหมฮะพอใจเป้าตัวเองไหมฮะกรรมการพร้อมหรือยังครับกรรมการลงคะแนนถ้าไม่พอใจไปปรับได้ฮะบิดซ้ายบิดขวาแล้วแต่เรานะแต่ขอให้อยู่ในบริเวณเส้นตรงนั้นถ้าพอใจแล้วเดี๋ยวนะฮะวอร์มนิ้วให้ดีง้างไว้ให้ดีเอาละฮะนะความแม่นยำตรงนี้เบอร์1ก่อนกัน1 2 3มันขึ้นอยู่กับ0ด้วยนะฮะเอาละครับขอใจสมาธิของนักกีฬานะครับกองเชียร์นิ่งๆหน่อยนะครับขอโทษนะครับเชิญเลยครับเอาละครับผ่านไป1 ลูกนะครับยิงลมลูกที่2แมงวีตกลูกที่3ยุงบินข้ามลูกที่4แมงเม่าตกเอาละฮะมาดูกัน
1 ลูก 1 คะแนนนะฮะเอ้ยไม่เหมือนที่ซ้อมนะฮะอาจจะผิดพลาดในเรื่องของการเล็งศูนย์นะก็คือระหว่างการซ้อมนะฮะความกดดันจะไม่เหมือนกับของจริงเนี่ยนะฮะความกดดันจะค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นในเรื่องของการง้างนะแล้วก็ในเรื่องของการยืดยางนะกับศูนย์นะที่ระวางตัวกระสุนนะกับตัวเขาเรียกว่าจุดแม่นยำนะฮะต้องดูให้ดีเอาเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นยังใจเย็นอันนี้ลองใช่ไหมอ๋อไปลองง้างเฉยๆนะฮะพอดีผมเห็นว่าแมงหวี่มันบินอยู่นะระวังฮะระวังเอาเป้ามันเป็ดนะไม่ใช่แมงหวี่นะฮะโอ้โหอันนี้เอาแล้วเหรอใจเย็นๆเนี่ยลูกที่ 2โอ้โหยุงตาย1 ตัวลูกที่ 3นะครับกติกามีนะครับถ้ายิงถูกก็นับไปตามคะแนนนะครับถ้ายิงก็ถูกแก้กันเพื่อเข้าไป3 คนเหมือนกันนะครับฮึบลูกที่ 4ผ่านไปโดนได้นะลูกที่ 5ไม่โดนนะฮะ5 ลูกผ่านไปคนที่ 2 คนนะครับยิงบ่ถูกสักตัวเลยนะครับตุ๊กตานี่เปิ้นลงอักขระไปแล้วนะครับเอาไงดีเนี่ยพ่อหลวง ต้องลงอักขระไว้นะครับถ้าไม่มันก็ต้องถูกพ้องนะครับได้งั้นยิงใหม่บ่เอามาให้ยิงใหม่เปลี่ยนเป้าอ้าวเดี๋ยวให้มันโหมดแบบนี้ไปก่อนนะฮะฮึบผ่านไป1ผ่านไป2นะฮะผ่านไป3นะฮะไม่เหมือนที่ซ้อมโอ้โหซ้อมนี่แม่นทุกลูก พอลงแข่งนี่แม่นะฮะมันสั่นไงมือมันสั่นฮึบเอ้ยนะฮะรูปสุดท้ายนะฮะผ่านไป3 ท่านนะฮะไข่ไก่แตกฟองอ้าวน้อยหลังมอครับต่อไปครับครับผมคือเป้าเป็ดนี่ยิงได้เอาไปเลยนะฮะโอ้โหความแม่นมาแล้วฮะฝึกไว้ฮะนึกไว้ฮะเล็งไว้ฮึบกลับบ้านดึกเหรอยิงเอ้ยนี่เนี่ยกลับดึกแล้วเอ้ยนะฮะใจแน่วแน่มือต้องนิ่งเอาละไม่เหมือนที่ซ้อมครับต่อไปคนสุดท้ายนะครับปทุมนะครับแหมยังขาดอีก1นะฮะยังไงก็ตามอ้าวฮะ
ต้องให้หมดรอบก่อนนะฮะฮึบ2 3นะฮะมือแน่วแน่ตาต้องนิ่งเอาแล้วฮะลูกสุดท้ายถ้าชนะนี่คนเดียวเลยเนี่ยเอานะครับสำหรับแม่ยิง5 คนบัถูกสักคนนะครับ อันนี้กรรมการจะเปลี่ยนเป้านะครับ เป็นเป้าขวดน้ำนะครับ นี่ฮะประธานบอกเอาแล้วว่า ตุ๊กตาออกด้วยนะครับ ฮะมาประธานเปิ้ลบอกแล้วฮะว่ามันไม่ได้มันยากเกินสำหรับผู้หญิงเอางั้นเปลี่ยนเป้าฮะ โอเคแม่หลวงบอกผู้หญิงมันบอกแม่นนะเอ็นดูเปลี่ยนเป้าอันนี้เป็นรอบใหม่นะครับ พอดีมีนักกีฬามาสมัครเพิ่ม1 คนแล้วเข้ารวมกันนี่หมดเลยนะครับแม่หลวงเอาด้วยเหรอเอานะฮะเอาละมาโอ้มาแล้วนะฮะนี่มาเอาละเป้านี้ของแต้เนอะอ้าวถ้ามาทีหลังก็ต่อท้ายไปเรื่อยๆเนอะนะครับนะไม่มีจับแล้วนะเอาละครับเอาขยะลงแหมครับตอนนี้เปิดโอกาสให้แม่ยิงนะครับตอนนี้ให้ซ้อมไปก่อนเนอะนะฮะให้ซ้อมไปก่อนครับนะฮะพอถามป้าจายบอกว่าเอาเปลี่ยนเป้านี้ผมบอกเปิ้ลบอกเอานะฮะเอาเป็ดนะประลองความแม่นนะฮะนะฮะผู้ชายบอกเปิ้ลบอกเป็ดนะเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวใครจะยิงนะฮะให้อยู่คนเดียวนะฮะเพราะเดี๋ยวรอบค่ายจะรบกวนสมาธินะฮะไม่อยู่ในบริเวณตรงนั้นนะครับนะฮะเพราะว่านักกีฬาต้องใช้สมาธิก็เหมือนกับการยิงปืนนะครับไม่ต้องการให้ใครไปอยู่รอบข้างนะครับให้เปิ้ลรักษาสมาธิในตรงนี้ตอนนี้ซ้อมได้นะครับก็เดียวก็จะตอนนี้ยังซ้อมได้ต่อนะครับนะฮะก็เขาเรียกว่าวัดระยะสายตาแล้วก็นิ้วมือรวมทั้งไกนกที่เราจะต้องยิงนะฮะให้แม่นๆนะฮะมือต้องให้ตึงนะฮะเวลาง้างเนี่ยมือต้องให้ตึงมือที่เป็นฐานต้องให้ตึงนะฮะแล้วก็เวลายืดหนังยาวเนี่ยให้แนบแก้มเหมือนยิงปืนนะฮะนักกีฬานะครับกรุณาอยู่คนเดียวนะครับกองเชียร์อยู่กับไก่นะครับอันนี้ให้ซ้อมได้กวนสมาธิของนักกีฬานะครับเดี๋ยวถ้าพ่อหลวงตุ๋ยพร้อมก็เริ่มเลยนะฮะเดี๋ยวครับเดี๋ยวตอนนี้เพิ่มมาอีกเดี๋ยวผมจะแบ่งสายนะครับเอา1 2 3 4 5แล้ว6 7 8 9 10แผ่นสายนั่นเลยเลี้ยงแล้วนะอันนี้เปิ้ลใจร้อนเนาะเดี๋ยวห้ามอยู่นะฮะห้ามอยู่บริเวณคนยิงนะครับเดี๋ยวถ้าตอนแข่งต้องออกนะฮะต้องออกมาข้างนอกเต็นท์นะครับตอนนี้เป็นการซ้อมพี่ไม่เป็นไรตอนนี้ซ้อมอยู่ครับแต่ถ้าของกรรมการถ้าของจริงห้ามอยู่ในเต็นท์นะฮะให้นักกีฬาอยู่ได้คนเดียวนะฮะเดี๋ยวลองแข่งก่อนค่อยทะเลาะกันฮะ อันนี้คุยปรึกษาหรือทะเลาะ โอ้อันนี้เป็นกีฬาเชื่อมโอ้โหไม่นับคะแนน นะให้ลองเอาไว้นะครับอันนี้ซ้อมซ้อมถ้าของจริงจะไม่มีคนอยู่ในเต็นท์ให้นักกีฬาอยู่เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้ให้ลองนิ้วลองมือกันไปก่อนไข่ต้มมานี่ลูกอันนี้นี่มานี่อ้าวดูมัน
พี่ลินเดี๋ยว เอานะครับ ทดลองยิงตอนนี้คนละ3 ลูกพอนะครับ ถ้าหมดแล้วออกจากสนามได้เลยนะครับ ไข่ต้มมึงนี่ บัตเต้าครับ นะ ผู้จัดการเปิ้นตะกี้ป้าตีปิ๊บมีครับเอาปิ๊บมายิงเลยนะครับ อ๋ออันนี้กรณีไม่ได้แต่ ผมรับรองว่าถูกทุกคน อ้าวมา เอาแล้วนะครับ พร้อมนะฮะ นักกีฬาพร้อมนะครับ ขอทุกท่านออกนอกเต็นท์นะฮะให้นักกีฬาอยู่เท่านั้นนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 1คอนเทนต์นี้ เบอร์ 1นะครับเอานักกีฬาออกจากสนามได้นะครับต้องซ้อมขอเชิญคุณพลเพนนะครับแล้วนักกีฬาออกไปไกลๆออกไกลๆที่เป็น ขอ นักกีฬายิงกุ่งด้วยนะครับ ขอนอกเต็นท์ ย่า นะ นกวนสมาธินะครับ ขอออกนอกเต็นท์ด้วยนะครับ กวนสมาธินักกีฬานะครับ ท่านใดยังไม่ถึงคิว ขอให้ออกไปข้างนอกก่อนนะฮะขอให้ออกนอกเต็นท์นะฮะ 1 ลูกผ่านไปนะครับ นะฮะการยิงต้อง นะครับ มี ลูกที่ 2 ต่อไปลูกที่ 3 นะครับเชิญเล สาย ย ครับ ตาสมาธินะครับต้องมีนี้นะฮะลูกที่ ต่อ 3 ไปลูกที่ 4 นะครับ เอาครับจะไปกวนสมาธิ อย่าก ร ไป รมการนะครับ อ่า ต่อไปลูกสุดท้าย ลูก นะครับ สุดท้ายนะครับ ทุกลูกเป็นคะแนนหมดนะฮะเอ้ย อ้าว เอาละฮะผ่าน ต่อไป ท่านต่อไปนะครับ อ้าว มีเฉ น้อง พาะ เพนนะครับขอเจอน้องเพนเลยนะครับ อย่าเข้าไปใกล้นักกีฬา ครับ นะ นักกีฬาออกบัจจัยนักกีฬาไม่ได้ลงสนามเที่ยงออกไปไกลๆนะครับปทุมครับปทุมออกมาไกลๆหน่อยนะครับ ออกไปไกลๆหน่อยนะครับกวนสมาธินักกีฬานะครับ ฮะ 1 ลูกนะครับ ต่อไปลูกที่ 2ต่อไปลูกที่ 3นะครับ ลืมไปไม่มีคะแนนยิงเหล็กโอ้โห ลู ลู ก กที่ ที่ 4นะครับ นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ เป็นการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านนะครับ ครั้งที่ 2 ที่วัดฝายหินนะฮะผู้เข้าแข่งขันในตอนนี้ก็คือลูกสุดท้ายนะครับ เป็นกีฬายิงหนังสติ๊ก หรือว่ายิงกงนะครับ อันนี้เป็นประเภทสตรีบโดนนะครับ พอ ผ่าน ดี ไปค พ รั อบ ดีท่านเหนียวฮะ เกือบแล้วฮะ เอาแม่หลวงลาดเจอนะครับ เอาละ ถ้าบัจจัยนักกีฬาที่เข้าในสนามมาได้นะครับ นักกีฬาอยู่ในสนามคนเดียวถ้ามาจะกวดสมาธิเพื่อนนะครับ เอาละฮะ ลูกแรกผ่านไป ลูกที่ 2 ผ่านไป ลูกที่ 3 นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าต้องใช้สมาธิสูงมากนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยความชำนาญของแต่ละท่านนะฮะลูกที่ 4 ครับลูกที่ 5 นะครับเมื่อกี้ลูกที่ 4 นะฮะเหลืออีก1 ลูกนะฮะครับลูกที่ 4 นะครับลูกที่ 5ฮึบผ่านพ้นไปเรียบร้อยเดี๋ยวขอพักนิดนึงนะฮะพอดีว่าจะมีรถนะครับขอออกนิดนึงนะฮะออกนิดนึงนะครับก็นะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเราไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่ใช่นักกีฬาในคิวของท่านคนต่อไปน้อยนะครับ น้อยบท14บ้านใหม่หลังมอนะครับนะฮะคือถ้าท่านใดยังไม่ถึงคิวตัวเอง
นะท่านใดยังไม่ถึงคิวตัวเองเนี่ยขอให้ออกมาข้างนอกนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนสมาธินะครับของนักกีฬาต้องอาศัยความสมาธิในการเล็งพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะนักกีฬาสามารถดูเป้าตัวเองนะฮะมุมไหนชอบใจไหมอะไรยังไงนะครับดูได้ตามความถนัดของเรานะฮะตอนนี้คณะกรรมการประธานกรรมการใหญ่นะพ่อหลวงตุ๋ยนะหรือว่าผู้ใหญ่บ้านตุ๋ยนั้นนะก็ดูความเรียบร้อยของเส้นนะฮะอันนี้คือเส้น5 เมตรนะฮะเส้น5 เมตรเฉพาะผู้หญิงนะส่วนผู้ชายนั้นถือว่าเป็นยอดฝีมือพ่อหลวงตุ๋ยบอกต้อง8 เมตรนะครับเอาละฮะถ้านักกีฬาพร้อมแล้วลูกแรกครับผ่านไปแล้วฮะลูกแรกผ่านไปนะฮะถ้าพูดถึงไม่เอาความแม่นแต่เอาความแรงนี่ถือว่าแรงมากนะครับนะฮะดูการง้างหนังสติ๊กนะกับสมาธิที่ยิงเนี่ยฮะลูกที่มันกระทบผ้าใบเนี่ยฮะถือว่าแรงจริงๆนะฮะนะครับลูกที่2ผ่านไปนะลูกที่3เริ่มลูกที่3นะฮะนี่ฮะนี่คือการง้างนกโอ้โห1 พอยต์ผ่านไปเอาแล้วฮะบอกแล้วเธอง้างอย่างมีสมาธิมากๆโอ้โหสุดยอดนะโอ้ยนะฮะโอ้โหใครนะฮะก็ยินดีด้วยนะฮะถ้าท่านใดที่อยู่ครอบครัวของเธอครับ ต่อไปปทุมนะครับหมู่ 1บ้านเชิงดอยนะครับก็เป็นพิสูจน์แล้วว่าระยะนี้ลูกที่2ผ่านไปน้องเนนอย่าเข้าไปฮะอย่าเข้าไปลูกที่3นะฮะใจเย็นๆนะครับมีสมาธิลงมาแล้ว1นะฮะเอาละลูกสุดท้ายอันนี้ถือว่าโดนไหมพ่อหลวงฮะถ้ายังตั้งอยู่ถือว่าไม่ได้ใช่ไหมนะครับถ้าเป้าล้มก็เป็นคะแนนนะครับถ้าบัตรล้มก็หมายความว่าบัตรถูกนะครับอ๋อเมื่อกี้กระแสลมเดียวได้นะครับเมื่อกี้กระแสลมฟิวสุดยอดนะฮะอ้าวต่อมาใครฝ้ายโอ้โหเอาทุกแมตช์ทุกกีฬาฝ้ายทุกกีฬานะฮะอันนั้นคนต่อไปนะครับฝ้ายน้องฝ้ายนะครับน้องฝ้ายง้างดีๆนั้นลูกกระสุนนะฝ้ายนะไม่ใช่ลูกชิ้นนะฮะเล็งดีๆนะฮะแม่แววนึกถึงหน้าผัวไว้อ้าวอันนี้ยิงแล้วเหรอเอา1นะ1อ้าวลูกที่2ฮึบโอ้โหนะถือว่าไม่โดนนะฮะถือว่าไม่โดนนะแค่ทำให้สกิดมันไม่ลงฮะลูกที่3ต้องดูเป้าในสนามถ้าลงจากแท่นถ้าตกลงไปหมายความว่าได้แต้มนะครับฮะลูกที่4เอาละฮึบลูกที่5ผ่านไปนะฮะถือว่าใกล้เคียงมากๆนะฮะเพราะว่าตามกติกาเป้าต้องล้มนะฮะเป้าต้องล้มนั่นหมายถึงว่าน้ำหนักมันเพียงพอในเรื่องของการง้างนกนะฮะหรือว่าง้างกระสุนเมื่อกี้ยังพูดอยู่หยกๆว่าเราเห็นเนี่ยพูดที่คนต่อไปนะครับ
นะ น้องอืมเซ็กซี่นะครับ น้องเลยเหรอฮะ ลูกที่หนึ่งผ่านไป โอ้โอ้โหยิงโดยไม่ฟังเสียงใครทั้งนั้น นะลูกที่สองครับฮึบมีเดี๋ยวก่อนด้วยฮะลูกที่สองครับโอ้โหลูกที่สองผ่านไปมันต้องใจฮ้อนนะครับเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ นักกีฬา นะ มันมีเวลาจำกัดนะครับ ง้างลูกที่สามผ่านไปง้างหนังกระติกนะฮะไม่เหมือนกับตีไพ่นะฮะไม่เหมือนกันครับฮึบเอ้ยลูกที่สี่ผ่านไปลูกสุดท้ายนะฮะใจเย็นๆครับโอ้โหถือว่ามีกำลังที่ดีนะฮะผ่านไปนะครับเอาต่อไปน้องดวงนะครับอันนี้คนบ้านไก่มานะครับจัดนะฮะแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งท่านจัดเป้าก่อนสามารถไปดูเป้าได้นะฮะจัดเป้าเองได้นะครับเผื่อพระท่านเป่ามนต์เอาไว้โอ้อันนี้ถนัดซ้ายนะฮะโอ้โหผ่านไปลูกที่หนึ่งฮะลูกที่สองนะฮะนะฮะพึ่งบินอยู่ฮึบลูกที่สามโดนพึ่งไม่โดนเป้านะครับฮึบลูกที่สี่ลูกสุดท้ายครับนะฮะลูกนี้ถ้าลงชิงดำเลยนะฮะโอ้โหโอ้เสียงดังสนั่นมากนะฮะมีอีกบ่ต้องแอนแล้วนะฮะกองแกนให้จบแล้วแกนกองแกนเอาละฮะอันนี้ท่านใดฮะอันนี้ลูกเดี๋ยวนักกีฬารายงานตัวก่อนแล้วไงเนี่ยเนี่ยเพื่อนได้แกนเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวให้ใจเย็นลามูนเนี่ยเฮ้ยมีคนสามแกนก็โลดลูกเอาพร้อมฮึบระวังลูกระวังเด็กนะฮะลูกที่หนึ่งผ่านไปฮึบเปลี่ยนเป้าแล้วนะเพิ่นเปลี่ยนเป้าลูกที่สองผ่านไปใจเย็นฮะนะฮะลูกที่สามโอ้โหสนั่นหวั่นไหวนะครับลูกที่สี่เตรียมพร้อมลูกที่สี่แล้วลูกสุดท้ายถ้าลงนี่ชิงดำอีกนะฮะนะครับน้องแต่นะฮะเหลือกี่ท่านฮะโอ้โหน้องแต่ลูกแรกน่ากลัวมากเธอคนนี้นะโอ้โหนี่ถ้าลงก็มีเฮอ่ะนะฮะฮึบเดี๋ยวยิงอะไรฮะยิงพิราบฮะนกพิราบนกพิราบตกลูกฮะสุดท้ายเนี่ย
นะฮะงานวัด เอาละครับประเดี๋ยวนี้ผู้ชนะที่หนึ่งมีแล้วนะครับประเดี๋ยวนี้ที่สองคนได้แล้วที่ได้คนละลูกนะครับ มาชิงที่สองที่สามกันนะครับมีนกแต่กับปทุมนะครับใครลงก่อนก็ได้นะครับ คน5 แกนเหมือนเดิม มาเอาเม็ดต่อเม็ดไหมเม็ดต่อเม็ด ต้องยิง5 เมตรนะครับตามกติกานะครับ เพราะว่าเม็ดต่อเม็ดถ้ามันโดนเหมือนกันมันก็ไปเรื่อยถ้ามันบ่โดนเหมือนกันก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะเอาละให้ดูพอใจใช่ไหมฮะกับการตั้งเป้านะฮะถ้าพอใจแล้วเอาหน้า ถ้ายิงแฉลบถูก2 ใบเลยนะครับ กรรมการอนุญาตแชมป์ไปเลยนะครับ เอาลูกแรกผ่านไปนะฮะฮึบ3 2 มา เดี๋ยวนะสลับกันยิงคนละ2 ลูกไปเลยนะครับ แบทเทิลนะฮะโอ้โหได้เลยฮะโอ้โหสุดยอดที่2ได้แล้วโอ้โหมานะฮะเอาละฮะยังครับเพราะว่ากระสุนในสนามนี้ไม่หมดนะครับกำหนด5 ลูกนะครับฮึบนะฮะโอ้มันมากนะฮะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือการแบทเทิลกันนะฮะของผู้หญิงนะครับประเภทหญิงเดี่ยวนะฮะต้องบอกว่าลูกต่อลูก5 ลูกนะฮะเอาละฮะนะตอนนี้ชิงนะเรือคนแกนนะครับแกนเดียวโอเคสรุปแล้วนะครับชนะเลิศที่1นะครับน้อยไม่หลังมอที่2น้องปทุมที่3น้องแต่นะครับสลับเป็นยิงนะครับเรามอบรางวัลกันเลยไหมเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอให้พร้อมกันเลยครับได้ครับแล้วครับต่อไปเป็นรอบไฮไลท์เลยแล้วนะครับผู้ชายทั้งนั้นนะครับเอาละครับเป็นประเภทที่รอคอยนะฮะเป็นประเภทที่รอคอยเอานะครับสลับกระจายนะครับยิงเป็นทีมแรกไปชุดแรกนะครับที่1เบอร์1องค์เบอร์2นัดเบอร์3ต่อยเบอร์4อุทิศเบอร์5กิ่งนะครับถ้าพร้อมเข้าสนามได้คนเดียวนะครับนักกีฬาที่ยิงต่อไปก็ขออยู่ตั้งนอกก็น่าเอาลูกโป่งใส่ที่ซ้ายไว้นะครับห้ามเอาออกวางตั้งนอกนะครับนักกีฬากองเชียร์ต้องเข้าไปตอนนี้เป็นการนะครับลองความแม่นนะครับก็คือเอากรรมการขอย้ายโต๊ะมาวางนี่ครับระยะ8 เมตรครับในส่วนของเป้าเราเปลี่ยนเป้านะฮะเป็นเป้าเป็ดนะฮะนะครับโอกาสซ้อมคนละ3 ลูกนะครับนะฮะเป้าเป็ดเป้านี้ยิงปุ๊บเอากลับบ้านได้เลยฮะเป็ดนะฮะถ้า
นะครับก็ณตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเอาชุดแรกก่อนนะฮะนะมีโอ่งมีนัดมีต่อยมีคุณอุทิศมีกิ่งนะครับนะฮะเอาละฮะพร้อมนะฮะพร้อมไหมนะครับเอาละได้ปึ๊บทีมแรกพร้อมนะฮะนะครับทีมแรกก็ขึ้นอยู่ว่าท่านจะเอาของที่ระลึกนะไปฝากเด็กๆแถวบ้านหรือเปล่ายิงได้ก็เอาไปเลย เหมือนงานวัด นะฮะยิงได้ก็เอาไปเลยครับผู้ยิงสามารถตั้งได้เองนะฮะนะครับเปิ้ลบอกแล้วว่าถ้ายิงโดนเหล็กแต่เป็ดตกถือว่าไม่โดนนะถือว่าไม่โดนนะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้ก่อนนะครับแล้วถ้าโดนเป้าไม่ล้มก็ถือว่าไม่โดนนะครับนะฮะเอาละฮะเพราะฉะนั้นผู้ชายนั้นมักจะมีกำลังทำลายในเรื่องของความรุนแรงในการยิงหนังสติ๊กค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเนี่ยเป้านะตรงนี้ฮะถึงต้องเป็นเป้ายางนะครับพร้อมไหมฮะนะครับคุณโอ่งพร้อมแล้วนะเดี๋ยวออกนอกบริเวณนะฮะออกนอกบริเวณเพราะอันนี้ของผู้ชายต้องใช้สมาธิค่อนข้างจะสูงมากนะฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะลูกที่1ลูกที่2ครับโอ้โหลูกที่3ครับนะฮะขอใช้สมาธินิดนึงนะฮะลูกที่3เพราะว่านะฮะนักกีฬาต้องการสมาธินะครับโอ้อันนี้ไม่ได้นะฮะอันนี้ถือว่าตามกติกาก็คือโดนเหล็กนะครับโดนเหล็กลูกสุดท้ายนะครับโอ้โหลูกที่5นะครับพร้อมครับละฮะครับผมตั้งเป้านะฮะอันนี้ไม่ได้เป็ดกลับบ้านนะฮะไม่ได้เป็ดกลับบ้าน นะคนใหม่นะครับต่อไปนัดนะฮะคุณนัดนะฮะ
สามารถไปดูเป้าตัวเองนะสามารถตั้งได้นะครับนะจะบิดจะอะไรดูได้เลยนะครับให้อิสระในการตั้งเป้านะครับระหว่างตั้งเป้ากับเป้าตั้งไม่เหมือนกันครับพร้อมเอาละฮะไม่นะครับตามเหตุเลยนะฮะคือขวางเนี่ยเป้ามันจะใหญ่มันจะกว้างนะฮะแต่มันก็จะทำให้การปะทะมันจะแคบลงนะแต่ถ้าแนวตรงการปะทะมันจะมากขึ้นยิงปุ๊บมันจะหงายพร้อมนะฮะลูกที่หนึ่งครับโอ้โหเอาแล้วไม่ธรรมดาหลานที่บ้านแล้วหนึ่งตัวฮึบลูกที่สองผ่านไปลูกที่สามผ่านไปลูกที่สี่กำลังจะเริ่มนะฮะท่านจะเห็นนะลูกที่สี่ผ่านไปนะฮะดูกำลังในการที่ลูกกระสุนปะทะแรงมากครับเอาลูกสุดท้ายนะครับโอ้โหได้เป็ดไป2ตัวกลับบ้านโอ้น่ารักมากนะคนต่อไปนะฮะคุณต่อยต่อยฮะนะฮะเอาละโอ้โหหยามมากนี่หยามแชมป์เก่าพร้อมครับลูกที่หนึ่งฮะโอ้โหสุดยอดฮะนะฮะลูกที่หนึ่งผ่านไปฮึบลูกที่สองครับลูกที่สามเริ่มแล้วนะฮะโอ้โหลูกที่สามผ่านไปเอาละฮะลูกที่สี่กำลังเริ่มนะครับโอ้โหนะฮะลูกที่สี่ลูกที่ห้ามาแล้วฮะลูกสุดท้ายใจเย็นๆโอ้โหเอาแล้วได้เป็ดไป2ตัวกลับบ้านนะฮะสุดยอดนะโอ้ได้เป็ดไปฝากลูกหลานนะกลับบ้านต่อไปอุทิศนะฮะอุทิศมานะฮะโอ้สุดยอดนะฮะมีอีกฮะอ้าวอุทิศพร้อมครับพร้อมเนี่ยครับลูกที่หนึ่งผ่านไปนะครับนะฮะต่อมาลูกที่สองครับลูกที่สองกระเด็นไปแล้วโอ้โหนะฮะลูกที่สามโอ้โหโอ้โหอันนี้โอ้ลูกที่สี่นะฮะลูกสุดท้ายครับโอ้โหได้เป็ดไป2ตัวฮะได้เป็ดไปปักกิ่งฮะนะฮะได้เป็ดไปปักกิ่ง2ตัวนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะตอนนี้รอชิงดำนะฮะต่อไปกิ่งนะครับกิ่งนะฮะมากิ่งเลยมามาเลยฮะกิ่งครับไอ้กิ่งครับมาอยู่ไหนฮะใจได้โอ่งพี่กะ คนแรกไอ้โอ่งไอ้กิ่งยิงไปแล้วเด็กเกี้ยเมื่อกี้ไอ้กิ่งไม่ได้ยิงบอมา
อ้าวกิ่งมาแม่ กำเดียวจะฮื้อใบเหลืองนะครับ ของผู้ช่วยต่อยนะครับ เปิ้ลมาได้ยิงมาเปิ้ลได้2 แกนนะครับ ยังได้ถ้าตกลงเอามาลูกแรกผ่านไปนะฮะมาปึ๊บลูกที่สองนะฮะนะครับ ความแรงมากครับนะฮะเพราะว่าแกยืดหนังได้สุดเลย สุดปลายมือนะฮะกระบวนการเล็งโอ้โหสุดยอดผ่านไป1แล้วฮะเอาละฮะมาเอาละลูกที่4มาฮึบโอ้โหเอาละฮะลูกสุดท้ายโอ้โหสุดยอดนะฮะ3 ใน 5นะฮะโอ้ไอ้กิ่งสุดยอดนะเอาเป็ดกลับบ้านไป3 ตัวนะฮะเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เปิ้ลบอกว่าโดนเหล็กลูกที่3ตกลงได้ไหมได้นะโอเคนะ3 พอยต์โอเคนะฮะโดนกึ่งโอเคมีเมื่อกี้ตัดสินแล้วมี VAR โดนเหล็กครึ่งหนึ่งโดนตัวครึ่งหนึ่งฮะได้นะฮะมี VAR ให้ดูโอ้โหงั้นล่ะโอ้ไม่ธรรมดาฝายหินมี VAR ด้วยนะฮะไล่ทีม 2ไปเลยต่อมาประกาศเลยทีม2นะฮะไอเมฆนะครับตามด้วยป๋านะฮะคุณเอกพงศ์นะฮะมีหลงมีคุณสุรเดชนะฮะทีมนี้คนที่1มาคุณเมฆมาพร้อมนะครับเดี๋ยวนะรถมาเอามาโบกให้เพื่อนมาก่อนนะครับเอามาไหมหรือเปิ้ลไม่กล้ามาเปิ้ลกลัวโดนยิงครับเปิ้ลกลัวโดนยิงเนาะมาเข้ามานะฮะไปเลยด้านนู้นเลยฮะเอาละอันนี้ต้องให้เปิ้ลก่อนฮะเพราะว่าเปิ้ลเป็นสปอนเซอร์นะฮะตุสมัครสปอนเซอร์ของการสปอนเซอร์ใหญ่ของการยิงกงนะอาจารย์สมัครนะครับเรียบร้อยพร้อมนะครับรถไม่ผ่านแล้วครับไอเมฆถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะฮะลูกที่1ผ่านไปนะฮะฮึบนะฮะอันนี้สิงปืนทรายนะฮะลูกที่2นะฮะผ่านไปนะครับเอาละฮะลูกที่3ไปแล้ว1นะฮะไปแล้ว1ได้เป็ดไปปักกิ่งแล้วโอ้โหลูกที่4ไปแล้วนะฮะลูกที่5โอ้โห1 ใน 5นะครับ1 ใน 5นะครับพี่ไอเมฆคนต่อไปนะป๋านะฮะเดี๋ยวขอรถเปิ้ลออกก่อนฮะแป๊บหนึ่งฮะนะฮะฮึบนิดหนึ่งนะครับนะฮะเอาละฮะต่อไปนะลูกที่1นะฮะป๋าไปแล้วนะฮะนะฮะ
ลูกที่สองนะครับนะฮะเห็นไหมฮะคือการยิงต้องใช้สมาธิพอสมควรนะฮะลูกที่สามผ่านไปนะครับกองเชียร์บอกใจเย็นๆป๋าลูกที่สี่ผ่านไปเอาละฮะนะฮะเอาละลูกที่ห้าผ่านไปนะครับนะตามมาด้วยคุณเอกพงศ์มาเอกพงศ์มาครับนะฮะโอ้โหไม่วางย่ามจริงเหรอฮะแสดงว่ามีของดีอยู่ในย่าม นะฮะ ก็เป็นการประลองความแม่นกันเลยนะฮะอ้าวถ้าพร้อมแล้วใส่ได้เลยครับฮึบนะฮะฮึบนะฮะใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะครับเอาละฮะลูกสุดท้ายเนาะนะครับปึ๊บนะฮะคุณเอกพงศ์ต่อไปหลงหลงเอามือเช็ดตูดอีกแล้วเพิ่งกินข้าวเสร็จกลางวัน อันนี้แชมป์ครั้งที่แล้วเลยฮะโอ้โห5 แก่นไม่พลาดไปพลาดตอนคืนคือเมาเงินหมดตัว เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วนะฮะฮึบ1นะฮะฮึบ2ผ่านไปเนี่ยเห็นไหมยังอิ่มไม่ดีอิ่มไม่ดีเนี่ยใจเย็นๆ3โอ้โหจริงแรงมากเม็ดแตกเลยฮะ4ฮึบโอ้โหเขามีเป้าไม่เอาเหล็ก โอ้ครั้งที่แล้วนี่หลง5 เม็ดไม่พลาดนะฮะต่อมาเป็นคุณสุรเดชฮะคุณสุรเดชมานะครับโอ้ยลูกแรกก็ผ่านเลยนะฮะสุดยอดฮะเอาเป็ดให้ลูกเนาะ2ฮึบ3ผ่านไป4ฮะเอาละฮะโอ้โหนะได้เป็ดไปปักกิ่ง2 ตัวนะ2 ในท่านะฮะต่อมามีพ่อหลวงตุ๋ยนะมีกุ้งมีแอลมีรินนะฮะนะฮะพ่อหลวงตุ๋ยประธานบอกว่าไม่ลงไม่ได้ฮะนะครับขึ้นมาบอกผมขอฮะผมขอ นะฮะแกบอกว่าตอนนี้ฝีมือตกเพราะว่าสมัยหนุ่มๆนี่ล่าแชมป์มาเยอะนะฮะเอาละครับถ้านะฮะพ่อหลวงบอกว่าดูเป้ามันไม่ยังไม่ลงใจนะเดี๋ยวขอจัดหน่อยนะฮะลงอักขระด้วยเป็นไงล่ะแต่ละท่านนะฮะพ่อหลวงบอกว่าตอนนี้ภาพมันซ้อนนะฮะภาพมันซ้อน สายตาบอกภาพมันซ้อน นะฮะตอนนี้เป็ดเป็น10 ตัวฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับพ่อหลวงผ่านไป1ฮะนานฮึบ
โอ้โหนะฮะลูกที่สองผ่านไปครับปึ๊บลูกที่สามผ่านไปนะฮะโอ้โหไหนบอกสายตาไม่ดีนะฮะได้เป็ดไปแล้วหนึ่งนะฮะเอาละฮะเม็ดสุดท้ายเอาเป็ดไปฝากหลานหนึ่งตัวนะฮะพ่อหลวง ได้เป็ดไปฝากหลานหนึ่งตัวต่อไปไอ้กุ้งนะฮะนะฮะนะมานะฮะก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเดี๋ยวเรามีชิงกันอีกนะครับไม่ต้องห่วงนะตรงนี้ลูกที่หนึ่งครับเริ่มต้นนะฮะนี่เขาเรียกอาวุธประจำกายนะครับครับผ่านไปหนึ่งลูกโอ้โหลูกที่สองนะครับจะได้เป็ดกลับไปฝากลูกหลานหรือเปล่าผ่านไปสามนะครับผ่านไปสามปึ๊บมาแล้วอันนี้ไม่ได้นะฮะอันนี้โดนเหล็กนะฮะโดนเหล็กฮะ ได้ไหมได้เอาหนึ่งนะฮะได้ไหมไปหนึ่งเอาอีกหนึ่งลูกฮึบอย่างนี้ได้ป่ะอย่างนี้มาได้ได้หนึ่งนะฮะได้หนึ่งได้หนึ่งนะครับกรรมการเปิ้ลบอกแล้วนะครับเมื่อกี้ขอบบนนะฮะใน VAR บอกแล้วเรามี VAR เสมอไม่อันนี้มันอันที่สองไม่ได้ลูกนี้อันแรกได้โอเคนะฮะได้ต่อมาคุณแอลพี่แอลมานะพี่แอลเอาละมาบอกแล้วมี VAR พร้อมนะฮะเอาละฮะพอใจไหมฮะเป้าที่วางไว้ถ้าไม่พอใจพี่แอลปรับได้นะนั่นเอาละฮะพี่แอลบอกไม่มีปัญหาเรื่องเป้านะฮะทำไมบ่มีกระสุนกะ นี่มาแล้วเนนเสกให้นี่นะฮะเนนเสกให้5 ลูกนะลูกที่หนึ่งผ่านไปฮะไอแอลลูกสองโอ้โหโอ้โหลูกที่สามลูกที่สี่โอ้โหได้เป็ดไปนะฮะได้เป็ดไป2นะฮะได้เป็ดไปฝากหลานนะ2 ตัวนะฮะเอาแล้วฮะต่อไปพี่ลินมาพี่ลินมาลงมาอีกหนึ่งกะมาพี่ลินมา
เอาละฮะเราก็เดิมพันกันด้วยก๋วยจั๊บหมดร้านเนอะนะฮะนะพี่ลินพอใจเนาะหนึ่งฮึบลูกที่สองผ่านไปนะภาพมันซ้อนป่ะสามผ่านไปนะสี่นะฮะนะกองเชียร์เยอะพี่ลินเนี่ยเอาละฮะต่อไปลุงคำจันทร์เนาะลุงคำจันทร์แล้วมาไอ้นูนไอดอนนะฮะนะครับมาเอาละฮะโอ้โหแต่ละท่านอันนี้เขาเรียกตัวผ่านสนามโชคโชนแต่ละคนนะฮะลุงคำจันทร์นะครับนี่แหละนะเอาละฮะฮึบเอาแล้วนะฮะเริ่มนะฮะลูกที่หนึ่งพร้อมวอร์มมือวอร์มกำลังฮึบลูกที่หนึ่งผ่านไปลูกที่สองผ่านไปนะฮะลูกที่สามผ่านไปฮะลูกที่สี่นะครับเอาละลูกสุดท้ายลูกที่ห้านะฮะต่อไปนะฮะไอ้นูนนะไอ้นูนมาเนี่ยเอาละอันนี้ทุกคนจับตาดูนะฮะด้วยความที่นะฮะด้วยว่ามาเปิ้ลจับตาดูด้วยความทุเรศผมไม่ได้พูดนะพ่อหลวงตุ๋ยบอกเอาละฮะเอาละฮะแกใช้สมาธินะพี่นูนเอาละฮะลูกแรกผ่านไปนะฮะเอาใหม่นะฮะทุกคนให้กำลังใจว่าเอาใหม่นะฮะฮึบลูกที่สองผ่านไปฮะพ่อหลวงก็ตะโกนว่าเอาใหม่นะฮะนะฮะนะฮะลูกที่สามนะฮะพ่อหลวงก็บอกเอาใหม่นะลูกที่สี่ผ่านไปครับพ่อเนี่ยพ่อหลวงบอกลายให้แล้วนะฮะฮึบโอ้โหครับนะฮะเอาใหม่ต่อไปไอดอนนะฮะท่านสุดท้ายนะไอดอนท่านสุดท้ายมาเอาละฮะสีหน้าแปลงกับเป้าเล็กนี่เลยมาเอาแล้วนะฮะฮึบไปแล้วนะฮะ
ผ่านไปแล้วนะฮึบใจเย็นๆใจเย็นๆนั่นนะนะฮะอีก2มาฮึบลูกสุดท้ายฮึบเอานะฮะเอาละนะครับก็เรียบร้อย0นะครับต่อไปก็จะเป็นการรีรันนะครับสำหรับผู้ที่มีคะแนนเท่ากันนะครับกลุ่มนี้แล้วแต่ว่าจะเข้ากี่คน2 3หรือว่า1เดี๋ยวนะฮะขอการรวมคะแนนก่อนนะฮะนะฮะนั่นแหละเปลี่ยน3 คนก็ดูทีลายทิ้งเข้าไปละทิ้งเนี่ยน้ำ1อันนี้เก็บไว้ลายที่2เอาคนนี้ไหนเอกพงษ์เนี่ยอันนี้กับป๋าเอาป๋าก่อนอันนั้นเข้าไปละอันนี้2 คนเข้าไปละเอา3 คนมาทิ้งเข้าที่3เอาคนเดียวเดี๋ยวนะฮะกำลังรวบรวมคะแนนของผู้ที่จะต้องเข้ารอบอีก1เอาละเอา2 คนนี้เอาเอกพงษ์กับป๋าเนี่ยไผ่ได้ให้มันเข้ารอบไผ่ยิงโดนให้มันเข้ารอบไปเลยหลงอยู่เปล่าอันนี้เข้าหมดเลยอันนี้ออกอันนี้3 คนปุ๊บเอาอันนี้ไปต้องไล่นี่เอาหมดหลงไม่อยู่ขี่รถลงล่างอาการแบบนี้เลยเนี่ยคนที่ยิงรอบเนี่ยนะฮะต่อไปนะก็จะมีเดี๋ยวต้องแข่งอีกรอบหนึ่งนะฮะมีคุณนัทคุณต๋อยคุณอุทิศนะมีป๋านะฮะมีคุณเอกพงศ์นะฮะหลงอยู่ไหมนะเดี๋ยวขอเอาสายแรกก่อนนะคุณนัทคุณต๋อยคุณอุทิศนะฮะคุณนัทคุณต๋อยคุณอุทิศนะเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาคุณนัทเริ่มก่อนเลยนะฮะ3 รายชื่อนี่เลยหลงบายนะฮะคุณนัทคุณต๋อยคุณอุทิศนะฮะเริ่มจากคุณนัทก่อนมานะฮะเอาละมาครับเอามาไอ้นัทเริ่มเลยเป็นการประลองความแม่นนะฮะพร้อมแล้วเอาเลยนะครับปึ๊บลูกที่1ลูกที่2ลูกที่3ปึ๊บลูกที่4เอาเลยฮะลูกที่5ผ่านไปต่อไปพี่ต๋อยฮะ
อ้าวลูกที่หนึ่งผ่านไป ยอมหมด เออนะฮะลูกที่สองลงไปหนึ่งลูกที่สามไปแล้วผ่านไปลูกที่สี่ผ่านไปลูกที่ห้านะฮะเอาละฮะเป็ดหนึ่งนะฮะต่อไปนะฮะพี่อุทิศครับฮึบมาพี่อุทิศโอ้โหหนึ่งสองผ่านไปลูกเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะลูกแรกได้ครับโอ้โหสามแล้วนะฮะสี่แล้วนะฮะห้าแล้วฮะโอเคได้ฮะได้สามนะฮะโอ้โหสองสามตัวมันแบบมีโพลละเมื่อคืนมันเข้ารอบอีกแล้วก่อนยกสามเลยสามฮะต่อไปนะฮะต่อไปน้าป๋านะฮะแล้วก็คุณเอกพงศ์นะฮะน้าป๋าก่อนฮะน้าป๋าไปไหนถ้าผมปลาไปอยู่ก็ได้ผมไปตรวจสำรองครับนะน้าป๋าสละสิทธิ์เหรอฮะน้าป๋าสละสิทธิ์คุณเอกพงศ์เข้ารอบไม่ต้องต่อไปต่อไปคุณคำจันทร์นะฮะนะฮะต่อไปคุณคำจันทร์คุณนูนคุณดอนนะฮะนะครับเอาละฮะคุณคำจันทร์ก่อนเลยนะฮะพอใจในเป้าเนาะนะฮะพอใจในเป้านะเอาละเนอะแล้วระวังอย่าให้อุทิศโดนสามก้อนผ่านไปหนึ่งนะฮะลูกที่สองผ่านไปเอาละฮะลูกที่สามผ่านไปนะฮะลูกที่สี่ผ่านไปเอาละฮะลูกที่ห้าผ่านไปนะฮะต่อไปนะครับไอ้นูนนะฮะไข่ต้มมาลูกมาฮึบเสียงดังฟังชัดฮะลูกแรกนะฮะลูกที่สองเสียงก็ดังฟังอีกทีนะฮะเอาใหม่ระวังอย่าไปรบกวนสมาธิฮะลูกที่สามผ่านไปนะฮะโอ้โห
เอาละโอ้โหเอาละฮะได้เป็ดกลับบ้านอีกหนึ่ง เอ้ยนะหนึ่งนะต่อไปไอดอนนะเอาละฮะอ้าวอ๋อเหรอนะอ๋อไม่ต้องยิงเข้ารอบแล้ว ไอดอนนะฮะไอดอนครับลูกจันไม่มียิงเหรอฮะไปแล้วแม่จะพูดอย่างนี้นะไอดอนน่ะเขาเพิ่งกลับพระอยู่เดี๋ยวมันร้องโอ้โหปุ๊บโอ้โหขอพลังบารมีจากพระประธานในอุโบสถนะไอดอนอ๋อบออันนั้นไอเอกพงศ์ที่เปิ้ลไปชื่อดอนอะไรอ่ะอยู่ไหนอันนี้รอบสองแล้วอันนี้รอบสองอ้าวมายังสละสิทธิ์บอฮะอ๋อเนาะมานอนเนาะแม่1-8-9-10หมดแล้วนะแม่มีไปขอพรมาแกนที่หนึ่งนะฮะพึบผ่านไป1 ลูกนะลูกที่2ผ่านไปเอาแล้วนะฮะลูกที่3ก็ต้องเริ่มนะฮะลูกที่3ผ่านไปนะฮะมาโอ้โหนะฮะปึ๊บลูกที่4มาแล้วนะฮะอ้าวลูกสุดท้ายนะฮะลูกสุดท้ายผ่านไปนะฮะซูเนอร์นะฮะเปิ้ลเปลี่ยนที่แล้วตัวจริงมีเทหมดแล้วเรียบร้อยอันนี้เข้ารอบแล้วนะฮะมาไปเปลี่ยนนึ่งเข้าไปหน่อยนี่ไม่ใช่เอาลูกจันครับชื่อดอนนี่ไม่ยิงใหม่เพราะมาโดนทุกลูกเอาแหมคนเดียวได้นะไปเอาแหมคนเดียวได้ถ้ามาโดนโต๊ะไปเลยบอกให้เพื่อนเนี่ยต่อไปแห่แกเนี่ยโต๊ะไปถึงชิงกันนะฮะระหว่างไอ้คำจานกับไอ้ดอนอีกรอบหนึ่งเนอะนะฮะแหมรอบนะครับเอาละฮะดวลกันนะฮะอันไหนมาเข้ามาเนี่ยเปิ้ลจะแบ่งเป็นสายเนาะเอาชื่ออย่างใช่ผมมาถามลูกพ่อผมอันไหนเอ่ยเล่นมันมาทูสแกนทุกคน3 คนไม่เข้า3 คนน่ะต่อไหนไอ้ดอนสละสิทธิ์เนาะก็ให้ไอ้คำจันทร์เข้าแทนไอ้นัดเหรอไหนบอสดิคนละสายกันเนี่ยเอานัดแฟนดอนคนโต๊ะลงกันคนเดียวนี่เขาบอกเดียวอันนี้ถึงให้คนนั้นแฟนงั้นลุกขึ้นมามาเขียนก็คนโต๊ะรอบที่2มายก
งั้นไอ้นัทกับไอ้คำจันทร์เนาะเอาละอันนั้นอู้กับคนเดียวเนอะนี่นะโบเฮาเนี่ยหมอบ้ากันพร้อมครับฮึบไอ้คำนะฮะไอ้คำจันทร์ก่อนเลยลูกที่หนึ่งผ่านไปอันนี้หมดแรงใช่ไหมฮะนะฮะเอาเมฆลงไปเมฆสุรเดชเอาใหม่แม่พร้อมมาแกนที่สองเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวรอก่อนปึ๊บแกนที่สองครับดูปักแป๊กนะฮะ เหมือนหมดแรงแกนที่สามเอาเข้าไปจากมันเก่าจะมาหยำมันแบบเดียวเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวมาจังมันแล้วแต่มันโอ้โหฮึบเนาะเอาละบอโดนใช่เอาละไอ้นัดหนึ่งนะสองพอแล้วเปลืองกระสุนชนะแล้วเข้าแล้ว จะเอาเป็ดให้ได้เลยกะ เอานะไอ้นัดเนาะเข้าแล้วต่อไปเป็นการจับฉลากนะครับตรงนี้ต้องรอบสองรอบสองเลยเอาละยกไปเลยว่ะนะคนแรกมาจับฉลากนะครับเจ้าห้องชื่อกำเดียวนะแม่ตกรอบเนอะอันนี้ก็ตัดกำลังนะดูนะกิ่งมากิ่งครับกิ่งมาฮะปุ้ยกิ่งครับหนึ่งเชิญครับพอกิ่งละกูว่าสองหลังจากที่เมื่อกี้แม่นเกินไปหลับนานเลยเขาพยายามเอามันตกหลอกแหลกเนาะนะฮะมานะเอามาสิมาจับครับนะฮะมาจับฉลากพี่กิ่งมาเพ่พ่อมาทั้งพี่เลยเนี่ยมาอันนี้บ่ได้มันน่ะโอ้
อ่ะลำดับเท่าใด มาเอามาวางเอาเบอร์มาวางจ้าตกรอบเนอะเดี๋ยวเนอะใจเย็นอันนี้เขา หนึ่ง ตัดกำลังทุกทาง 3 4 นะ 5 พี่กิ่งได้เบอร์ 3นะฮะ 8 9 10 ต่อไปไอ้ต่อยนะ เก่ง ต่อ ไปต่อยครับต่อย ไอ้ต่อยเบอร์ 1 เบอร์ 1กะ โอ้ต่อไปเอาพี่อุทิศมา ต่อยเบอร์ 1อ้าวต่อไป พี่อุทิศ เบอร์ 7 เบอร์ 7 ต่อไปเอาเอกพงศ์ครับคุณเอกพงศ์ เอกพงศ์มาไอดอนจับแทนนะเท่าไหร่8กะ8เอกพงศ์ เมฆครับเอาละเมฆมาไอเมฆมาฮึบเดี๋ยวว่านอนอยู่เป็นช่วงพักจริงๆนะพักผ่อน2นะฮะมันอยู่ตัวต่อไปไอ้สุรเดชสุรเดชครับมาฮึบ10 เบอร์ 10นะฮะต่อมาพ่อหลวงตุ๋ยพ่อหลวงตุ๋ยมาฮึบเบอร์9เบอร์9 6นะ9หนอ9ต่อไปไอ้กุ้งตุ๋ยไอ้กุ้งเบอร์6พี่แอลโอ้ไอ้เท่าไม่เบอร์ยังบ่ เบอร์ 4ต่อไปไอ้นูนจกเลยจกเลยสุดท้ายเป็นของไอ้นัทนะกะแม่นเบอร์ 5ให้อยู่ตัวไอ้นี้ละไอ้นัทเบอร์ 11เนอะครับเอาละนัทเอาใจเย็นๆจะไปเถียงกันเตื้อ1 ถึง 5มีต่อยเมฆเมฆกิ่งเป็นมังทั้งนั้นแอลนูนนะฮะอันนี้เป็นการแบ่งชุดสุดท้ายนะครับเป็ดหมดแล้วเหรอรอบนี้ไม่ได้เป็ดแล้วนะฮะเดี๋ยวนะฮะเอา3คนนั่นแหละ3ถูกไหมกลุ่มที่ 2ถ้าจะอ่านก่อนถ้าสมมติว่า11ถ้า4 8 9 10 11ถ้าเอา5ก็6ถ้า6เอาเข้า3ตก3เอาใหญ่5 6นะจบรอบนี้เป้าเอากลับบ้านไม่ได้กลุ่มคนแรกเนี่ยเป้าหมดกลุ่มอุทิศเอกพงศ์ผู้หลวงตุ๋ยสุรเดชนี่ส้มหล่นเนี่ยนัดเป็ดหมดแล้วเนอะไม่ให้แล้วสายมันสายแรก5สาย2 6โลนัดเทส1 2 3
ไม่ใช่ไม่ใช่ 6กุ๊บชิงเลย เอามันชิงไปเลย6คนนั่นน่ะโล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 ใหญ่จ้ะ ใช่ไหมเทสหรือข้างหลังเปิ้ลไปปิดโลโล เดี๋ยวแป๊บโลมาละโลโลเทส1 2โลทีมแรกมาเปาะไม่ต้องยิงอ่ะเปาะยังจ่อยแล้วผู้ช่วยจ่อยมาคนแรกทีมที่1ผู้ช่วยจ่อยยิงคนแรกลูกแรกตกรอบไปละแม่นพร้อมเริ่มเลยครับ5 เมตรเนอะไม่ใช่5 แกนนะ5 เมตรเนอะลูกที่1อันนี้ชิ่งนะฮะชิ่งจากผ้าใบลงมา สะท้อนอันนี้สิของแท้2ยิงไป3นะโอ้เม็ดสุดท้ายโอ้โหนะโอ้โหเมฆคนที่2ครับนะฮะได้3อันนี้ด้วยเป้ามันหมดนะฮะไม่สามารถให้กลับบ้านได้แล้วนะฮะยิงได้เลยครับโอ้ไปแจ้งกันยังนะยังเนาะอันนั้นตู้เจ้าเนอะบอกใช้เป้าเหลืองต่อไปไอเมฆเนอะโอ้โหได้นะครับได้นะฮะอันนี้สูหูจักผีบ้าได้คอนก่อนโอ้อันนี้สะท้อนนะฮะสะท้อนมันไปโดนเป้ามั้งก่อนโดนโอเคได้ครับ3โอ้โหพ่อไปโอ้โหกินยาแม่นมาเนี่ยกะ2 คนใครมี
ยิงได้นะกับคุณนะเอาหรอก อันนี้สะท้อน 3 เม็ดนะครับ อันชัด เอา เจน เก่งครับเก่ง เนาะ เก่งเว้ย เอามา เก่ง ต่อไป คนที่ 3เก่งครับ เอานะฮะเอ๊ะเรามีตรวจวัดแอลกอฮอล์ไหมฮะจริงครับ1 2 3 4มาละ โอ้กระจุยเลยฮะโอ้โหความแรงนี่สุด 1 ๆนะฮะเรียบร้อย แล้ว อีกแกนหนึ่งนะ เพราะ มาอีกแกนหนึ่งแกนสุดท้ายฮึบ ยิง6ละจริงอ่ะ 6เลยนะ แล้ว มาฮึบมา พอ แห มัน มา แต่ลูกแต่ละกำฮะเอ้ยเอาลูกโก่งวางในแสนกะไม่ได้โหมันเหลือกี่เม็ดอ่ะวาง5กะนี่จะโจกกระเป๋าออกมาจริงๆกันเนอะเช้าเนอะเดี๋ยวนี้เขานั่นบ่ะ เอาละลูกที่1ผ่านไปลูกที่2โดนไป1นะฮะโอ้เก๋เว้ย ลูกที่3 ไอ้1-1นี่4นะฮะ4-1ลง2ลูกที่5ลง1ฮะต่อไปคุณมโนนเนอะเข้าสนามนะครับคุณมนูนนะเอาละแม่ไอเราก็นึกว่าใครอยู่ข้างๆมานะคุณมนูนยิงช้าตกรอบเนอะเอามั่งยิง1ผ่านไปลูกแรกนะฮะลูกที่2ผ่านไปลูก3ผ่านไปอันนั้นเป็ดบ่ได้อันนี้เป็ดตกใจเปิ้ลโดดเองเป็ดตกใจฮะอันนี้เป็ดโดดเองฮะ3ลูก4ฮะถ้าลูกนี้ลูกตะกี้ว่าได้นะกับนี้ผมจะกำขว้างเราก็ได้นะลูกสุดท้ายเป็ดตกใจอยู่2ลูกต่อไปไอ้กรุงครับนะฮะกลุ่ม2นะฮะไอ้ไหน
เข้า3หรือเข้า2อ้าวงั้นก็ต้องชิงกันอีกเอากิ่ง โลเอาเนี่ยเอาไอ้กิ่งที่ไอ้แอลเนี่ยมายิงไอ้คนโดน3 แกนเข้ารอบไปคนเข้ารอบคือต่อยเมฆเอากิ่งกับแอลเนี่ยมายิงใหม่คน5 เม็ดใครโดนนัดคนนั้นเข้ารอบไปแต่คุณมนูนนี่เขาคือสิทธิพิเศษเข้าไปเลย เข้าไปวางเป้าฮะคุณมนุน เข้าไปวางเป้าป่ะ พอไปได้ เอามา โอ้ยไปอูดังอ่ะอาย เอามา กิ่งกับแอลเนอร์มานี้กันไหมรอบหลังกิ่งแอลเฮ้ยกิ่งยิงก่อนครับ5 แกนเริ่มเลยครับโอ้โหมาจำชื่อยังเฮาอ่ะดีเถอะ เม็ดที่1ผ่านไปไอ้กิ่งนะครับนั่น2 เข้า 1ไอ้เหี้ย3 เข้า 1ลูกต่อไป4 เข้า 1เป็ดสะดุ้งฮะเป็ดสะดุ้งฮะอันนี้เป็ดสะดุ้งฮะ5 เข้า 2โอ้โหที่สุดนะฮะเอาละไอ้แอลขิงตายเฮ้ยกายอูเมินให้แอลให้ตกหลอกเนอะ5 แกนลูกโกงที่ไปไหนเอาไปเก็บเอาเชิญคุณแอลครับลูกแรกครับเชิญคุณแอลครับนี่เหรอเอาตังก้นมาวะมันชอบมานะฮะก็อันนี้เป็นการแข่งขันยิงหนังสติ๊กนะฮะ5 ลูก1 ลูกผ่านไปนะฮะ2 ลูกผ่านไปนะลูก3ผ่านไปอันนี้วาระสุดท้ายของมึงแล้วแกเนี้ยเอ้ยมาแล้วลูก4 เข้า 1นะฮะลูก4 เข้า 1เอาไปลูก5 เข้า 1นะฮะ5 เข้า 1ซึ่งมีประโยชน์ตกรอบอยู่ดีไอ้กุ้งตกรอบละยังอะกุ้งคิงสายที่2ฟังเตือเบอร์6ไปฟังอย่างเตือไม่อยู่สายที่2เจ้าโหมาติ๊กไม่เอาสายแรกเข้ารอบก่อนก่อนหน้ากับกำยิ้วกับพวกยังประจันประกาศตัวรู้คนเข้ารอบนะครับต่อยไม่ต้องสอนถึงหูเมฆแล้วไผ่คนก่อนไอ้กิ่งโอเคอันเนี้ยจะเอาไปไว้ชิงชนะเลิศสายที่2กุ่งอุทิศเอกพงษ์ตุ๋ยสุรเดชนัทกุ่งยิงคนแรก5 แกนใช่ไปใช่แบบไม่เห็นบอกเดียวกันนะแกนที่1 1 ลูกผ่านไปนะครับลูกที่2กำลังยิง
ลูกที่สองผ่านไป ลูกสามผ่านไป ลูกสี่ผ่านไป ลูกที่ห้าโดนหนึ่งนะฮะ51นะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาละ นี่ ต่อไปอันกินเนาะ ชิ้นเดียว มา ก่อนแล้วเอานั่นไปเลย ใจเย็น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 เด็กกี้กุ้งมาได้สักแกนเนาะ หนึ่ง ฮะได้เหรอโอ้สุมาน้องสุมาด้วยไปแกน ครับ ถ้าพร้อมแล้วเล่นเลยฮะผิวทิศหนึ่ง สอง30 40 ขจายจะประทานเป็ดจะไปละ 50เป็นตกใจเลยโอ้โหบ้า เละทั้งนั้นเอาเอกพงศ์ เป็ดตกใจ50ยังต่ำเมื่อดีสาวต่ำยังบ่เถียง 10 นี่ปะท้อเดือดร้อน 20 อันเป้าอยู่ตรงลุ่มครับ นู่นเห็นนกบิน 30 40 50นะฮะตุยไอ้น้อยนี่เข้ามาเลย ต่อไป น้อยตุยอะ เอาละ ไปว่าอยู่ตั้งหลังมันแน่โอ้ยตายละของงอน เอาละฮะ เนอะเฮ้ยสมาธิอันกรรมการเนอะหมูเฮาเวลาเปิ้นจะยิงคือสมาธิเปิ้นหน่อยอ้าวหมูเฮาตบมือ 10แม่2-1นะฮะ2-1แล้ว อันนี้ไอ้ผมน่าอันนี้ไอ้ผมแม่อันนี้ปัจจัยอันนี้ปัจจัยไอ้ผมอันนี้เป็ดตกใจฮะ3-1โอ้โหแฮมแกน4-1อีกแกนหนึ่งฮะแฮมแกนหนึ่ง4-1เอามาตักไงสักคำนะซ้ำเอามาตักไงสักคำบ๊อบ5-1นะฮะอันนี้ปัจจัยไอ้ผมด้วยมันยิงโดนทำมาได้หน้ายิงขี้ไปแล้วต่อไปสุรเดชฮะสุรเดชครับสุรเดชไอ้น้องเนี่ยมันยิงนะมันได้ปั๊บตั้งขนาดมัน1-0ไปดึงอย่างพ่อโอ้โห2-0โอ้3-1เอาละฮะ3-1 4-1 5-1นะฮะอันนี้เป็ดตกใจสะท้อนมา
51นะฮะเป็ดตกใจ คนสุดท้ายครับ คุณมนัสครับ แหมไปฮะคุณมนัส คุณมนัสหมู่14ครับ ไปฮะ นั่นอันนี้อนาคตพ่อกำนันของสุเทพนะครับ พอเตียวเพื่อของหู อันนี้ฮิปฮอปแม่ เอาคณะลูกโป่งยังโขจะเป็นเหลือกะลูกแรกครับฮึบโอ้โห10นะโอ้โห2-1ฮะ2-1เอาละ2-1ถ้าของมันโดนแฮมแกนเดอร์มา3-1นะฮะแฮมแกนเดอร์เขาหลอกของเขาได้กะมันจะเข้ารอบเลยนะเดี๋ยว4-2เอาละมึงโอ้โหมันได้เข้ารอบละ4-2 5-2ครับสุดยอดโอ้โหนี่เหมือนจันเลยเนี่ยไปหรอเอาละเอารอบอันเนอร์จะประกาศก่อนทีมที่2คุณมนัสนี่เข้าไปแล้วนะครับคุณมนัสเข้าไปละไอหมูที่ได้แก่นเดียวนี่ก็มีกิ่งยิงไอ้กุ้งคือกุ้งเนอะกุ้งเข้าคนแรกกุ้งเข้ามาเอาคนที่เขารอบนี่เอากุ้งแล้วก็น้อยตุ๋ยแล้วก็สุรเดชนะครับอันนี้แข่งกันคน5แกนโอ้เป็ดตกใจ1-0ให้เมื่อคืนนี่ฮือมาอยู่อันนี้2-0เมื่อวัน3-0แกงด้วยหนูแกนปะ4-0โอ้แกนนี่มันต้องยิงแกนนั่นไอ้พูด5-0แกนมันเก่ากุ้งต่อไปไอ้ตุ๋ยไอ้ตุ๋ยครับจะยิงก่อนถ้ามันยิงก็บอกจะไปยิงมาทั้งเพจะบอกให้ยิงมาโอ้ลงคาถาฮะหันหน้าผิดทิศไม่ได้หันหน้าผิดทิศต้องให้ถูกทิศเอาละฮะเอาละครับเอาละเริ่มแล้วนะครับ ของพ่อหลวงตุ๋ยลูกที่1-0 2-0เฉียวหูไก่ไปเอาไอ้นู่นเป็นตัวอย่างนึกไอ้นู่น3-0 4-0 5-1นะฮะโอ้โห5-1สุรเดชครับเข้าหวยน้องตั้งเป้าผิดพูดมาโกนออกเอาโกนเป็ดออกต่อไปสุรเดชนะครับปึ๊บ1-0ถูกเนาะ2-0 3-0นะฮะ4-0ครับ
เริ่มเข้ามือแล้วฮะ50นะฮะสุรเดช คนเขารอบคือป้าหลวงตุ๋ยนะครับ นั่นเอาละ ป้าหลวงตุ๋ยหันละคุณมนูนเสียมามารยาทบอกว่าด็อกเตอร์มนูนอันยังไม่ยอมหับกันสักคนเดนเนอร์นาดตุลาภัยฮะคาดภัยฮะเดนเนอร์สุรเดชเนาะสุรเดชก็ไอ้กุ้งเอาน้องสุรเดชยิง5 แกน 1-0 2-0 3-0 4-1นะฮะ4-1นะ4-1แล้ว5-1ครับ1สุรเดช1นะฮะเอาละ สุรเดช1ฮะจำหลัดคุณจำหลัดนะฮะไปประชุมแล้วคุณจำหลัดไปประชุมเนาะที่โป่งน้อยเพิ่นไปประชุมที่โป่งน้อยเพิ่งครับอีน้อยเหรออีนิ้วอ่ะน้อยกะน้อยแม่อึ่งอ่ะเอาเลยครับมันยังไม่จืดผู้ใจฮะ1-0โอ้โหนะฮะ2-0ยืนเยอะอย่างฮ้อนจะตายนี่3-04-0เป็ดสะดุ้งโอ้โหเป็ดสะดุ้งโอ้โหกุ้งเอ้ยนะฮะเป้าที่4บ๊อบ5-0ฮะไปฮะตกรอบไปโอ้ยคนที่เขารอบก็คือสุรเดชเข้ารอบครับฮะเอาละต่อไปสุรเดชมันก็จืดใช่โอเคต่อไปจะเป็นรอบชิงแล้วนะครับไห่ยิงมาได้สักแกนคนนั้นได้แชมป์นะถ้าหมูที่โดนนะตกรอบนะเพราะว่าเฮาบ่โดนนะเฮาจะเอาที่1รายชื่อต่อยไปเที่ยวเอาอันนี้ก่อน1 2 3 4 5 6เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6บัตรตัดเขาทิ้งทิ้งแล้วครับเอาทิ้งเลยครับบาทต้องตัดแล้วครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะใจเย็นๆเนอะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้บ่ได้คนแรกคน2มันต้องจับครับคนแรกมันสั่นก็ตัวตกรอบแล้วตัวไปสั่นเนี่ยต่อคนแรกครับจับฉลากครับว่ามันจะจับนี่อย่างเพื่อบังคับเมื่อเขาจกเบอร์อย่างครับเบอร์ 6มันได้เปรียบเนอะต่อไปครับคุณเมฆน้องเมฆไอ้เมฆเฮ้ยมาจับฉลากโอ้หาตีป่ะเบอร์1นะฮะเบอร์ 1ตบมือไปไหนกำหน่อย
เบอร์หนึ่งโตต่อไปให้เนี่ยกิ่งครับน้องกิ่งมาปุ๋ยเอาเบอร์อย่างครับเบอร์3เนาะถ้ามาได้ตกรอบนะครับผมว่าตัวเป็นคนอู้มาลูกเบอร์ห้ากิ่งเบอร์5อานัทกำนันครับแกโจ๊กให้มันลำคาญไปดังๆปล่อยมันไปปัดโตคุณมนัสเบอร์3ต่อไปไอ้ตุ๋ยไปจ่ายไหนล่ะพร้องไปไหนล่ะไอ้ตุ๋ยอ๋อสมาจะให้บริหารเบอร์4ก็ให้ที่มันเหลือกับไผ่สุรเดชเนี่ยกะสุรเดชเจ้าไม่ยาวไม่เกี่ยวเบอร์ในก็ในแล้วอ่ะก็ว่าจะไม่ให้แฟนได้นะโอ้เขาอู้กันซื่อๆนะเขาไม่ต้องอ้อมค้อมเอาละฮะเอาเลยไหมเมฆมาเลยครับชิงเนอะอันนี้ไห่ได้นักสุดคือแชมป์นะครับไห่ยิงได้นักสุดคือแชมป์ไปเลยมัน6 คนนี่นะจะมันจะเอา1 2 3ตานะตอนนี้คือสมาธิเขาหน่อยเตียวตรงๆนะครับไห่เตียวแบบตรงนี่โดนหักคะแนนเนอะลูกแรกครับเมฆครับแปลงหน้างามๆหน่อย1ฮะเอาว่าละ1เอาละฮะรอบชิงชนะเลิศนะครับ1 2 1อันนี้เชียร์ได้โอ้อาวุธขาดนะฮะอาวุธขาดอันนี้ก็แล้วจะพิจารณาถ้ามายืมจัดนี่นะ200เนอะรอบนี้โอ้โหอาวุธขาดนะฮะเฮ้ยอันนี้200ไปได้อันนั้นไปได้หมอบ่ม่วนไหมอากาศสมัครคืนเนี่ยรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันยิงหนังสติ๊กนะฮะแกที่2ไม่ยิงได้ยังฮะแล้วมันปุ๊ดกันเลยเป็นหน้าโก่งเลยลูกที่2ครับ1-0ผ่านไป1-1 2-1 3-1จะไปโทษดีโทษของ4-1เอาหมดเลยใช่ไหมแฮมแกนแหละให้แฮมแกนหมดละโอเคหมดมันได้แกนเอาต่อไปสุรเดชตะกี้มันยิง4เอา6เลยเนอะแตนมันอีกเอานะแหละเมื่อเราบ้านเดียวกันเอาเป้าใหญ่1-0 2-0เอาละ3-0นี่คือรอบชิงชนะเลิศฮะ4-0เหตุแกนกับน้อง5-0ครับเอาละครับ0สุรเดชนี่ได้0ต่อไปคุณมนัสครับจะยิงก่อนแม่นแล้วแต่มามืดมาได้นะครับมันรอบชิงละไปห้องน้ำก็ถึงได้ฟาวนะครับ
นะฮะ คุณต่อยไว้เนอะเบิ้ลถึงตัวแล้วนะ เอาดีๆเอาดี10 20 30 โอ้ 40 อันนี้เขาเรียกเสียศูนย์ฮะ เอาแฮกแกนที่2ที่3มันยังมีอยู่ 50 เฮ้ยมันไม่หาอาจารย์นะถ้ามันหาอาจารย์ โอเค โดนละมาต่อไป หูตัวเอาเองเด้อห้องชื่อปฏิกีแล้วหล่อมแล้ว ไอ้ตุ๋ย หันผิด อันแหละ นั่น อัน แห แห ละ ละเงอเนี่ยอากาตกรอบแรกอ่ะนะถ้าใส่กระโปรงมาอีกหื้อยิงไม่ได้อันกรรมการนะการเอาคอแดงๆออกมันเป้าใหญ่หรือเปล่ามันได้เปรียบเหงาแล้วเนาะอันเป็ดนั่นบ่ต้องเอาพริกเนอะเดี๋ยวเอาใส่น้ำคู่หัวกำบุจะเอาไปต้มแล้วจะลาบเสร็จจะไปลอยน้ำปิงเลยยิงหยักเลยเพราะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วไอ้ตุ๋ยนี่มาตามกว่า4เนี่ยรอบนี้เนี่ยมาตามกว่า4เมื่อกี้มันอ่อยฮื้อไปได้10 ลูกโป่งไม่ใช่ให้2-1 นะครับ ไปแล้วนะนี่2-1 แล้วฮะ 3-2 นะครับ โอ้โห ไม่ได้หรอก นะโอ้โห ที่ 1กันแล้วอ่ะเนี่ยบ๊อบมา โอ้โห 4-3 ฮะ 4-3 เนี่ย โอ้โห ตึงว่าละ 5-4 ว่าละ โอ้ เนี่ยไอ้ผมเนี่ยอันนี้ไอ้ผมตะกี้บ่ใจตะกี้มันโดนแกนเดียวแล้วก็รางวัลก่อนหลังหน่อยเนอะ ต่อไปนะฮะ จริง ไอ้กิงฮะ ต่อใหญ่ครับถ้าอันนี้อันตรายครับ เอามาไอ้กิงต่อ กิ่งครับกิ่งเอาละ แต่ผมอ่อยให้เขาไปได้วันนี้ เขาได้ยินกว่าฮะ ระวังฮะ เดี๋ยวนักกีฬาเสียสมาธิไหม1-0 แม่เจ้านะแม่ตามคน โอ้โห 2-1 ได้ฮะสะบัดขึ้นได้เก่ง 2-1 แล้วฮะ 3-2 โอ้โห เอาละเว้ย เป็นเทได้3 4-2 ครับ ลูกสุดท้ายทะลุเป้ากำแพงบหินแม่เจ้าเรือระเบิดทหารลอด ลื่นด้วย น
โอ้โห5-2ครับ ก็ถือว่าดี ไอ้กิ่งนะครับ อ้าว สุดท้าย ออกมาแล้วเนาะใครไปได้ยิงยกมือหน่อยอ่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว อ๋อโอ้มีอะไรชื่อตกรอบตะกี้ไม่ใช่เหรออ๋อตัว มี1 2 4เอา3 แกนพอตัว3 แกนแล้วจบละ โอ้โห โอเค 1 เอา โอ้โห โอเค 2 เอาแฮมแกนเดียว 4-2 เสร็จได้เฮ้ยแฮมแกนเดียวเนอะเอาให้ได้คือจบ 5-2ได้2 ได้ 2 2 4อ่ะ เอาชิง คนที่ได้ที่1คือป้าหลวงตุ๋ยนะครับไอ้ตุ๋ยนี่ได้ที่1ละไอ้ตุ๋ยได้ที่1ละต่อไป ชิงที่2กับ3นะครับ มีกิ่งครับผู้ช่วยต่อยนะครับ กรรมการผู้โจทย์นี่ผู้ต้องหูผมต้องบอกบาวละเพราะชิงละเอาละคนแรกมากิ่งมากิ่งเมฆตกรอบนะครับ สุรเดชตกรอบนะน้องเด้อมานัดตกรอบเหมือนกันกิ่งชิงที่2กับที่3นะครับ2 คนนี่มีกิ่งกับจ่อยแข่งหมดนี่เอาเลยมันจะช้าจะมืดไม่ไงเก่งยิงเลยครับ งงหยังมาครับ ลูกแรกครับ เย็นๆน้อง 1-0 2-1เอาละเข้าฝักแล้ว 2-1 วิธีหายิงบ่ถูกเขายังบ่ถูกมือ โอ้โห3-2ปุ๋ยเล่นเหงาเลยยังใจเย็น 4-2 ลูกสุดท้ายครับ 5-3 ตายละ เอาละ ตัว เอาละ ยิงก็ได้เลยครับโอ้ไม่ใช่กันเอาตั้งเป้าก่อนเนาะ มาใจเป้าเนอะต่อไปนะฮะ ผู้ช่วยต้องได้4 แกนเด้อถ้าไม่ได้กับบุญตึงมันได้เป็นกำนันละ เอาละ ยังเริ่ม โอ้โห เยี่ยม 1-1 2-1 3-1 เกมเดียวกันเด้อเฮ้ยเช็คอะรอบชิงจบ 4-1 ได้แกนเร็ว สรุปนะครับที่1ผ
พ่อหลวงตุ๋ยที่สองกิ่ง ที่สาม ที่สาม ไอ้ต่อย ต่อย เอาละ สองสามเดี๋ยวชนะเลิศมาต่อไปทีมเป็นชุดอะที่เป็นทีม3 คนอะเตรียมตัวแล้วเนอะเปิ้นจะบอกให้เวลามันเมินแล้วนะ อืม แต่ละทีมอยู่ด้วยกันไปเลยเนอะเปิ้นฮับเปิ้นห้องขึ้นมา ถ้ามันเมินแล้วไปเปิ้นจะตัดให้ตกรอบเนอะลงทีม3อะที่จดไว้อะใครเป็นทีม3อะ นี่ฮะนี่ป่ะนี่ฮะ อันไหนก็ได้มาทีม3อันเนี้ยลูกทีม3 คน มีด้วยกัน4 ทีมเนาะ กิ่งแอลเมฆ ทีม 1 ทีมที่1กิ่งแอลเมฆ ทีมผู้ ทีมที่2ตุ๋ยต่อยรินทีมนี่3มี4 ทีมนะเนาะทีมกะแลอยู่ก็ไอรินไปไหน โอเคต้อมชูอยู่หมดเนาะนุโอเค1 2 3 4คนภาษาคนทีมจริงเนี่ยไอ้ยิงได้นักที่สุดคือได้แชมป์ไปเลย ทีมนี่นะจับระหว่าง3 คนเนี่ยไปเอาคะแนนมารวมกัน ว่าแต่ละทีมได้คะแนนแต่ใดแล้วก็ได้ชนะเลิศไปเลยจะฮื้อยิงรอบเดียวทีมแรกทีมกิ่งแอลเมกมาจับฉลากก่อนจะยิงทีมแรกทีม2ทีม3มาหัวมาจดก่อนแข่งรอบเดียวนะ มาจับฉลากก่อนถ้าเสมอกันก็ชิงนะครับจับฉลากก่อนตัวจับฉลากทีมมันเป็นทีมเอาละได้เบอร์อย่างบอกมา2ครับลุ้นอย่าเพิ่งลุ้นพายกิ่งนี่2นี่กิ่งได้อันดับ2ต่อไปเพื่อลงตุ๋ย1เพื่อลงตุ๋ยไอ้กุ้ง3เอาเนี่ยตามนี้เลยกิ่งดับไอ้กิ่ง1นี่คือทีมกาแล2เพื่อลง3เพื่อลงตุ๋ย3เฮาเพื่อลงตุ๋ย2กิ่งดิอันนี้2กิ่ง2เ พอหลงตุ๋ยมัน1นะเนี่ยเนี่ยแล้วนี่ต้อมซูนุ4อันนี้4นั่นน่ะอันกาแลเนี่ยทีมพอหลงตุ๋ยยิงก่อนเลยครับเอาแล้วฮะกติการอบเดียวนะครับรอบเดียวหากเสมอกันรอบเดียวเนี่ยถ้าใครคะแนนเยอะถือว่าชนะเลยแล้วก็ถ้าคะแนนเท่ากันนะครับหมายถึงว่าถ้าทีมอื่นคะแนนเท่ากันก็จะหาที่2นะครับเอาแล้วเนาะน้องเนนมีบ้างไหมฮะมีอยู่บ้างไหมฮะพอดีจะให้ย้ายถ้วยรางวัลนะฮะกับของที่ลึกมาไว้ตรงนี้หน่อยเพราะเดี๋ยวจะนิมนต์เจ้าอาวาสแจกทีมหลวงตุยยิงก่อนครับถึงไผ่ยิงก็แล้วแต่เนอะ3 คนนะครับฮะเอาละฮะอันนี้เป็นประเภททีมนะครับนะฮะไม่ซับซ้อน1-0นะ2นะฮะ3-0
40ควรจะเอานะเกม0นะฮะคนต่อไปแอลครับเอาโล ฮะ10ฮะพี่ลิน20 30 ปีหน้ามาหาอาจารย์ได้เนี่ยใครยิงไม่ถูกนะ บ้านให จะ ญ่ ตกใจ เนอะ จะตกใจ4051ฮะ51นะครับพี่ลินได้1เอาไปพี่ต่อยเอาละอ๋อตั้งเป้าฮะตั้งเป้าโอ้โห1 2 13 2ฮะเอาละ4 2 5 2ครับโอ้โหนะต่อไปทีมต่อไปนะฮะทีมของไอกิงไอแอลไอเมฆนะครับนะฮะทีมรวมของพ่อหลวงตุ๋ยตอนนี้มี3แต้มด้วยกันครับเอาละฮะ นะต่อไปนะฮะ ครับมามาครับ ฮะ10 2 1นะIL นะครับ3 1 4 1 5 2ครับโอเคนะ IL 2นะครับต่อไปไอเมฆนะครับใจเย็นๆนะฮะฮะเมื่อกี้หน้าเลยกะอ๋อโอเคนะฮะ1เนาะแย้งได้ครับแย้งได้ไอเมฆ10 2 0 3 0 5
4 0 5 0เอาไปไอ้กิ่งมาครับนะฮะ1 0อ้าวตายแล้วเริ่มไม่ดีแล้วกระสุนตก1-0ไปแล้วฮะ2-03-1 4-1ลูกสุดท้าย4-5เป็น5-1นะฮะเอาละครับเรียบร้อยนะครับก็สรุปว่าทีมน้ำบ่อหลวงนะครับรวมแล้ว2คะแนนนะครับต่อไปไอ้โองไอ้นูนนะไอ้กุ้งนะครับครับถ้าพร้อมฮึบ1-0 2-0 3-0 4-0 5-0 1-0 2-0 3-0 4-0 5-0เอาละเอาละความหวังหมู่บ้านนะฮะความหวังหมู่บ้านนะฮะความหวังหมู่บ้านคนเดียวเลยฮะนะเอาละเอาละเอาแล้วความหวังหมู่บ้านมาแล้ว ลูกที่1โอ้โหมาแล้วตัวแทนหมู่บ้านนะ1-1นะฮะ2-1นะฮะ2-1บั่นทอนสมาธิ
อ้โห3-14-1เอาละตัวแทนหมู่บ้านนะฮะอีก1 ลูกเพื่อตีเสมอได้ไหมได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมอย่างนี้ถือว่าได้ไหมฮะไม่ได้นะนะเอา โลเดี๋ยวไอ้จะอธิบายให้หน่อยเดี๋ยวอ่ะ เอาละ คือไอ้กี้มันมาอย่างนี้เนาะละเศษเนี่ยมันเป็นโดนอีฮะมิส เลย โล โอ้โหอย่างอันยิงใหม่เนาะมาต้องโลกับอะไรเอาคิดว่าขอลากต่อไปนะฮะนะทีมกันแหละ ไอ้ ต้อมไปสู้ อันนี้มาได้โกงนะ คุณต้อมคุณซูคุณนุฮะนะครับเอาละ1-02-03-0มา4-0 5-0เอาละฮะต่อไปนะ1-02-0เอาละเอาละ3-0ความหวังหมู่บ้าน4-0เอาละ5-0เอาละไอเด็ดเฮ้ยพอทั้งป่ายพุ่น เอาละเอาละเก็บได้4ก็ชนะเลยเนอะ1-0อ้าวถือว่าได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวก่อนพออันนี้อันตรายอันนี้ได้ไหมได้นะฮะ1-2-1เอาละ3-1 4-1ถ้ามันมาโดนนี่ได้5-1เอาละตอนนี้นะฮะมีที่หนึ่งพ่อหลงตุ๋ยบอกทีมพ่อหลงตุ๋ยที่1พ่อหลงตุ๋ยทีมที่2แอลเมฆกิ่งทีมที่2อันดับ3ชิงที่3นะครับเอาละฮะชิงที่3เอาเลยไอเสื้อแดง2คนน่ะโดนเหี่ยวพ่องไอโอ่งไอนูนไอกุ้งนะเอาละเนี่ยมันแต่เอาละ
1-0 2-1โอ้โหโอเคอันนี้โอ้ชัดเจนมากชัดเจนมาก ละเด็กกี้เขาอ่อยเขาไปได้ 3-1ไปเครื่องหัวดังอะเฮ้ย 4-1เป็ดสะดุ้งฮะ แม่เจ้า 5-1เอาละ ไอ้กุ้ง เอาละแมนเอาต่อไป เนี่ยมีมันคนเดียวอ่ะมันยังโดนสแกนด้วยนะ 1-0เอาละ2-0 3-1โอ้โหมาเร็วโอ้โหฮะโอ้โดนหัวขาดเลยอ่ะ3-1ฮะ4-1เป็ดตกใจนะอันนี้เป็ดตกใจ4-1โอ้มือเตื้อ5-1โอ้โหนะฮะเอาแล้วฮะมาแล้ว ตอนนี้มีอยู่2คะแนนแล้วนะฮะตัวแทนหมู่บ้านมาแล้ว1-02-0โอ้โหโดน1เอาละฮะเอาละมาแล้วเอ้ยเอาละไปแกนสุดท้ายเอาละนะเอ้ยเอาละฮะคะแนนรวมตอนนี้นะครับทีม3สหายนะได้3พอยต์แล้วนะฮะต่อไปทีมกาแลนะฮะของไอต้อมซูไอนุนะฮะมาเรามาชิงกันอันนี้ชิงลำดับ3นะฮะชิงอันดับ2ขออภัยนะชิงอันดับ2นะก็ไม่ต้องห่วงฮะทีมบูบี้เราก็จะมีรางวัลให้มาเลยฮะเอามานะฮะต้อมซูแล้วก็นุนะครับมาแล้วครับเอาละ1-0 2-0
3 0 4 0 5 0 เอามานะฮะ1 0 2 0 3 0เอาแล้วเว้ย4 0 5 0เอาละฮึบเอาความหวังหมู่บ้าน5แกนลวดนี่ได้เลยนะเอาแค่4ก็ได้แล้วฮึบโอ้โหอ่ะถือว่าได้ฮะได้ฮะ1 01 1 2 1 3 1 4 2นี่เขาเรียกเสือไม่ทิ้งลายนี่ฮะ5 2โอ้โหนะฮะก็เป็นอันได้ทีมนะฮะที่1ที่2ที่3แล้วก็บูบี้นะครับนะฮะก็จะมีให้ประกาศเดียวน้ำบอลลูก็จะมีเอาไม่ต้องสองสหายอันนี้3 สหายแล้วก็บูบี้ทีมกาแลผู้หญิงอยู่ไหนฮะผลน้องเนนฮะน้องเนนพี่นันขอแรงช่วยหน่อยฮะยกของรางวัลนิดนึงนะยกถ้วยรางวัลนิดนึงครับนะฮะนะฮะใช้เดียวอยู่นี่ฮะนี่ตุยที่1กิ่งที่2ต่อยที่3ครับนี่อันเดียวเนอะแต่เขาไม่ยิงผมวางนี่กันลูกน้ำมาเขียนใบเดียวเลยผู้หญิงพี่น้อยพี่บุ๋มแม่เอาไม่ยิงก่อนไม่ยิงก่อนผู้หญิงนั่นถ้าถึงไปง่ายเดียวชนะเลิศผู้หญิงเดียวมันต้องมีเดียวหรอที่1น้องน้อยที่2พี่หนูที่1
ยิงของเรื่องของเราได้ละเอาเมื่อตุ๊เอาเป็นตุ๊คนนี้เอา เดี๋ยวก็ขอจัดพิธีการแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้กระจายที่หนึ่งนี่มันใส่ชื่อวินน่ะคือจริงคืออ้ายเนี่ยมันไปใส่ชื่อบนหลงผืนอย่างต่างแก้มผูกเก็บจะเอาอยู่ ครับก็สำหรับในวันนี้นะฮะในเรื่องของการแข่งขัน การกีฬานะครับสำหรับบ้านฝายหินครั้งที่2ก็เสร็จสิ้นลงก็ได้ผู้ชนะเลิศนะครับในวันนี้เดี๋ยวจะมีการมอบนะฮะรางวัลนะไม่ว่าจะเป็นยิงกงทั้งชายแล้วก็หญิงในส่วนของชนะเลิศนะนักกีฬาฮะเดี๋ยวขอเมตตาช่วยยกเต็นท์2หลังนะฮะมีด้านบนกับด้านนี้ฮะไว้หน้าอุโบสถนะฮะเดี๋ยวหลวงพี่ท่านจะนำไปนะฮะนิดนึงนะฮะเข้าทางไหนหลวงพี่อาจจะต้องงั้นอันนี้ก็ต้องขยับอีกสิเดี๋ยวต้องเอาออกแล้วตัวนี้ นะฮะได้อยู่ครับอ๋ออันนี้มันหลุดใช่ไหมไม่เป็นไรฮะได้อยู่ระวังตีหัวโอ้โหน่าหวาดเสียวนะตึ๊บครับอันนี้มันหลุดบอกครับโอ้ถือว่าได้ทำบุญด้วยได้รางวัลด้วยได้รางวัลทุกท่านนะฮะบูบี้ก็ได้รางวัลนะฮะยังอยู่ไหมไม่เขียนไม่หญิงตกรอบครับเอาละ
อ่าจะไปได้บ่นั่นน่ะ นะจะไปได้กันน่ะ เปิ้ลต้องฝ่าดงต้นไม้บ่เนี่ยฮะก็ได้อยู่เนาะประเภททีมประเภทหญิงประเภทประเภทเดี่ยวประเภททีมโอเคมีของรางวัล
หลบรถนิดนึงครับแล้วก็มาถึงบูบี้เดี๋ยวมีแจกนะฮะบูบี้นะฮะมี3เดี๋ยวขอจัดของรางวัลแป๊บหนึ่งครับโอ้โดนแน่นอนอย่าโดนไม่ไหนโอ้โหเพื่อนของคุณน่ะ ครับก็ตอนนี้ของรางวัลเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวรอให้คณะผู้ชนะเลิศนักแม่นทั้งหลายนะฮะให้เคลื่อนเต็นท์นะครับ พอดีวันพรุ่งนี้จะมีพิธีนะครับส่งน้ำครูบาหลวงวัดฝายหินก็คือพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์เป็นสังฆราชารูปแรกของเชียงใหม่เลยนะฮะเรียกว่าสังฆราชของเมืองเหนือนะฮะก็อยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าพรุ่งนี้จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีก35รูปนะครับก็จะมาสวดเจริญพุทธมนต์ด้วยที่นี่ตอนช่วง4 โมงเย็นช่วงเช้าจะเป็นการเคลื่อนขบวนนะครับเคลื่อนขบวนจากวัดสวนดอกนะครับมาสู่วัดฝายหินให้พี่น้องชาวตำบลสุเทพนั้นได้ส่งน้ำกันนะครับก็เรียนเชิญนะฮะทุกท่านในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วขอเชิญนะครับขอเชิญด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวได้
นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสนะครับเพราะว่ากีฬานี้มันเป็นกีฬาสารสัมพันธ์นะปีหน้าน่าจะมันกว่านี้ ผมไม่พร้อมเลยเพราะว่าโอ้โหโอกาสติดต่างเลยเดินทางทั่วประเทศเนี่ยนั่นแหละผมถึงได้รู้ว่าอ๋อไอ้ยิงกงเนี่ยที่จัดกันมันมีไม่กี่จังหวัดทั้งประเทศไทยแต่การชลบุรีก็คือชลบุรีเขาไม่ได้คัดตัวแบบนี้นะเขาใช้วิธีการเหมือนที่ชิงชนะเลิศยิงปุ๊บคะแนนมากกว่าปุ๊บคัดออกไอ้เนี่ยรอแล้วแล้วที่เหลือก็มาแล้วคัดเสร็จแล้วมาตรงนี้เนาะมาเป็นการแจกรางวัลนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่อื่นเนี่ยเขาให้รางวัลมากน้อยแค่ไหนแต่ฝ่ายหินนะเตรียมเท่าที่จะหอบกลับไปได้ นะฮะครับต้องบอกว่ารางวัลชนะเลิศของผู้หญิงนั้นเหมือนเดิมทุกครั้งนะเราจะมีถ้วยให้แค่1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนที่2ส่วนที่3นั้นจะเป็นในส่วนของเงินรางวัลครับเดี๋ยวรอให้นักกีฬาพร้อมเพรียงกันก่อนนะครับก็ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งครับการยิงกงนะครับถือว่าเป็นการจัดครั้งที่2ของวัดฝายหินนั้นผู้ชนะเลิศก็คือพ่อหลวงตุ๋ยนะครับเป็นประเภททีมชายนะครับนะฮะแล้วก็มีพี่กิ่งมีพี่ต่อยนะครับตกรอบนั้นนะครับก็เดี๋ยวได้รับรางวัลเช่นกันเป็นบูบี้ไปนะครับเดี๋ยวเปิ้ลจะอายสินะฮะจริงๆไม่อยากอ่านว่ามีพี่มนัสมีพี่เมฆมีพี่ศิรเดชนะฮะไม่อยากอ่านชื่อเดี๋ยวกลัวเปิ้ลอายนะครับและออกอากาศด้วยนะครับทีมชายชนะเลิศนะครับเป็นทีมพ่อหลวงตุ๋ยนะครับอันดับ1นะฮะก็คือน้ำบ่อหลวงอันดับ2ก็คือ3สหายบูบี้จะเป็นทีมกาแลนะครับส่วนทีมแม่หญิงนั้นนะครับก็จะมีพี่น้อยนะครับชนะเลิศนะมีพี่ปทุมพี่น้อยหลังมอต้องบอกหลังมอด้วยใช่ไหมอ๋อต้องเขียนให้ผมแล้วนะฮะบ้านใหม่หลังมอเดี๋ยวเขียนนะพี่น้อยหลังมอนะครับแล้วก็จะมีพี่ปทุมอันดับ2นะฮะพี่แต้อันดับ3นะครับแล้วก็จะมีผู้ที่ได้บูบี้นะอีก2ท่านด้วยกันนะครับเอาละเดี๋ยวต้องขอเอาเก้าอี้นะฮะให้พระอาจารย์นิดหนึ่งเดี๋ยวจะขอนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสนะฮะ เพราะว่าเป็นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์สามัคคีนะบ้านเหนือบ้านใต้แล้วก็พี่น้องในหมู่รอบของสุเทพนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการแห่รูปเหมือนครูบาหลวงวัดฝายหินนะฮะอาจารย์ครับครับเดี๋ยวขอเชิญนักกีฬานะฮะจะยืนจะเข้าแถวจะอะไรแล้วแต่ครับเพราะว่าวันนี้พระอาจารย์เจ้าอาวาสท่านอยู่พอดี นะครับนะฮะเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์มานั่งตรงนี้เดี๋ยวจัดของรางวัลฮะให้นั่งตรงไหนให้อาจารย์นั่งตรงถ้วยนี่เหรอถ้วยรางวัลเนี่ยนะตรงนี้เนาะฮะครับก็ครับฮะเดี๋ยวจะมีของรางวัลตรงนั้นเพิ่มเติมเป็นถ้วยนะ
ถ้วยไม่ครบไหมพี่ ถ้าไม่ครบเอาเพราะผู้ได้รางวัล เนาะครับ มอบผู้หญิงก่อนนะฮะต้องบอกว่าในวันนี้นะเป็นในเรื่องของกีฬานะครับกีฬาเชื่อมความสามัคคีของหมู่บ้านฝายหินครั้งที่2นะครับก็จัดโดยนะฮะวัดฝายหินนะซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็เล็งเห็นในเรื่องของความสามัคคีของแต่ละหมู่บ้านก็เลยมีกีฬาตรงนี้ขึ้นมาสำหรับการยิงกงชนะเลิศชิงแชมป์แห่งประเทศไทยคงไม่จัดนะฮะเราก็เอาแค่ฝายหินพอนะสำหรับผู้หญิงนะครับผู้ที่ได้รับรองอันดับ2พี่แต่อยู่ไหมพี่แต่เอามานะฮะพี่แต่เป็นนะฮะอันนี้เป็นนะฮะเป็นรองนะฮะเอามารับ2 มือเนอะรับ2 มือเนอะนะรับจากพระ2 มือเนอะนะฮะ2 มือ2 มือไปมือฮึบแล้วก็รับกระบอกน้ำเป็นพิธีเอาละฮะยังไม่หมดฮะพี่แต่พี่แต่อาจารย์เอาเล่นกันเหนื่อยดูตัวซะก่อนครับเอานู่นอีกหนึ่งฮะนู่นอีกหนึ่งฮะชามนะฮะชามพร้อมทิชชู่ไปเนี่ยนะฮะไปอีกฮึบรางวัลชนะเลิศอันดับ1ฮะรองอันดับ1พี่กิ่งฮะพี่กิ่งนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ผิดคนพี่ปทุมพี่กิ่งยางใจเย็นนะพี่ปทุมมาละฮะรองชนะเลิศอันดับ1นะครับรับ2 มือรับ2 มือ2 มือฮึบละตังตกอย่างฮึบต่อไปฮะผู้ที่ยิงแม่นที่สุดของฝ่ายหญิงก็คือพี่น้อยบ้านใหม่หลังมอนะฮะมารับพร้อมกับถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับนี่ครับอาจารย์นี่แหละฮะเอาตบมือแหมนะฮะนี่ครับเอาโค้กใส่ชามนะฮะแล้วก็ดื่มนะครับต่อไปเป็นในระดับทีมชายนะครับนะฮะไม่ใช่สิเป็นชนะเลิศก่อนเดี๋ยวอย่าลืมนะฮะต่อไปเป็นชนะเลิศนะครับในระดับผู้ชายนะครับชนะเลิศเป็นลำดับอันดับ2ทีม3สหายครับเอาตัวแทนมารับฮะทีม3สหายนะฮะเอามาทีม3สหายนี่ครับยังไม่หมดคงจะต้องมาช่วยกันรับแล้วนะฮะทีม3สหายโค้กอีก3นะโค้กอีก3เอาไปทางด้านนู้นเลยฮะนะฮะต่อไปทีมชายรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ทีมน้ำบ่อหลวงครับมาขอเชิญครับมารับของรางวัลเดี๋ยวบังเจ้าอาวาสนะฮะมาถ่ายเลยตรงนี้มาไอ้กิ่งมาฮึบมาช่วยไอ้กิ่งถือคนหนึ่งมาทีมไอ้กิ่งมาช่วยถือของรางวัลมาน้ำบ่อหลวงมา3เหมือนกันครับครับทีมน้ำบ่อหลวงเอาทุกชามอย่าลืมชามฮะถูกต้องเอาล่ะนะฮะชามอีก3 ใบนะฮะเอาละ
นะฮะนี่แหละครับเชื่อมความสัมพันธ์โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางและทีมชนะเลิศนะฮะทีมชายชนะเลิศนะฮะได้แก่ทีมของพ่อหลวงตุ๋ยนะฮะก็ได้รางวัลชนะเลิศนะฮะในวันนี้ไปนะครับเป็นการยิงกงนะฮะโอ้โหนี่ฮะทีมผู้ชนะฮะนี่นั่นนะไม่นึกว่าพ่อหลวงอายุขนาดนี้ยังมีความแม่นนะเยอะมากนะครับไม่พลาดเลยยังมีอยู่ฮะครับอ้าวรับนะฮะนะฮะเอาละครั้งหน้าขอความอนุเคราะห์ก๋วยจั๊บร้านตาลินนะฮะนะปึ๊บเอาละเดี๋ยวทีมบูบี้แจกทีหลังนะฮะทีมบูบี้แจกทีหลังต่อไปรางวัลชนะเลิศนะฮะรองอันดับ1ขออภัยรองอันดับ2นะครับพี่ต่อยฮะพี่ต่อยฝ่ายชายนะฮะพี่ต่อยอยู่ไหมมาโอ้โหแบบเดียวนะครับนะครับพี่ต่อยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยครับเดี๋ยวพี่ต่อยชาหมดแล้วเนี่ยมาครับต่อไปรางวัลชนะเลิศรองอันดับ1นะครับได้แก่พี่กิ่งฮะนะครับพี่กิ่งนะฮะเป็นประเภทเดี่ยวนะครับเป็นประเภทเดี่ยวในความแม่นยำพี่กิ่งอยู่ไหมมาพี่กิ่งหมดแรงนะฮะมาแล้วฮะมาดำฮะเสื้อดำโอเคเสื้อดำมาแล้วฮะรับจากท่านเจ้าอาวาสครับนี่แหละเห็นแต่งตัวอย่างนี้แม่นเหลือเกินนะครับเอาละไม่เอาซองนะฮะเอาละครับและสุดท้ายรางวัลชนะเลิศประเภทเดียวได้แก่แหมไม่มีดนตรีนะฮะพ่อหลวงตุ๋ยฮะโอ้โหนี่แหละฮะนี่โอ้ปีนี้ทีมนี้กวาดรางวัลตลอดนะครั้งที่แล้วพลาดนะฮะพลาดไปเยอะนะไปซุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับในวันนี้ต่อไปขอไม่อยากเอ่ยผู้ที่ตกรอบมารับรางวัลบูบี้ไม่อยากเอ่ยชื่อนะฮะเอาพี่มนัสมาฮะเอาพี่สุรเดชฮะพี่เมฆมารับครับฮะเอาไปแล้วนะมาเอาที่อยู่ฮะเอามาสุรเดชมาครับนะฮะมีรางวัลบูบี้นะครับครับอาจารย์เป็นรางวัลบูบี้ไม่ใช่น้ำอย่างเดียวครับต่อไปพี่เมฆครับพี่เมฆมารับบูบี้มาเร็วไปแล้วเหมือนกันสุรเดชไว้แล้วเมฆจบฮะต่อไปไหนอนุมาครับต่อไปทีมกาแลบูบี้ทีมกาแลมาทีมกาแล3นะฮะเอาละปึ๊บครับอาจารย์นะฮะครับเรียบร้อยนั่นเรียบร้อยนะครับต่อไปบูบี้ทีมหญิงนะฮะตกรอบนะฮะได้แก่พี่ศรีจันทร์พี่พรเพลมารับที่พระอาจารย์นะครับมาพี่มาปึ๊บครับนะฮะเดี๋ยวครับ
ก็นะตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะอยากอาจารย์ให้กำลังใจนิดนึงแล้วกันฮะอันนี้หายจ้อยเหรอได้เงินแล้วหายหมดเลย นะเดี๋ยวอาจารย์ขอถ่ายรูปหมู่หน่อยนะฮะนะผู้ที่ได้รับรางวัลขอถ้วยรางวัลมานะฮะอ้าวนะฮะขอนั่งตรงหน้าพระอาจารย์นิดนึงครับนะถือว่าเป็นภาพประวัติอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ขอถ่ายภาพหน่อยมาไอ้ตุ้ยมาถ่ายรูปหน่อยฮะขอเอาถ้วยรางวัลมาด้วยมาถ่ายรูปนะฮะตรงพระอาจารย์มาเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันเงินรางวัลเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันใจเย็นๆใจเย็นๆมานะฮะมาถ่ายรูปกันก่อนแม่ฮะมานะถ่ายรูปพร้อมกันครับโอ้โหโอ้มันงามเนาะเวลามีถ้วยอยู่ทุกคนภาพสวยมากนะฮะไข่ต้มอันนี้ไข่ต้มเขาก็มีบูบี้เข้าได้ก่อนเนี่ยมาไปเลยนะไข่ต้มมานี่ลูกนอมาบออันนี้เหลือเนี่ยจ้ะอันนี้เป็นทิชชู่ด้วยเป็นทิชชู่ครับเรียบร้อยก็ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนะครับในวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะฮะก็อาจารย์เดี๋ยวขอกล่าวนิดนึงฮะขอถึงผู้เข้าแข่งขันกีฬาพื้นบ้านของปลายเหนทุกคนซึ่งจัดมาเป็นปีที่2แล้วนะเพื่อความสามัคคีของหมู่บ้านของเราทั้งหมู่บ้านใกล้เคียงหมู่14ของต้นหลวงตุ๋ยนะครับ14เราไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่มาร่วมการแข่งขันถือว่าเป็นกีฬาสามัคคีของหมู่เฮาถ้าครั้งต่อไปก็ถ้ามีโอกาสก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็จัดเป็นประจำทุกปีก่อนงานประเพณีส่งน้ำครูบาปลายเดือนวันที่21ก็ขอเจริญพรนักกีฬาพื้นบ้านของเราทุกท่านที่ร่วมกันมาตั้งแต่เช้าจนถึงอย่างนี้เราก็ขอปิดการแข่งขันขอให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงพบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตของเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกท่านตลอดไปขอปิดการแข่งขันเนาะครับสาธุเอาละก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนะฮะในวันนี้นะก็หวังว่าโอกาสหน้าเราจะจัดให้มีการแข่งขันแบบนี้แบบพิสดารขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ขอบพระคุณนะครับเอาละฮะก็เป็นช่วงที่เก็บข้าวเก็บของกันเนาะ นะฮะแบ่งกันให้ลงตัวเนอะนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขอแรงคณะศรัทธานิดนึงฮะจะนำเอารูปเหมือนครูบาหลวงนั้นยกลงจากวิหารนะครับนี่ฮะตรงนี้เนี่ยฮะเอาลงเดี๋ยวผมต้องเลื่อนรถครับนิดนึงฮะเพราะว่าไม่เหลือหรอกครับเดี๋ยวเอาวาง
อันนี้เป็นรูปเหมือนของครูบาหลวงนะสังฆราชารูปแรกของเชียงใหม่นะครับก็เลยต้องบอกก่อนฮะว่าเป็นอะไรที่ถือว่าคือความเป็นสิริมงคลกับเราแล้วก็ตั้งนั้นตั้งแต่สมัยนะฮะครูบาเปิ้ลเลยเนาะเดี๋ยวมีรถไหมฮะมีรถอยู่ข้างในใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวครับก็ต้อง